คเสียงก่อนนะฮะฮัลโหลเทสโอเคเสียงขึ้นปกตินะครับผมก็เริ่มเลยก็แล้วกันนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่ในเกมเป็นชินกันอีกรอบหนึ่งเนาะหวังว่าจะยังไม่เบื่อกันนะครับ วันนี้นะฮะก็มาอยู่กันในส่วนของเควสของไซโนนะแห่งที่ผมพูดเอาไว้นะครับคือผมก็ช่างใจอยู่แหละว่าจะเล่นหรือไม่เล่นดีเนาะเพราะว่าเควสไซโนมันเป็นเควสที่ค่อนข้างที่จะผมทิ้งไว้ช่วงไว้นานมากเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบว่าผมแบบเล่นไปบ้างแล้วมาติดตรงที่ผมเผลอไปโดนเควสไปบ้างแล้วครับก็เลยแบบตั้งใจอยู่นานว่าจะเล่นดีไหมแต่เอาเป็นว่ามาเล่นก็แล้วกันนะแต่เดี๋ยวจะลองดูว่าถ้ามันมีรีแคปแบบว่าสั้นๆเขาได้เป็นรีแคปแบบว่าย้อนดูได้นะครับก็เดี๋ยวจะย้อนไปดูให้เนาะว่าเรื่องมันเล่าอะไรไปบ้างนะครับตอนที่ผมระหว่างที่ผมเผลอเล่นโดนไปเนาะก็นะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาเก็บตกใน ในส่วนของกิจกรรมในฮิดะกันก่อนนะฮะนะก็เทศกาลนะครับผมวันเกิดของนาฮิดะนะครับที่ผมตามหานะที่ผมว่าอารูคิดว่าจะไม่มีเนาะที่ไหนได้นะครับมีคนหนึ่งมาซ่อนอยู่สงสัยตอนนั้นผมไปกลางวันเนาะตอนกลางคืนนะครับนี่แคนเดสเข้ามานะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าแคนเดสพูดยังไงนะแต่ต้องบอกก่อนว่าผมอ่ากลับมาเป็นเสียงภาคอังกฤษแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเสียงภาคของแคนเดสเลยจะไม่มีเนาะแล้วผมก็ลบเสียง เสียงภาคญี่ปุ่นไปแล้วด้วยนะครับต้องขออภัยด้วยนะพอดีผมเพิ่งมาเห็นนะฮะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันเลยก่อนว่ามีอะไรยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตนะครับฟังเสียงของแคนเดสภาษาอังกฤษก่อนเพื่อความเป๊ะ เพื่อความเป๊ะในการเรียนเสียงนะฮะแคนเดสคือไม่ค่อยได้เล่นไม่ได้ปั้นเลยนะโอเคต้องอันนี้สิ A shield is not welcome, weary traveler from afar. สวัสดีนักเดินทางจากแดนไกลโอเคได้อยู่เสียงออกแบบเย็นชาแต่ว่าเราตอนนั้นที่ผมไม่นี่ไปคือมันติดหวานหน่อยเนาะคุยไม่ได้หรอไป เฮ้ยกดผิดอาล่าพายุทรายไม่ได้พัดเข้ามาในแขนเสื้อคุณใช่ไหมรีบไปนั่งข้างๆฉันก่อนเร็วแคนเดสกำลังฝึกฝนเล่นเพลงโบราณอยู่เพลงหนึ่งฉันชอบท่วงทำนองที่ไพเราะของมันน่ะแม้ว่าตอนจบที่แท้จริงของมันจะหายไปในทรายเหลืองแล้วก็ตามสิ่งที่ฉันเคยทำในอดีตคือการบรรเลงท่อนที่ฉันจำได้ซ้ำๆครั้งแรกของเราแต่ในคืนนี้ฉันจะพยายามใช้ความเข้าใจของฉันโดยสร้างตอนจบที่เหมาะสมให้กับมันล่ะบางทีอาจจะเป็นเพราะเทศกาลเซฟเซลุสที่คึกคักก็เลยทำให้จิตใจเปลี่ยนไปบ้างละมั้งฉันคิดว่าเรื่องบางอย่างควรจะเขียนต่อไปนะความทรงจำบางอย่างถึงแม้จะเลือนลางไปบ้างแต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคุณค่าที่แท้จริงของมันได้โอเคแล้วก็อีกอันนึงว่าทำไมกลับมาเร็วจังก็เหมือนว่าอัศวินบุปผาของเราจะยังไม่หนำใจนะหมู่บ้านนารูจะขาดฉันไปไม่ได้หรอกและฉันก็จะขาดหมู่บ้านไปไม่ได้เหมือนกันฉันรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ใช้เวลาในเทศกาลอย่างมีความสุขกับทุกคนนะแต่การกลับมาใช้ชีวิตปกติทำไมชีวิตที่ต้องเหงาอะไรนี่นะร่าเริงหน่อยสิยิ้มเข้าไว้นะดูแม่บนท้องฟ้าสิแล้วคนจะเข้าใจเองว่าตรงนี้ต้องเป็นวันที่สดใสอย่างแน่นอนหวานหนึ่งกลุ่มนะครับสำหรับแคนเดสผมก็ถ่ายรูปไว้แล้วนะฮะ นี่อันนี้คือผมมาอันนี้ดูไว้เฉยนะครับเดี๋ยวกลับไปที่ทีมที่ผมจะเล่นต่อกับนี่มันเป็นทีมไฟฟ้าใช่ไหมงั้นก็
เอาในระไว้ก่อนกินไฟฟ้าไซโนปกติเล่นอะไรไม่รู้อะ For justice. แล้วก็อีกหนึ่งผมเอาหน้าแล้ว Witness my magnificence. จริงอาจจะเอานี่ก็ได้แต่ไม่เป็นไรเขาเรียกนะเอายี่หลานก็ได้โอเคเดี๋ยวผมดูบันทึกก่อนว่ามีพูดถึงเควสอะไรหรือเปล่านี่นะบันทึกการเดินทางนะฮะน่าจะมีโอ้ต้องเล่นก่อนเหรอหรือยังไงน่าจะใช่นะฮะอันนี้อันเก่าน่าจะต้องเล่นให้จบก่อนเนาะถ้าเล่นให้จบก่อนก็เสียดายมันไม่มีนี่เควสให้ดูถ้าที่ผมจะไม่ผิดนะครับเหมือนว่าเราจะได้ไปเจอกับอาจารย์ของไซโนเนาะแล้วเหมือนกับมีการขู่อะไรบางอย่างนะครับจากคนในสถาบันเนาะแล้วทีเนี้ยพอเหมือนกับว่าพอเราสืบหาได้นะครับก็พบกับคนที่ส่งจดหมายขู่มาแล้วดูเหมือนว่าจะเป็นคนในสถาบันนะที่รู้ข่าวมาว่าตอนนี้อาจารย์ของไซโนเองก็คือเกษียณละนะครับผมไม่ได้แบบว่าแบบทำอะไรแล้วอ่ะก็เลยแบบกะว่าจะหลอกเอาเงินนะครับของอาจารย์ไปใช้ซะหน่อยอะไรอย่างนี้แต่ว่าไม่สำเร็จนะครับโดนไซโนจับได้ก่อนเนาะตอนนี้ก็เลยแบบว่างั้นอย่างนะงั้นตอนนี้ก็คือเรามาอันนี้มาที่ร้านเหล้านะครับอาจารย์ชวนไปร้านเหล้าเนาะก็คือพาไซโนนะครับแล้วก็เราไปหาอาจารย์พิติกนะฮะประมาณนั้นเนาะก็นี่จะเป็นฉากที่ได้เห็นอาจารย์ของพิติกนะครับคือจริงๆเควสเนี้ยคือถ้ามันเริ่มเล่นแต่ต้นมันจะดีแต่ผมดันเผลอไปโดนนะครับเควสจนมันแบบเลยเถื่อนไปขนาดนี้ แต่ก็มานะครับมาอยู่ดีนะสวัสดีผู้ชมทุกท่านที่ดูตอนนี้อยู่ด้วยนะครับผมก็มาพูดคุยกันได้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยเนาะโอเคไม่พูดพันเพลงมากเริ่มเลยกันดีกว่าเริ่มเลยดีกว่านะฮะพรุ่งนี้ผมพูดเลยแล้วกันเนาะว่าเป็นไลฟ์สไตล์นะครับในช่วงต่อจากนี้เนาะเพราะว่าอาจจะหายาวนะฮะตัดสินพอดี Not to brag, but we ไม่ได้ never โม้ had นะ problems like this แต่ at ตอน the ที่ฉันอ Tower ยู่ที่ His ค back ณะ when I was still teaching. And if you don't take my word ว่า for ทาวฮิส it, you ก็ can ไม่ ask เคยเกิดเรื่อง them. อะไรแบบนี้มาก่อนถ้าไม่เชื่อก็ลองไปถามพวกเขาดูซิ It was students at the time. นักเรียนของสถาบันในตอนนั้นต่างก็เป็นพยานในทั้งนั้น One day. ทำไม I was out in the forest at least ในช่วง 4 ปีที่ days ผ่าน a มา week back อาจารย์ then, มอบหมายภารกิ thanks จให้ to ฉัน a มากมายเลยนะ colossal workload ก็ from ใช้เวลาหมก Master. ตัวอยู่ในป่าอย่าง It น้ wrought อยก็ havoc on my 4 poor tail, วันต่อ so สัป I ดา didn't ห์ exactly ยุ่งจนข keep นาด up to ว่า date ขน with what หาง was ยัง going on ยุ่ at ง the ไปด้วยเลย academia. ก็เลยไม่ได้สนใจเรื่องพวกนั้นเท่าไหร่ Most of what I know นี่ใน I เรื่องเลย heard ที่ฉัน from ได้ยินจากไซ Cyno โนที after ห the ลัง fact. นะ Professors become a lot more หลัง laid จากที่อา back จาร in ย์ his เกษียณ retirement. เขาก็ได้ผ่อนคลาย He ลงมา used ก to be far stricter เมื่อก่อนเขาก็ and จริง was จังเกินไป especially known แต่ for แสดง being ให้เห็นว่าเขา extremely เป็นคนที่ principled. ทำงานอย่างซื่อตรงไม่ประจบสพ Wow. ว้าว It's hard enough to ถ้ายัง stay อยาก true to your principles เป็ as น a คนซื่อ normal ตรงที่น่า person. ทึ่งมากแล้ว I can't แถม imagine ยังเป็น doing นัก that ปรา as ช a ญ์อีกเหรอ sage. It's a pity Kali ก็น่า wasn't เสีย around ดาย at ที่ the ตอนนั้น time. เขาเล่ยังไม่ได้มา I เรี would ยน have happily ไม่ taken งั้น her เธอ on ก็จะ as ก a ลายเป็นลูกศิษ student. ย์ของฉันเหมือนกันน่ะ And then we'd have one more person who has to address พอลี่ก็ต้อง Lisa เรียกรุ่ as นพี่ upper ลิซ่า class แล้ว woman. ล่ะ Really? Can't you just call her เรียก Lisa? พี่ She ลิซ่า seems ต to รงๆก็ไม่ prefer เล it ว when นะ people treat her ลิ like ซ่า an ชอบ older ให้คนอื่นเรียก sister. ตัวเองว่าพี่สาวมากกว่าแหม Oh, believe me. โอ้ Back ลิ when she ซ่า was เด็ก a คนนั่น student, น่ะเหรอ nothing ทำไม made เรีย her นดี happier ใจ than the มากเลย younger ที่ได้ยิน students คนอื่นเรียก acknowledging ตัว her เองรุ่นพี่ seniority. นะโอ้ Whoa, Ủa? more food? มีอาหาร We เสิร์ฟ hear อี about กแล้ว this? We
we don't want เยอะ to จัง take เล the ย ants. อ่ะมันไม่เป็นไรจริงๆหรอ Oh, don't โอ้โห worry ไม่ต้อง about เกรงใจ it. ไป Order whatever you อยากกิน like. อะไรก็สั่งเลยถ้าไม่พอก็เพิ่มแต่อีก Order some เรื่อง more. วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากจริงๆ After นั่น all แห your ละ help today, treating you I thought I heard some familiar voices. Oh. And Sir Cyrus is here อ๋อ as พวก well. เธอนี่เองคุณคุณไซรัสก็อยู่ด้วยเหรอ Oh, โอ้ Kave, คาเว่ไม่ได้เจอกันตั้งนาน Zahahadi เดื was อนที่ talking แล้ว about you last แต่ month. ฮาฮา How ดิ have you been? ยังพูดถึงนายอยู่เลยช่วงนี้สบายดีใช่ไหม I've been all right, thank ก็ถือ you. ว่าไม่เลวเลย You're นะ looking very well, คุณ sir. เองก็ดูมีชีวิต I'm ชีวา glad to ขึ้น see มาก you. เลยนะ ดีใจจังเลยนะครับ Have you eaten yet? กินข้าวหรือยัง Care ล่ะ to join us? มากินด้วยกันมา That's awfully kind ขอบ of คุณ you, มาก but เลยค I รับ had a late แต่ผมกิน lunch, มื้อ so เที่ยง I'm not สาย really ไปหน่อย hungry just ตอน yet. นี้ยังไม่หิวเลย I'll have dinner อา a หารเย็น little bit กิน later ช้าไป tonight. สักหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอก I just came to วันนี้ Lombard's ผ to ม buy แวะมา some ซื้อ wine, เหล้า and ที่ when I ร้าน heard some ลำ voices บาก I recognized, เลย I ก็ได้ thought ยิน I'd come and เสียง say พวก hello. คุณก็เลยขึ้นมาดูน่ะ So what's the occasion มีเรื่องอะไร anyway? กันเหรอ Some อารม sort ณ์ of ตัวฉลองกัน celebration? ลับๆอย่างนั้นเหรอ ใช่เรื่อง Consolation, แหกสวย more ต่าง like. หาก You wouldn't ถ้าไม่ believe บ the อก day I've นายก็ค had. งเราไม่ออกหรอกว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างไซรัสเล่าเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนกลางวันให้คนที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ฟังอย่างละเอียดด้วย Sounds นะ like things have really gone downhill since I was มัน there. จะแย่กว่าตอนที่ผมยังเป็นนักเรีย My นอยู่จ whole ริงๆ time เลย as นะ a student, I've never heard ผ of มไม่เคยได้ anything ยินเรื่อง remotely แบบนี้ like เลย that. นะแต่เข้าเรียนมาจนจบการศึกษา I can't believe how young the น้อย guy ยังเป็น is. เด็กมาก What are his parents going to พ่อแม่ think? ของเขาจะคิดยังไงบ้างนะ Young people are always เฮ้ย more คนสมัย susceptible นี้ to making นะ rash ยังไม่มีวุฒิภาวะ ill-advised decisions. มักจะเดินทาง Their ผิด minds are พลาด still กับผู้ใหญ่ developing. ก็ Just เป็น an เรื่องที่ช่วย unfortunate ไม่ fact ได้ of นั่นแหละ life. นะ But still, แต่ว่านะ this boy has น้ำเสียงใน some การใช้ nerve. ในจด Just หมาย look แบ at บ what he นี้ wrote. มันน่าโมโหจริง Makes my ๆ blood เธอลองดูซิ Wow, เอ yeah. อ Jeez. ฉันช่าง I will always be ฉันเฝ้า watching ดู you แก and all และ of ความ your ลับของแกอยู่นะ secrets. And จากนั้น then he just ก็ตามคุณ followed ไซ you รัส into the ไป house ที่ of วังแห่งปัญ Dana? ญางั้นเหรอ If this were my son, เออเป็นลูกฉันนะ he'd get the ฉันจะสั่ง scolding of สอ a นเขาให้ lifetime. หนักๆเอ้ยเฮ้ย Luckily, I'm อย่างดี also ที่ an ฉันเป็นคน extremely ซื่อตรงและ principled ก็ยุติธรรม person. นะ Kave, your order's ready, sir. เอาเว้ยพอเสร็จแล้วนะ Coming. เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวนี้แหละ I'll have to get going. งั้นผมก็ Have ขอ a ตัว nice ก่อนนะ evening, everyone. พวกคุณค่อยๆ I'll คุย catch กัน you ไปเถ all อะ another ไว้ time. เจอกันใหม่นะ Okay, bye bye. โอเคบายบาย Here I am. The coffee beans เฮ้ย are แล้ in here ว too. มันได้กาแฟห่อไว้แล้วใช่ไหม Yep, it's all there. เอ๊ไว้ใจได้เลย I'll stop babbling away now. พูดมาตั้งนานทุกคนกินกันสักหน่อยเถอะอย่าปล่อยให้อาหารเย็นเชื่อซะสิ โอเคคุยกันอยู่ตั้งนานก็เกือบจะลืมกินข้าวเสียแล้วโชคดีที่ตัวอาหารบนโต๊ะยังร้อนทุกคนก็ได้เพลิดเพลินกับอาหารแสนอร่อยและฉลองด้วยการปิดคดีที่วุ่นวายในครั้งนี้อ๋อที่ไม่เจออาจารย์คือเจอแค่ในนาม ไม่ได้เจอในตัวจริง ตอนนี้ไม่เจอนะครับแต่ผมเคยเห็นมาแหละว่ามีเจออยู่นะOh, กินกันท้อนแต่ Paimon's I belly like is about to chocolate, huh? explode. Oh, mine too. I'll have to walk ฉันก็ home เหมือน to burn กัน some of it off. แค่เนียมเกินไปหน่อย ฉันจะเดินกลับไปย่อยอาหารซะหน่อยนะ Thanks for dinner, Sir ขอบ Cyrus. คุณนี่แหละพวกเรานะ Master คะ Tainari and ไว้ I เจอ will กัน bring you ครั้ง some หน้า homemade ห herbal นู tea จะเอา next ชา time. สมุนไพรนิชาให้หนูกับอาจารย์แฮร์รี่มาทำมาให้คุณนะ Well, I เอ look อ forward ฉัน to จะตั้ง that. ตารอเลย In fact, เอามาเยอะๆเลย I'd นะ trouble you to bring a little แล้วฉัน extra จะ for เอาไป the แบ่ง other ให้กับ old พวก folks ตัก on แก่ my ยายแก่ street. คนอื่นๆด้วย I'll be the แต่พวก envy เขา of อิ the จฉาฉันไป neighborhood. เลย No ไม่มี problem ปัญ at หา all. I'll เดี๋ยว pack ผม some ห่อ up เรียบ and ร้อย bring it แล้วก็จะเอา over. มาให้เลยนะฮะขอบคุณที่เลี้ยงนะคะ Ah, ขอบคุณที่เลี้ยงนะคะ see you all later. โอ้โอเคไว้เจอกันใหม่นะทุกคน Tend to the crops. ฉันต้องกลับไปดูแลสวนของฉันแล้วล่ะ Good night, Professor. Let's Don't take let it those another time. tomatoes keep you วัน up นี้ too รีบ late. เข้านอนด้วยอย่ามัวแต่คิดถึงมะเขือเทศอีกนะ Hey, นี่ my tomatoes พูด are จาอะไร serious ของนาย business. I am ฉัน not เอา about ช to นะ be ฮัน beaten by แต่ฮ่า Zahahadi. ฮ่าดีให้ได้นะ Anyway, I'll be ไป leaving ละไปละ now. รีบไป Don't พักผ่อน stay เถ up อะ too เด็ late now, ก children. ๆเฮ้ยรีบไปพักผ่อน I เถอะ bid เด็ก you ๆ all ราตรีสวัส a ดิ์ good นะ night. Take care. Have a safe trip home. กลับดีๆนะคะรอทางด้วย All right. Now we finally have hold some up. us time. ได้เวลาของพวกเราแล้ว What do you mean? หมาย Us ความ time? ว่าไงอ่ะพวกเราอ่ะ Well,
I was ฉันกับ talking เท with ริแล้วก็ Tainari คา and เล่ Kale, ปรึกษากันแล้วล่ะ and since we all have some ห free รือ time, โอกาสได้ช่วง we นี้ thought we ที่ could all มี go เวลาว่าง camping together. Think of it as รวมถึ our งการ way ฉลอง of การกลับมาสมั welcoming ย you ลูกของ back เธ to อ Sumeru. พวกเราไปตั้งแคมป์กันเถอะ Camping? Oh, that แคมป์ sounds เหรอ fun. ยังไปเลย ฟังดูไม่เลวได้เวลาโชว์ฝีมือการเต้นของฉันแล้วล่ะ Wait, no, that's my job. เดี๋ยวก่อนสิ Take it จะไม่ away ให้ฉัน from ไม่ me. ได้นะใช่กับไพ่มานั่นเชื่อ Why อาจาร don't ย์ you กับ and คุณไซ Paimon โน่ help ทำ out อื่นเถ Master อะ or Cyno? โอ้ You don't have to play the hero เรา when ไม่อยาก you're ไป out เที่ with ยวกับ us. เล่นกับเพื่ This อน is your chance to ๆ just, ไอตอน you know, ที่ได้เล่นกับพวก laze เรา around and จะ switch แอบ off โอ้ for a นั่ง bit. มือหรือทำอะไรก็ที่ไม่เหมือนฮีโร่บ้างก็ได้ Everyone, let's งั้น meet tomorrow แต่พรุ่งนี้ afternoon เรา at ไป the เจอกันที่ริม riverbank to the น้ำทางทิศตะวัน southeast of ออกเฉียงใต้ Gandharva ของการฮาวาเวลนะ No need to bring ไม่ต้องพก anything. ของอะไรไปมาก We've already พวก packed เราเตรียม everything ไว้ for เรียบ the ร้อย trip. แล้วก็ Just มา bring พร้อม your กับอารมณ์ดี delightful ๆก็พอแล้ว selves ล่ะ and prepare to have some fun. You got it. โอ We'll be เค there. ตกลงตามนั้นเลย Great. Then we'll see you See? tomorrow. งั้นเจอกันพรุ่งนี้ โอเคนะครับ อันนี้คือจบ อันนี้ไปแล้วใช่ไหมมันบันทึกเข้าอันนี้ไปยังขอดูก่อนนี่ไงเพราะผมยังเล่นไม่จบเนาะยังอันนี้ไม่จบนะครับ นี่เนาะก็นะครับเนี่ยตามที่บอกนะ ก็คือเราก็กลับมาที่โซเมรุนะครับ แล้วก็มาคุยกันเรื่อยๆนั่นแหละนะจนแบบไหนเอ่ยไซโน่นะครับก็มีธุระเนาะก็เลยบอกว่าจะอันนี้นะครับจะไปทำนะเราก็แบบคดีอะไรเราพอจะช่วยอะไรได้ไหมก็ติดตามไปแล้วกันเนาะประมาณนั้นนะฮะพอเห็นก็พอมาถึงก็คือ ก็เป็นเรื่องของไอ้นี่แหละนะครับเรื่องของอาจารย์ของไซโน่นี่แหละเนาะนะครับไซรัสไซโน่ เนาะก็คือพูดถึงจดหมายกันนั่นแหละนะครับแล้วก็ไปเรื่อยๆนะอันนี้ก็คืออารัฟก็คือตอนนั้นเราไปถึงนี่แล้วแหละนะฮะก็คือเข้าไปหาแบบดูในห้องสมุดเนาะพอไปมาก็เจอคนร้ายจริงๆนะครับก็โดนจับไปโอเคครับไม่ก็ไม่มีอะไรมากละตรงนี้ก็คือบทที่พูดเจอเมื่อกี้แหละนะโอเคเราไปที่หมู่บ้านการฮาวาวิลก่อนเกรนฮาวาหมู่บ้านเกรนฮาวาแปลไทยเป็นไทยหมู่บ้านเกรนฮาวาวิลโอเครออยู่ตรงนี้ก็แล้วกันนะTime to set off. ไม่ Let's ใช่ head หร to อก the นะ southeast เนาะ of เราไป Gandharva หา Villa พวก and ไซ meet โน่ up ทาง with ทิศ the ตะวันออก others. เฉียงใต้ของแกนฮาวาวิกันเถอะตรงว่าอยู่ตรงนี้ที่ไหนได้อยู่ตรงอันนี้ทางประตูทางเสาบ้าพอดีโอ้ยว้าวตั้งWe're here. ยาพวกเรามาแล้ว We're ahead of the พวก game. เธอลงมือกันเร็วจังเลยการได้จะเหรอ I'd say we're right about on ยังดี schedule, นะที่ actually. กะเวลาให้พวกเธอ We were aiming to have them set up before you arrived. Traveler,
Paimon, ฮาระ let's ไอ้ go มัน fishing ต together. กปลาด้วยกันเถอะ Whatever we ปลา catch, ที่ we ตก can ได้ throw for ตอนนี้ dinner ก็จะมากิน tonight. กัน You got it. ได้เลยพวกเรามาจัดการเอง I hope I can ฉั contribute นเองก็จะพ too. ยายามเหมือนกัน The นะ other forest แต่วัน watchers นี้ gave ฉัน me ได้ some ได้ยิน fishing ที่ tips จะ a กระ little ตก while ปลา ago. จังหวะ I'm น่าจะ really ชี looking พ forward to giving them a รัก try. ป่าคนอื่นๆก็เลยจะมาลองทดสอบตั้งน่ะโอเค I Ow. saw some very เธอ appetizing นี่มี mushrooms เห็ด in ที่ the ดูไม่เลว area, อยู่ด้วยนะ so I ฉันได้ gathered เก็บ a มาบาง few ส่วน for us. แล้วก็มีผ I'll ลไม้ leave ส them ดๆด้วย here along with เอาไว้ some ตรงนี้ fresh ก็แล้วกัน fruit. นะ Wow, keeping with Wow, the forest oh, watcher is yeah, the way to go. ก็ They จริง think รัก of ป่าคนนั้น everything. แบบ And นี้ even ก็ if สะดวก they ดีเหมือนกัน don't, นะ they can มีทุก improvise. อย่างถ้าไม่ต้องหาวัตถุดิบแถวนี้อะไรนะถ้าไม่มีก็หาวัตถุดิบแถวนี้เอาเลยก็สะดวกดี This is true. จริง I don't think I've ฉันอ ever ยู่ใน had ป่า a มาทั้ single งวัน rough day in ไม่ this เจอเรื่องลำ forest. บากอะไรมากเลย So, วัน How นี้ has การ everything เดิน been ทาง going เป็นยัง for ไง you? บ้างล่ะ Well, there's been some ก็ high มีทั้ง points สุข and ทั้ง low ซ้อนนั่นแหละ points, but แต่ we've ก็ had เป็น some ความทรงจำที่ลืมไม่ลง unforgettable ทั้งนั้น experiences นะ along the way. I see. อย่างนี้นี่เอง Oh, in that งั้น case, you should เดี๋ try ยว a ค่อย valberry. กินงอเบอ I รี่ bought สัก some ลูก from ก็ the แล้วกัน market นะ this morning. เมื่อเช้าเพิ่งจะซื้อมาจากตลาดนะ A valuable suggestion. Just กินเบอ don't ร์รี่หน่อยก็ bury แล้ว your กัน feelings จะได้ using เบลอ food. เรื่องเศร้า เรื่องเศร้าเครียดทุกอย่างไป อยากให้โฟกัสหน้าพี่ติ๊ก อยากให้โฟกัสหน้าพี่ติ๊กคือแบบไปแก สวัสดีทุกทุกท่านกันด้วยนะครับผม All I wanted was to recommend something เดี๋ยวจะแนะนำของหวาน bittersweet. อมเปรี้ยวให้พวกเธอเท่านั้นแหละ Oh, I have a แต่ sudden เจอก็อยาก craving ดื่ม for ชา fruit ผลไม้ tea. จัง I'm gonna go เดี๋ยว fetch ฉัน some ไปเอาวัต stuff. ถุดิบมานะบ๊ายบาย วิ่งหนีเลยมาขอเล่ She sure made a run for it. เธอหนีไปแล้วแฮะ ได้อีกหนึ่งมีม เธอหนีไปแล้ว ตัวเราก็ทำหน้าอึ้งไม่แพ้กัน Unbelievable. She made a run for it. จู่ๆก็วิ่งหนีไปเลย อันนี้ไม่น่าปกติ So Kale chose the path of แต่ tactical รู้เขาเล่หนี retreat. ไปซะแล้ว Could it be she Ibu tuh foresaw bilang what sama shall Allah, soon come to Santa. pass? ท่านแน่ แคปไปอีกเลย My dear friend, เพื่อนรัก you know what I am แต่รู้ about ใช่ to ไหมว่าฉันจะ say. พูดอะไร ไม่เกมการ์ด Oh, drat. ให้ตาย A สิ flat out rejection. เธอปฏิเสธฉัน But this แต่ฉัน isn't ไม่ยอมแพ้เด็ด over. ขาด It's only a matter of ไว้เดี๋ยว time ค่อยชวน before เธ I อใหม่อีก challenge ครั้ง you ก็แล้วกัน again. อย่าลืม So be ready. รับคำท้าชวนด้วยล่ะ Ugh, Không thả đường nữa this à? guy. Somebody make it stop. ฉันเลยยอมคันจริง ก็ได้ก็ได้เสาสีจริง มีเสียงนกร้องอยู่ไกลๆเสียงสายน้ำที่ชัดเจน ที่นี่ไม่มีอะไรต้องทำภารกิจของฉันคือการเพลิดเพลินไปกับช่วงเวลาพักผ่อนให้เต็มที่ตัวความเป็นนักเดินทางก็วันนี้แหละ We got a bite! อะไรเป็นตะปากระตกแล้ว I'll reel it in. เฮ้ยฉันจัดการเองเถอะ โอเค พี่ชาย โอ้โห พี่ชายโคตรรีบ Firewood, ปืน spices, เครื่องเท snacks, ศขนม and แล้วก็เครื่อง drinks. ดื่ม Everything's โอเค ready. วางเตรียมไว้เรียบ Once ร้อย Kale รอ gets คาเล่ back, we can light up the fire and start รอ grilling. คาเล่แล้วเราก็ตั้งวงบาร์บีคิวกันได้เลย โอ้อยู่จนมืด ยังไม่มาอีกเหรอไปจังเลยนะ น่ารักจัง มาตั้งแคมป์กับเพื่อนๆก็ไม่เรียนเหมือนกันเลยนี่นา There are 3 tents. เต็นท์มี3 Which เต็นท์ one do you พ two วกเธ wanna อ 2 take? คนจะนอนเต็นท์ไหมจะนอนเต็นท์ไหน How about the one on the นอน left? เต็นท์ไหมนอนอยู่แล้วสิ พวกเราเลือกเต็นท์ฝั่งซ้ายดีไหมอ่ะ เอาแล้วแต่ไพวันเลยละกัน Well, Paimon just thinks the ฉัน ambiance รู้ here's นะ a ว่าบรร little ยากาศทาง better. นี้มันดูดีกว่านิดนึงนะ True. Sana, But it's also the แต่เต็นท์หลัง closest to the นี้อยู่ water. ใกล้กับ If น้ำ there are any ถ้าเกิดมีฟัง sleepwalking กัสตัวไหน fungi ที่นอน around ละ tonight, เมอมึน they ๆ might ก็อาจ stumble จะวิ่ง into your เข้ามา tent. ในเต็นท์ของพวกเธอก็ได้นะ Well, that's no แต่ก็ good. หวังว่าจะไม่มีนะ
Take my ฉัน weapon. ให้พวกเธอยืม You ก็แล้ว can กัน use it to bar วา the ง entrance. วางขวางไว้หน้าประตูเลยก็ได้ Anyone would think you were ทำเป็น sealing ส the ลักประ gates ตู to ราชา King ได้เฉด Deshret's ไม่ได้ไป mausoleum. ได้ Excellent. เยี่ยมไป Then เลย this tent will ฟัง be ดู an ปลอดภัยมาก impenetrable fortress. ๆอะไรอะ Back. How's your appetite? ก็มาแล้ว Ready for the เตรียม barbecue? ท้องไว้กินบาร์บีคิวกันหรือยัง Always. เอ้ยตลอดเลยล่ะ เตรียมไม่ตลอด โอ้ว้าวบาร์บีคิว Oh, it smells หอม so จังเลย good. Paimon. น้ำลายไหลไปหมดแล้วเนี่ย Someone sure is ดู desperate to เธอ eat. เข้าสิ I think it's ใส่ time เครื่อง to ปรุง add the ได้แล้ว seasoning. อยากได้ How do ความ you สุก like ระ your ดับไหนกัน skewers? ดีล่ะ Well done. เอาสุก Medium? แบบมากเลยนะ Rare? มีเดียมหรือออเรดี Wait, what? เฮ้ย Isn't that นี่มัน just ไม่ for ใช่สเต็ก steak? เนื้อซะหน่อย Hey, if it works for ไม่ steak, ได้นะ maybe จาก it วิธี works กา for ร other ทำสเต็ก things เนื้อก็ได้ too. นะ Medium well for me. ขอมีเดียมเวล Okay, these are about โอ ready now เค then. งั้นตอนนี้ก็ It'll น่า be a จะ few ได้ more กันแล้ว minutes นะ for anyone who wants ถ้าอยาก theirs ได้ well ความสุข done. แบบเบลดันก็ต้องรออีกนิดนึง ฉันจะกินแล้วนะอาหารที่อยู่ตรงหน้าถูกสวาปามจนหมดเกลี้ยง Oh, that was อ so ร่อยจัง delicious. ถ้าไม่ติดว่า If กินอิ่ม Paimon's แล้ว ฉัน stomach ก็ had จะกินต่อ space, อีก3 she'd ไม้ eat 3 more เออ skewers. I ate a lot too. ฉันเองก็กินเยอะเหมือนกัน Here กินจน comes หนั the กท้อง food ตึงตา coma. หย่อนเลยล่ะ If you're tired, then โอ้ go ก็ไป rest. นอนเถอะคอเล่ You must be getting sleepy ไอ้หม too, อนเองก็คงจะ Paimon. ง่วงแล้ว Why don't you guys head นี่ to your ฉัน tents? กับไซ Cyno โน and จะ I เก็บ will กวาด clean เอง up. เพื่อเธอไปนอนก่อนก็ได้นะ Tonight I show you วันนี้ฉัน mercy. จะไม่ฉันจะปล่อย Our เธอ sacred ไปก่อน duel will take place ครั้งหน้าเข้าไป another ดูเอล day. กัน โอเคไหม Good night. ราตรีสวัสดิ์นะโอ้น้องนอนหลับฝันดีนะ Oh, Paimon's struggling แต่ to keep ตา her มัน eyes หนักจนยก open. ไม่ขึ้นแล้วอ่ะ Oh, don't forget this. จริงสิ The staff Oh, of the nee. Scarlet Sands. Staff of the Scarlet Sand เอาจริงดิอ้าวทำไมไม่ขึ้นเจ๊ Wait, you were actually เจ๊ being เอาจริง serious สิ about that? It's a very มันส่ powerful งพลังมา weapon. เลยนะ Try ลอง it. ดูสิ Paimon can't even ฉัน lift ถึงไม่ไหว that สัก thing. หน่อย Fair enough. ก็ได้ You sure you เธอ don't ไม่ want? เอาจริงๆเหรอ Yeah, Paimon sure. ถ้ามีอะไรไม่เข้าหาฉันจะปกป้องเธอได้เอ้ยนายไม่ต้องเป็นห่วงไปเลยนะ The traveler. อุ๊ยพี่หมอนนี่ ดาบดูเบตคู่ใจของนางจะเนี่ยมีดาบคู่หูอยู่แล้วอาวุธขั้นยอดในการสังหารมอนสเตอร์ที่ได้นับไม่ถ้วนยกเว้นสู้กับอาริชิโน That reminds me of a ใน parting รา king of ชานักอัญเชิญ invocations. ก็มีฉากแบบนี้เหมือนกัน Oh, I'll tell โอ you เค about it tomorrow. เดี๋ยวฉันจะเล่าให้เธอฟังก็ได้ But right now, แต่ตอนนี้ได้เวลา It's time to พัก rest. ผ่อนแล้วนะพักผ่อน sleep พั well ฟื้นพักผ่อน and sweet dreams. ได้เวลาพักผ่อนแล้วล่ะไปนอนเถอะขอให้เธอฝันดีนะ โอเคก็นอนแบบไม่มีอะไรเฝ้าดูเนาะการตั้งแคมป์นี่มันไม่ผ่อนคลายจังเลยนะ ฉันเองก็เริ่มง่วงแล้ว ในป่าอันเงียบสงบความงดงามนี้ควรได้รับการปกป้องและอบกอดจากธรรมชาติและการสักอย่างโอ้ I think they should all be here. ทุกคนน่าจะอยู่ได้เจออะไรนะทุกคนน่าจะอยู่กันหมดมั้ง Traveler? Paimon? Are you in there? Could you come outside for a sec? พาล่าพายบอลพวกเธออยู่เต็นท์ใช่ไหมลุกขึ้นมาหน่อยได้ไหมล่ะ Look at this. ตรงนี้สิ What the? What's this sword นี่ doing มัน here? อะไร Is it supposed to Đã keep bên out lưng hả? intruders? ทำไมถึงปักอยู่หน้าเต็นท์แบบนี้กันนะกันขโมยเหรอเเพิ่งจะเคยเห็นแบบอะไรอย่างนี้เหมือนกันไม่ติดไง Evidently. กันขโมยแหละ Huh? Huh? Who is it? ใครอะ Oh, what เด็ก time ข is นาดนี้ it? นะสองเสียงเสียงสองเสียงนี้ Paimon's gonna ฉัน take out ฉั the นจะ sword. ขยับดาบออกไปนะอะชิ
มานอนต่ออีกหน่อยแล้วกัน Oh, hey them, Kave. เฮ้ยเต็ม Doing คา here? เฟ่ตอนนี้มันดึกแล้วไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ สีหน้าแมวหน่อยเพิ่งตื่นทำไมเขามาถึงที่นี่ได้ล่ะ Sorry to wake you up at this ข hour อโทษ of the ที่ต้องมา night. ปลุกเธอเวลานี้นะ We've got a แต่ตอนนี้ไม่ใช่ situation เวลามานอน on our แล้ว hands. ล่ะ Let's get dressed and talk about it เก็บของ outside. ให้เรียบร้อยแล้วออกมาคุยกันข้างนอกเธอะตื่นมาสลือเฉยเลยเรา ลุกก็ได้ สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ Something has come up. And since it pertains to Cyrus and Okay, Cyno, I deemed it essential to inform you เกิดเรื่อ all. งคิดหน่อยเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับไซรัสแล้วก็ไซโนฉันเลยคิดว่าจำเป็นต้องบอกสถานการณ์นี้ให้พวกเธอฟังนะ Whoa, whoa, back up. เฮ้ย Let's โอเค start โอ from เค the เริ่ม beginning. จากต้นเลยก็แล้วกันนะคือ เรื่องมันเป็นอย่างนี้เล่าย้อนไป เราจะเป็นสองคู่หูคนนี้ตลอด เวลามีอะไรก็ตามเมื่อกี้ไซโนก็ไม่ได้อยู่ด้วยเนาะ โอ๊ยคอ Where'd the wine cups go? ฉันจำได้แม่นเลยนะว่าฉันสาแก้วเหล้าเสร็จแล้วแล้วก็ไว้ไว้ตรงนี้นี่นะ Ah, there they are. อยู่นี่เอง I'll have a cup too. เดี๋ยวฉันจะแก้วสิ Can you see if the cookies are still ได้ on ฉัน the ดูเดี๋ยวได้ table? ไหมว่ามีบิสกิตที่ทานคู่กับเหล้าอยู่บนโต๊ะหรือเปล่าอ่ะ อ่านหนังสือ They ต่อ are. And so Oh, are okay, do you? fruits. มีผลไม้ด้วย No, this is so bland. ชาติใหม่นี้ไม่ค่อยอร่อ I ย should นะ have gotten a few bottles ลู of ก what นี้ซื้อแบบ Cyno's ที่พวก group ไซ was โน drinking ดื่ม last เมื่อวาน night. จะดีกว่าอีกอะ Do tell. แบบ What ไหน were they อะ drinking? Oh, right, I forgot อ๋อ to จริง mention. ด้วยสิ So, เมื่อวานฉัน I ไป ran ร้าน into เหล้ามา Cyrus yesterday แล้วก็เจอคุณไซ evening รัส when I ที่ went กำลัง to เล่ the น tavern ข้าว to ไซ pick โน up some เทนา things. ริแล้วก็ He คา was เล่ hosting a แถม dinner ยัง for มีซาน่า Cyno, กับไพมอนอยู่ด้วย Tighnari, นะ Kaller, and the Traveler and Paimon. Anyway, they got a ขวด bottle เหล้า of ที่อยู่บน Bombad's โต๊ะ new นั้นน่ะดูเหมือน vintage จะ for เป็น the เหล้าแบบใหม่ table. At least I โอ้โห think ท่า that's นั่ what ง it โค was. ตรเท่อย่างที่ It นั่ง looked อยู่ pretty บ้าง good. นอกเรื่องเลยคนเหล้าที่อยู่บนโต๊ะนั่นน่ะเหมือนจะเป็นคนเหล้าแบบคนเหล้าแบบไป เชื่อไหมเดี๋ยวคนเหล้าแบบไหนนี่คืออะไรดิเดี๋ยวเสียงหลงเลยคาเฟ่ดูเหมือนว่าจะเป็นเหล้าแบบใหม่ของร้านแลมบัตอะนะดูไม่เลวเลย Sounds like they're all ดูเหมือ tangled นพว up ก in เขาจะ this. เจอเรื่องอะไรมาสินะ You know what it's about, right? ก็เรื่องแบบนี้ 16-year-old นายน่า kid จะเคยได้ยิน tried มา to บ้างแล้วใช่ extort ไหม Cyrus. แต่แล้ว He จะ was ถูกคนอื่น asking ข่ม for ขู่ $10 million คนร้าย more. ก็มีอายุแค่16 ปีเองมั้งข่มขู่เอาเงินได้10 กว่าล้านอ่ะ I heard some ฉั people นเคย talking ได้ยิน about it คน on the ที่พูดถึงเรื่อง streets, นี้ระหว่าง yes. ทาง Didn't ถึง take คน them ร้ายก็ long ถูก to จับ catch ได้ the เร็วมาก culprit. ตอน The นี้ sages are คดีก็น่าจะ probably ถูก dealing ส่ง with the ต่อ case ไป by ที่ now. ทางนักปราชญ์แล้วล่ะนะ I wonder what Sir ก็ Nephis ไม่ and รู้ the สิ others will พวก make of คุณ it. เดพิสจะคิดยังไงอ่ะ Oh, Cyrus อ๋อ showed me ใช่ the สิ extortion letter ไซรัส too. ยังบอกให้ฉัน It น่ะ was ดูจดหมาย crudely ข่มขู่ written, ฉบับ but นั้น the ด้วยนะ paper had this มันทำได้ช่วย beautiful มาก pattern เล on ย it อะ that I've never เว seen ลาแต่ลว before. ดลายบนจดหมาย Really ออก caught แบบ my ได้สุด eye. พิเศษแถมยังสวยมากอีกอ่ะ Give me a sec. I'll เดี๋ยว sketch it เดี๋ยว out ฉัน for you. รอฉันเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะหากระดาษมาวาดรูปให้นายดู คือถ้าไม่บอกก็เหมือนแฟนกันจริงๆกันแหละไอ้สองคนเนี้ย นี่มีการมองอ่านหนังสือไปด้วยแล้วก็มอง Okay, done. Take a look. เรียบร้อยนี่ไง ดูสิ You see what I mean? แปลกมากเลย I don't ใช่ไหม think ล่ะ I've ever seen writing ฉันไม่เคย paper กระดาษ like จ this ดหมาย around ที่มีลวด before. ลายแบบนี้มาก่อน God knows ไม่รู้ where the คนร้าย culprit got it คน from. จะซื้อมาไม่รู้ว่าคนนั้นจะซื้อกระดาษแบบนี้มาจากไหน Interesting. น่าสนใจดีนี่ These are all motifs ทั้งหมดนี้ล้วน associated เป็น with สั the ญลักษณ์ tribes ที่ of the ชาวทะเล desert. ทรายชื่นชอบ What? Really? จริงเหรอ Take this, for instance. ยกตัวอย่างเช่น Looks like an outline of a พวกโครง spire, ทางส similar วัส to the ดิกรรม kind found on ที่ some มี ancient ยอดแถม palaces. ใกล้ And เคี the ยงกับพระราช crisscrossing วังโบ mirror ราณ here. I นอกจาก recognize that นี้ยังมี too. โครงสร้างกากบาทและก็การสะท้อนอีกด้วย It bears a striking มีลวด resemblance ลา to ย an โบ ancient ราณที่มี emblem, ลักษณะคล้าย one กัน that มาก hasn't been used in ไม่ a มีใคร very ใช้ long มานานแล้ว time. ล่ะ Whose emblem is it? ลวดลายอะไรนี้อ่ะ It's the emblem ตา of สัญ the ลักษณ์ Temple of Silence. วิหารในความเงียบกัน โอ้แค่นั้นเลยเหรอ ก็คือ
เปิดบทถึงนิทาน เห็นความเงียบงันนะครับ โดยเอา2 คนนี้มาเล่าจะเจอคนเราแบบไหมนี่เปิดตำนานบทใหม่เลยนะฮะ After discussing it with each other, we both พ agreed วกเรา that ก็เลยคุยกัน something อยู่แป๊บ didn't นึง feel right. พอรู้สึกว่ามีอย่างผิดปกติ So we went looking ก็เลยมาหา for พวกเธอนี่แหละ This was a long way เรา to ตาม come มา from ตั้ง the city. มาหาตั้งแต่ที่ figured you were ในเมื probably อง with ไททัน Tainari, บอก so คิดว่าพวกเธอน่าจะอยู่กับ Gandharva ทา was นา our ริ first ก็เลยมา But ที่ the การ Forest ฮาวา Watchers เวล told us that you'd gone แล้วหัวหน้า camping. เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าคนอื่นๆ ก็บอกว่าพวกเธอมาตั้งแคมป์กันน่ะ Then, just as we were ทางห heading นึ่ง off to the พอเข้ามา campsite, ก็ we เจอกับ ran ไซ into โนที่ Cyno. กำลังเอาของ He said he was on a จาก supply ที่ run. We การฮาวา exchanged เว a ล few words, and then he ran off. เอาของกลับมาจากที่กลับมาจากเอาของโอเคนะฮะแล้วเราก็คุยกับเขาไปได้ไม่กี่คำเขาก็ได้วิ่งไปเลยอ่ะ Hold on. So what's อันนี้ the เดี๋ deal ยวก่อน with เดี๋ยว the ก่อน emblem ไอ้ตัวสนับวิหารความเงียบกันนี่มัน The Temple of Silence, you said? มันมีอะไรน่ากลัว What เอา is เปล่า that? อ่ะ Shouldn't be worried. Something's up, huh? เกิดเรื่องอะไรขึ้นกั Give น me เหร a อ second. เดี๋ยว Let ฉัน me จะเรีย get กเขาเรียก calling. เดี๋ยวนี้แหละ โอเคน้องตื่น So you've never heard of the ดูเหมือน Temple พว of กเธอจะยังไม่ Silence? เคยเข้าใจ ถ้าพูดง่ายๆก็คือ To put it simply, ไอ้วิหารควา it's ม an เงียบกัน organization that has เป็นอง existed ค์ก in รที่มีอยู่ Sumeru ใน for สุ over เม a รุมานับ thousand พัน years. ปีแล้วล่ะ These days, ตอน you นี้ can ถ้า find a ไป Temple of สถา Silence บัน office in the ก็ Academia. จะสามารถค้นหาห้องทำงานของวิหารความเงียบ Theoretically, นั้น it's ได้ responsible for the พวก custody เขา and มี disposal เจ้าห of น้าที่รับผิด information ช and อบในการ documents ควบ not คุม fit ข้อ for มูล public และก็เอก dissemination. สารที่ไม่ควรเผยแพร่อยู่วงกว้างอยู่ At ในวงกว้าง least, that's what they นี่ tell the ล้วนแต่ outside เป็น world. คำพูดของคนนอกเท่านั้น In truth, ซึ่งจ it's ริง essentially a ๆ วิ vestigial หารในความเงียบ institution นั้นที่ยัง nowadays. อยู่ในตอนนี้ There's an เป็นที่ office at ชื่อ Thanks, their main and line, have but fun. its ห้องเปล่า function โอ้ helps ข lead อบ to คุณครับ อะไรนะ เดี๋ยวนะ ขอบคุณครับผมสำหรับ10 บาทนะฮะ ตัวบิยอนขอบคุณครับผมไอบิสลีฟขอบคุณมากๆเลยครับที่เข้ามารับชมแล้วก็โดเนทให้ด้วยนะฮะยอดสุดยอดมากเลย โอเคเมื่อกี้ไหนแล้วนะโอเคเป็นแค่เปิดที่ว่าง เป็นฉากบังหน้าภายใต้ระบบของสถาบันเท่านั้นแหละ Historically speaking, ตามบันทึกแล้ว the วิ original หารความ Temple เงีย of บงันที่แท้ Silence จริง is said ถูก to ก่อ have ตั้ง been โดย established by Hermanubis, Hermanubis one of the 7 หนึ่งใน pillars เสา of ทั้ King ง 7 ของ Deshret ราชา and the เดช greatest of all และ sages. เป็นสมาชิกส่วนใหญ่ที่ Most of the และสมา organization's ชิกส่วนใหญ่ members ก็จะมา hailed จาก from ที่ the ทะเล desert. ทรายนะ By contrast, คนส่วนใหญ่ที่นั่ง none อ of ยู่ the ในห้องทำงา Academia นนั้น Temple's current ไม่มี members ใคร are มา from จาก the ทะเลทราย desert สักคน region, nor do they use พวก any เขาไม่ symbols เคย connected ใช้ with the ตราสัญ desert ลักษณ์ของ folk. ชาวทะเลทรายด้วยซ้ So the Temple of ำ Silence ว่า at the วิ Academia หารแห่ง is ความเงียบ just งัน a ที่อยู่ในส fake? ถาบันนั้นเป็นของปลอม Wow. ไม่นะ It's possible. ก็ใช่ว่าจะ The เป็นไป real ไม่ได้ question is, why? ส่วน My guess จุด is ประสงค์ they're covering คงต้อง something พ up. ยายามปกปิดอะไรบางอย่างอยู่นั่นแหละ So how do you know แต่ว่า all this? ไม่ Sounds ใช่ like some pretty แต่ว่า top ความ secret ลับ stuff. ซึ่งลับแบบเนี้ยเธอไปรู้ได้ไงอ่ะ Did you forget? He เธอ did เลย a เป็นแล้วเลย stint ไง as ไอ้หมอ acting ที่เป็น grand รักษาการม sage หาปราชญ์ and แถ kept ม a ยัง pay ลาออกแล้ว raise ก็ even after he เงินเดือนไม่ลด resigned. ด้วยอ่ะ Oh yeah. ใช่ Paimon did ฉัน totally ลืมไป forget เลยแฮะ that. So you took งั้น the หมายความว่า chance เธ to อ read นี่ all ถือ the โอกาส top ที่เป็นรัก secret ษา documents while การ you ม were หา acting grand มหาป sage, ราชญ์ huh? เปิดดูเอกสารลับไปรอบหนึ่งใช่ปะ If you're asking me whether I เอกสารในห้องทำ familiarized งาน myself จะอ่าน with ดู the สักรอบก็ไม่ documentation แปล in ก my นี่ office, I would So much about this doesn't make sense. แต่เรื่องนี้มันก็แปลกมากเลย Why นะ could ใช่ the ไหมล่ะ emblem of the ถ้าเป็น Temple จ of ดหมายข่มขู่ Silence ที่นักเรียน appear คน on นั้น a threat เขียน letter น่ะ from an academia ถึง student มี to สัญลักษณ์ของ Cyrus? วิหารแห่งความเงียบกันได้อะใช่ไหม The student's only คนร้ายก็อายุ 16 น้อยแค่นี้ and doesn't have แต่ any ยังไม่ใช่ family ชาวทะเลทราย ties to the อีก desert. แล้วเขาไปเอา So กระดาษ where could กับ he have ตัด seen สัญลักษ that ณ์แบบนั้นมา emblem จากไหนกันแน่ or gotten the paper? น่าคิดใช่ไหม You said you ran into เมื่อกี้ Cyno, พวกเธอ yes? เจอไซโน่แล้ว Did ก็ you บอกให้ tell นี้ him ไปกับ what you เขาแล้ว just ใช่ไหม told us? Yep. ใช่ He ran off as พอ soon เข้า as ฟัง he จบ heard what we ก็รีบวิ่งกลับ said. ไปเลยอ่ะ Given that Cyrus ถ้า is เป็นเรื่อง involved, ที่เกี่ยวกับไซรัส he's เขาก็น่า probably จะลงมือ halfway แล้ว through ล่ะนะ solving the case by now. เออ Still, we should ยัง try ไง to พวก catch เธอ up ก็ลอง with ไปดู him. เถอะเวลานี้ไซ At โน่ this ก็น่าจะ hour ตาม of หา the ไซรัส night, อยู่บริเวณใกล้ Cyno ๆที่ will เขาอยู่นั่น probably แหละ go looking for Cyrus at his current residence. If the Academia's แต่วิหาร Temple แห่ of งความเงียบกัน Silence really does ที่มีความ exist เกี่ยวข้อง just กับ to สถา cover บัน up the เนี่ย truth, และ the มีความ sudden ลับซ่อน appearance อยู่ of เบื้ this องหลัง emblem อีกต่างหาก can't be good. ถ้าแต่สัญลักษณ์ที่เกี่ยว Sure ข้อง to กับ stir up trouble. ที่มีฮะแต่สัญลักษณ์ที่มีความเกี่ยวข้องการปรากฏ
ขึ้นอย่างกระทันหันแบบนี้จะต้องมีปัญหาอย่างแน่นอนอ่ะ We should pay a visit to ไป the ดูสถาบัน Academy. สักหน่อยก็ดีนะ Yes. อ่าฮะ As the sage of อาจารย์ใน Amorta, สถาน my ใน master ought to ฐา know the นะ truth นัก about ปรา their ชญ์ของภาค office. วิชาชีววิท You ยา can ask him to ก็ tell จะ you รู้ what ควา he มจริงอยู่ knows. แล้ว
The more งั้นเราไปถามเขา information ดู we have, ยิ่ง the มีข้อ better มูลมากเท่าไหร่ prepared we'll be for ทาง whatever สถาบัน happens ก็น่าจะ there. เตรียมพร้อมให้มากขึ้นเท่านั้นแหละ If this situation is และ connected เชื่อ to เรื่ the องนี้ real เกี่ยวข้อง Temple กับ of วิหารความเรียก Silence, มันที่แท้ the emblem has to be แท้ part จริง of แล้ a วก็ bigger conspiracy. มันก็ต้องไม่ใช่แค่ความเข้าใจผิดแน่ Kale, ๆ could I trouble you งั้ to น send a รบกวน message เธ to อ the ช่วย Core ไปส่ง 30? ข่าวให้กับ Tell ทาง them กลุ่ม to ภาคี keep an eye 30 out for หน่อย Cyno นะ and Cyrus. ขอให้พวกเขาคอยจับตาดูร่องรอยของไซโนแล้วก็ไซรัสที Traveler, พาร่า Paimon, กับไพมอน you two come with me. ตามฉันมาเถ We'll อะ go นะ after เพื่อ Cyno. เราไปตามล่าไซโนเพื่อเราไล่ตามไซโนไปกันเถอะตามไล่เลย Sounds like a plan. โอ Let's go. เคงั้นตามนั้นเลยไปกันเถอะ Cyrus has been living in the ช่ว city งนี้คุณไซ lately. รัสอยู่ในเมือง He rented a สมิธ place ตล near อด the field เอา so ชาว we บ้านอยู่ can แถว keep นี้ an eye เพื่อ on คอย his tomato ดูใน plants. สวนมะเขือเทศของเขา Then let's go look for him เรา there. ไปตามหาเขาทนายกันเถอะโอเคครับผมนะ ก็ขอบคุณมากๆนะครับคุณไอเบลสลีปสำหรับค่าโดเนทนะครับ10 บาทขออนุญาต ขอบคุณซ้ำนะฮะ แล้วก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับโอเค Here we are. This is the ถึง place. แล้วล่ะที่นี่นั่นแหละ Huh, we might be วันนี้ too จะขึ้นมานี้ late. แล้วแต่ยังดูเหมือน Looks like nobody's ไม่มี home. ใครอยู่เลย Oh, Cyno moves ไซโนมัก fast. จะเคลื่อนไหวร If วด he เร็วเสมอ was คง here, ไม่ he's ใช่ปลาแล้ว probably ไปแล้ว long มั้ง gone by now. I know that voice. Is เสียง that นั้นมัน Ainari I เป hear? ล่า Ah! Professor Zaha Hadid. อ๋อศาสตราจารย์ฮาดาอะไรนะ Wow. ฮาดา So ฮาดี it really is you. โอ้ยพวกเธอจริงๆด้วย Whatever is โอ้แล้ว going คืน on นี้เกิดเรื่อง tonight? อะไรขึ้นกันแน่เนี่ย We're looking for Cyno. ไซโนมาที่นี่แล้วใช่ So ไหมครับ he's already been here. Yes, ใช่ not long แล้วล่ะ ago, in ก่อนหน้านี้ fact. ไม่นานจู่ๆ He เข้ามา knocked เข้า on ประตู my บ้าน door ฉัน and แล้ว asked ถาม if I'd ว่า seen วันนี้ได้ Cyrus เจอไซรั today ส at บ้างหรือเป all. ล่าอ่ะ I told him ถ้าก็ the เลยบอก old เขาไป fool ว่า left early แก this นั่น morning. น่ะออกไปตั้ง I แต่กลาง hadn't วัน heard แล้ว him come back. พอกลับมาก็ So ไม่มีการ we เคลื่อน went ไหว to อะไร his เลย place, and พวก would เรา you ก็เลย believe ไป it? หาไซรัส He's gone. ใครจะไปรู้ว่าเขาไม่อยู่ Goodness บ้าน knows ด้วย where ซ้ It must have alarmed ำเอาไซโนเห็น Cyno แบบนี้ก็ because รีบ he ไป took เลย off in an แถมยังไม่ได้บอก awful ฉันด้วย hurry ว่าเกิด after อะไร that. ขึ้น He never did คุณน้อย explain แรง what ไหม this ก็ was ไม่ all รู้ about. How serious is it? Well, if ไซ Cyrus รั isn't ส at ไม่อยู่ home, บ้านฟังดูแรงขึ้น oh, มา it แล้ว sure สิ doesn't sound good. Professor, did you ศา hear สตรา that จาร a ย์ student recently ซา tried ฮา to ดี extort คุณ Cyrus? รู้เรื่องที่คุณไซรัสถูกข่มขู่ไหม Why, yes. ก็รู้สิ When I วั left น the นั้น house ตอน that ที่ฉัน day, เปิดประตูอ I อกไป noticed he was ได้เห็นเขายืน watering ตรง his นั้นอยู่ที่ flowers แปล in ง the field มือ in ถือ complete กระดาษแผ่นหนึ่ง silence. ไว้ในมือ He had a คิด piece of เงียบ paper ๆอยู่ clutched คน in his เดียว hand, and he looked lost in thought. I could ท่า tell ทางของเขา something เหมือน was จะมีเรื่อง troubling กลุ่ม him, ใจในบาง but อย่างอะนะ he wouldn't tell แต่ me ฉันก็ what ไม่ได้ it พูดออกไป was. If ไม่ Cyno ใช่ hadn't เพราะว่าวัน happened นั้ to นไซ visit โด him มาเยี่ยม that เขาพอ day, ดี he และ probably ก็ค still ง be ไม่น่าจะ holding คลี่ on ค to ลายได้ that เร็วขนาด thing. นี้หรอก After seeing the พอไซโน letter, อ่านจดหมายฉ Cyno บับ told นี้ him to เขาบอกงั้น contact ก็ the ขอให้ Core ไซรัส 30. รายงานเรื่อง Cyrus นี้ was กับคุณ very reluctant. กลุ่มภาคี30 ทีแรก He claimed it would ไซ only รัสก็ไม่ damage พอ his ใจ reputation. บอกว่ามันจะส่งผล Eventually, ชื่อ he เสียง relented ของเขาแต่ after ไซโน much ก็ยืน persuasion กราน from ถึงไม่ยอม Cyno. ทำตาม Huh? Cyrus didn't want to report ไซรัส it. ไม่พอใจงั้นเหรอ Well, that's strange. Pero When we sa saw kanta him, he niya, seemed doon, pretty kotsa okay mo with the ito, idea of the na. kid getting his just desserts. As a former Cyno sage,จะไปเลย it's เป็นนัก possible ปราบ Cyrus มา still ก่อน has enemies อาจ at จะ the เคย academia. อาจจะมี That's why Cyno was คน so อาจมี insistent คน that ที่ he ไม่พอ report ใจ the เขา matter เพ to ราะ the สถาบัน authorities. ก็เป็นได้ I was there while they were going back and forth ไซโน over ถึงได้ it. บอกให้ไปรายงานกับทางสถาบันให้รับทราบ ตอนนั้นฉันก็อยู่ที่นั่นด้วย So Cyrus initially ก็รู้เหมือน hoped ตอน to แรก stop ไซ this รัส from จะไม่ going อยากเปิดเผยเรื่อง public. นี้นะ But แต่ why? จะทำไมกันนะเพราะว่าเขาถูกไซโนจับได้ถึงยอมรายงานเรื่องนี้ไซรัสน่าจะรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับบริหารของอย่างนั้นกันนะสินะ Oh dear. Oh, What on earth has that Cyno, old oh, fool really? gotten himself ต้องพัว wrapped พัน up เกี่ยวกับ in? เรื่องอันตรายหรอกใช่ไหม I do hope นี่แต่ he's แก not in นี่นะ danger. Oh, อ๋อ I almost จริง forgot. สิไซโน Cyno ยัง left ทิ้ง me ข้ this อ letter ความ to จด pass หมาย on ไว้ to ให้พวก you. เธอด้วยนะ He wrote it when he came เขา by เพิ่งเขียน earlier. เสร็จแล้วก็ส่งให้ฉัน He บอก realized ว่า you พวก might เธอ come อาจจะมา looking หา for เขา him. ก็ได้ดูดีซะด้วย Thank you. ขอบคุณนะฮะ What does it say? เขาเขียนว่าไงอ่ะ ดูหน่อยสิ เพื่อนๆเรื่องนี้ค่อนข้างซับซ้อน แต่ก็ไม่สนที่จะเปิดเผยโปรดเข้าใจ และอนุญาต
นุญาตให้ฉันดำเนินการตามทางเถอะเป็นชั่วคราวด้วยนะ ไม่ต้องตามมาจากไซโน My Ow. friends,
This is a เพื่ rather อนๆ complicated เรื่องนี้ state ก็ of น่าซับ affairs. ซ้อนและไม่ Unfortunately, สะดวก I ที่จะเปิด cannot เผย disclose more than โปรด that. เข้าใจ I ask และอ you นุ to ญาตให้ฉัน understand ดำเนิน and ตาม accept that เพียง I had to ดำเนินการ act ตาม alone เพียง at ลำพัง this stage. ในการ Don't ชั่ว tell คราว Matthew. ไม่ต้องตามนะ จากไซโน Yep, that sounds like เป็นจดห Cyno. มายที่ไซโนเขียนจริงๆนั่น Thank แห you, ละ Professor. ส่วนว่าอะไรนะอาจารย์ Please ซา do ซา not ดี worry. We will do all พว we กเราจะ can ค to อยปก protect ป้อง both ไซโน Cyno แล้ and วก็คุณไซรัส Cyrus. อย่างสุดความสามารถอย่าก้นไปเลย Traveler, Paimon, let's head to the Academia and regroup. อัลล่ากับเพมอนเดี๋ยวฉันจะกลับไปรวมตัวกับทุกคนที่สถาบันก่อนนะ อ๋อ ไปด้วยกันนี่แหละ ไม่ใช่แค่แบบให้เราไปเดี๋ยวไปด้วยกันนี่แหละนะฮะ โอเคสวัสดีทุกชมทุกคนกันด้วยนะครับ เมานิดหน่อย Bring it. เรื่องเริ่มจะเข้มข้นขึ้นมาแล้วนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนว่านี่หันในความที่งานจะมีอะไรแปลกๆนะ แต่ถ้าเกิดใครที่เคยเล่นผ่านมาแล้วผมว่ามันก็ไม่น่าจะเป็นองค์กรที่ชั่วร้ายหรอกเนาะ ผมยังไม่ได้เล่นอย่างเลยไม่แน่ใจนะครับ แต่ดูจากที่ตัวของเซฟซอสเขาอยู่ด้วยเหมือนกันก็น่าจะไม่ได้ชั่วร้ายเนี่ยนะ ไม่ได้แย่ไม่ได้อะไรหรอกนะ ก็ต้องดูต่อไปนะครับ I see everything. I see everything เดี๋ยวขอส่องก่อนได้ไหมไม่พูดเลยเหรอ โอเค You're here? I thought you were going โอ้ after. พวกเธอมาแล้วเหรอ I guess you ทำไม lost ถึ the ง trail. หาไม่เจอสินะ We went to Cyrus's house. เราไปที่พักของ No ไซ one รัส was มาแล้ว there. แต่เขาไม่อยู่ Cyno got ไซโด there เองก็ไป before ที่ us, นั่นทั but นที he was long หลังจาก gone by the นั้น time we ก็จาก arrived. ไปเลยอ่ะ He didn't say where he was going? เขาไม่ได้บอกเหรอว่าตัวเองจะไปไหนอ่ะ No. ไม่เขาทิ้งฉันหน่อยเอาไว้ให้พวกเราฉบับหนึ่งบอกว่าอย่าตามเขาไปเฉยๆอ่ะอะไรนี้บอกข้อมูลที่ซาฮาฮาดิบอกให้ Can't say I'm surprised. ไม่แปลกใจ Typical Cyno. ไอ้โนเจ้าวันนี้นี่Anyway, some updates on progress ส่วน on ฝั่ง our end. เราเมื่อ I กี้ drew เพิ่ง the จะวาด emblem ตา from สัญลักษ memory ณ์นั่ again, นขึ้น but มา in ใหม่ more จากความทรง detail จ this time. ำครั้งนี้วาดได้ละเอียดกว่าเดิมโอ้เป็นหลังการเลยนะนั่นเองฮะ I checked some ancient texts for a similar หลั design. งจากเทียบกับห The นัง one สือ I โบราณแล้ found ว was a little blurry, ถึงหนัง but ถึ the งภาพหนังสือ similarities จะ in the general ค่อนข้าง form เลือนลาง and certain แต่ยัง details ดูอ were อกว่าเป็น clear รูป enough to ร่าง confirm a และองค์ประ match. กอบของทั้งสองมีความคล้ายคลึงกันอยู่บ้าง Yeah, and we're lucky we found anything ใช่ at all. อีกอย่าง It turns out ตรา the สัญ emblem ลักษณ์ was นี้ all ก็ but เกือบจะสูญ lost หาย to ไปแล้วด้วย history. ซ้ We scoured ำพว the กเราเอ entire งสอง academia คนก็ collection, หาจน and that ทั่ว book ห้อง was ส the มุ only ด one with a แต่ record ก็ of the ยังเจอแค่ห motif. นังสือเก่าๆเล่มเดียวที่พูดถึงมันน่ะ Meanwhile, Arav อีกอย่า managed ง to get อา Uraka to รัสสอบ disclose ปาก his ค source. ำราก้าเกี่ยวกับแหล่งที่มาของข้อมูลที่เขาได้มาด้วย The one who told him ค about นที่บอกเขาว่า Cyrus's ไซรัส embezzled ได้รับ funds เงิน was ก้อ a น young โตมา man จาก from ทะเล the ทราย desert. คือชายหนุ่ม According to รูปร่าง Uraka, หน้า he ตา had a ดู striking วัยรุ่น presence and was และเป็น well ชาวทะเลทราย educated. ว่ากันว่าท่าทางไม่ธรรมดาแถมยังมีความรู้ด้วย Apparently, the two met in the tavern over a เออ game of ใช่ cards. รา The ก้า guy claimed to be in the city ได้ for เจอ business as ฝ่าย part of a merchant ฝ่ายตอนเล่น caravan. การ์ดอยู่ในร้านเหล้าเด็กหนุ่มคนนั้นบอกว่าตัวเองมาทำธุรกิจกับกองคาราวานในเมืองอ่ะ Uraka was intrigued when he heard what his Uraka new acquaintance had to ได้ยิน say สิ่งที่เขา and พูด brought up the ก็ idea เกิด of extorting ความคิด Cyrus ที่ for จะ Mora. เอาเงินจาก The guy ไซ encouraged รัส him to go เพื่อ ahead จะ with หา it เงินสัก and ก้อน handed him some ซึ่ง pen and ฝ่ายก็ paper ช to ม write the พร้อม letter. กับอะไรนะพร้อมกับพ่อปากกาและกระดาษให้เขาเลยอ่ะ I see. นี่เอง So it could be that this มีคน person ทำ planted อะ the ไรกับ paper กระดาษแผ่นนั้น intentionally. แล้วสินะ So, how do we find งั้น this ตอน guy? นี้ Did เด็กหนุ่ม Uraka say where ที่ he is? ราก้าพูดถึงก็อยู่ที่ไหน He doesn't know. เขาไม่ He รู้ claims not to have seen him เขาบอก since ว่าหลั that ง day จาก in อ the อกจากร้าน tavern. เราไปก็ไม่เคย The เจอ man gave him คน some คนนั้นอีก tips เลย on how to carry out หลัง the จากนั้นเขา extortion. ก็ทำเรื่อง But พวก from นั้น then ด้วย on, ตัวคน Uraka เดียว was ตาม acting คำแนะนำของ alone. อีกฝ่าย Nephis and Arav have gone to meet the Court of เนฟิส 30 กับ and อารั review ฟ the city's ก็ไปตรว entry จ and สอบ exit การเข้าออก records. ประตูเมืองกับกลุ่มภาคี30มาแล้ว Also, Nephis Yeah. admitted that the Temple เน of ฟิส Silence บอ of ก the ยอม Academia รับ is ว่า just a นี่ใน facade. ความเงียบงันที่อยู่สถาบันปัจจุบันเป็นแค่ฉากปลอมบังหน้า
The true Temple of ที่แห่ง Silence ความเงียบ once งันที่ came แท้ to จริ the ง rainforest to เคยมา establish ที่ a ป่าฝน collaboration เพื่อ with ส the ร้างความร่วมมือ academia. กับสถาบัน But แต่ as time went กำลัง by, the แต่ sages การเวลา gradually became เปลี่ยน corrupt ไป and foolish. ต่อนักปราชญ์ก็กลายเป็นพวกอวดดีแล้วก็โง่เขลา The Temple of Silence ที่แห่ง felt ความ that เงี they ยบ could งัน no ก็ไม่ longer สามารถ trust เชื่อ the ใจสถาบันได้ academia อีกต่อไป and ended the partnership. ทำให้ความร่วมมือ They ในตอนนั้น retreated back to the ลง desert about 400 คน years พวก ago. นี้หวนคืนสู่ทะเลทรายตั้งแต่เมื่อ 400 ปีก่อนด้วยซ้ำ Ever since its inception, อง the ค์กร Temple นี้ of ปกป้อง Silence อาร has ย been ธ the รรม guardians of และศรัท King ธา Deshret's ที่เกี่ยวข้องกับ civilization ราชา and ดิชั belief ด system. มาตั้งแต่ก่อตั้ง They traveled พวก throughout เขาเดินทาง Sumeru, ไปทั่วสุสาน sequestering ทิศ and เพื่อ guarding ผนึก any wisdom และจั that ดการ posed กั a บภู threat มิ to ปั the ญญา people's ที่เป็นภัยคุกคาม livelihoods. ต่อประชาชน At its roots, เดิมที it was a มันควรจะ legitimate ชี้ and นำผู้คน reputable ไปสู่เส้นทาง organization ที่ถูกต้อ whose ง purpose was และ to เป็นอง guide ค์กรที่ people สร้างค towards วาม the right ชอบ path. ธรรมตามกฎหมาย The academia of the day knew การ that the ยุ split ติ would ความร่ damage วม their มือ reputation ไม่ if ควร it เป็นดี became a ต่อ matter ชื่อ of เสียงของ public สถาบัน knowledge. ดังนั้น And so, พวกเขาสร้างองค์ they กร set ปลอม up a ขึ้นมา dummy เพื่อปก organization ปิด of ค their วามจริ own ง to นี้ conceal the truth. Not only that, but they ปก managed ปิ to ด keep มา up หลา the ยร้อย charade ปี for เลยเหรอ hundreds of เนี่ย years. So how did Cyrus become เห็ acquainted น with ความ the มีนั้น true หาย Temple ไป of หลาย Silence ปี if แล้ว they left ไซ centuries รัส ago? ก็ไปเกี่ยวข้องกับพวกเขาได้ยังไงกันแน่ I'll bet that's the question that bothered เกรง Cyno. ว่าไซโนเอง Probably ก็ why he ไม่ went รู้ after เรื่อง him นี้ in เหมือน such a กัน rush. เพราะงั้นเขาถึงได้รีบร้อนมาก Whoever is behind this, ท่านแรก getting การ Uraka to ใช้ extort ประโยชน์จาก Cyrus อุรา was ก้า only เพื่อ the ข่มขู่ first ไซ step รัส of the plan. เป็นคนร้ายก็ต้องการให้ Their true goal in ไซ doing รัส so ถึงตา was จัน for รัก Cyrus บน to จด see หมาย the นั่นแหละ emblem on the letter. He must have recognized it right ไซรัส away. ต้องจำสัญลักษณ์นั้นได้แน่ That'll be why he ๆ didn't เลย want ไม่ to อยากเปิด involve เผ the ยเรื่องราว authorities. เขา He คง probably อยาก hoped จะ to จัดการ take กั care บ of เรื่อ the งนี้ whole ด้วยตัวเอ thing ง by himself. แต่ไม่คิดว่าจะถูกไซโนจับได้ Unfortunately ซะ for ก่อน him, Cyno had other plans. Since the desert is where the แต่เมื่อ Temple วิ of หารความเงีย Silence บงันมาจากทะเล originated, ทราย that is in all Yes, let's likelihood go where to Cyrus the went. I have to go after him. ฉันจะไปหาเขาให้ได้ Really? นายจะไป Are ทะเล you ทราย sure เนี่ย that's นะ a good idea with how จะ you ไม่เป็นไรเหรอ respond to the heat? นายทนส Why ภาพ don't we send แวด someone ล้อมของ else? ทะเลทรายไหวเหรอให้คนอื่นไปแทนดีกว่ามั้ง I should be fine as long as ถ้า I มี bring น้ำเพียงพอ plenty ก็ of ไม่เป็นไร water. อีกอย่าง Besides, ฉันมีรางสังห I รณ์ just ว่า can't shake this มัน ominous ที่ดี feeling that if we don't มันจะ catch รี up บ to ตา them มไป soon, จะดีกว่านะ Everyone, I have news from the core of ทุก 30. คนมีข่าวจากทางกลุ่มภาคี30แล้วล่ะ Master. อาจารย์ Oh, so that's นี่คือ Nafis, Tainari's อา master? จารย์ของทานาลีเหรอ Oh, we're finally ว้าว getting เพิ่ง to จะเคย meet เจอ him ตัว in จริงครั้งแรก person. นี้สวัสดี It's a pleasure to meet นี่ you, สวมเดียวกัน traveler เป๊ะเลย Paimon. ยินดีที่ได้พบนะ ขอล่าอภัยหมด Several independent eyewitnesses have เป็น reported พยาน seeing หลายคน Cyrus and Mahamatra บอกว่า Cyno ไซรัส leaving และ the ก็ city เจ้าหน้า at ที่มหา different ตราไซ times. โนออก Both จาก were เมือง heading ไป in the ทาง direction of คาราวา Caravan นิปาต Ribat. เมื่อช่วงเวลาที่ต่างกัน I was going to suggest ต that อน you แรกฉัน join ก็อยากจะ forces แนะ with นำให้ the พวกเธ core อ of ร่วมมือ 30 กับ in กลุ่ม this ภาคี case. 30 นะ However, แต่ว่า as I'm sure you've ฉัน already เชื่อว่าพว heard กเธอ from ค all งได้ยิน Hatham and Kave, ไอ้ the ตั้มกับ Temple คา of เว่บอก Silence แล้ is ว involved. ว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับวิหารในความเงียบกัน The Academia has made a ใน number อ of ดีตทาง decisions สารบัญ throughout ได้ history that ทำเรื่อง I'm ที่น่าอับ ashamed to อาย talk ไม่น้อ about. ยกระทั่งฉั It น may ยัง well รู้สึก be อับ that อาย no ที่จะ better พูดถึ choice ง was เลย available to them. ถึงจะ Those ใจก็ actions are ตามสุด nonetheless ท้าย a มันก็ stain น่า on ละอายอ our ยู่ดีนั่นแห legacy. ละ I won't attempt to ฉันจะ make ไม่ you บังคับให้ทุก understand คน the ต้องมาเข้า Academia's ใจ perspective. แต่ในตอนนี้เป็นเวลา Now ที่เรา is the ต้อง time ล for งมือ action. I understand อา where จา you're รย์ coming ผม from, เข้าใจความรู้ Master. สึกของคุณนะ But I'm แต่เรื่องนี้ afraid มันดู the ซับซ้อน situation กว่า might be ที่พวก more เราคิด complicated than we ผม thought. ว่าบางที I think คนหลีกเลี่ยง we need to การ keep แบ a ก low แย่ให้งู profile ตื่น or มาก risk making things worse. Good point. ก็จริง If Cyrus is ถ้าเกิดว่า involved ไซ with รัส the มี other ส่วนเกี่ยวข้อง side, กับอีกฝ่าย or แล้วก็ worse, if he's fallen into their หรือ hands, ใน and สถานการณ์ที่เหลือที่สุดหรือเขาตกไปอยู่ในกำมือของอีกฝ่ายเลย แล้วก็ everyone, we have to get Cyrus and Cyno Cyno back กลับมาที safely. We พ cannot วกเราจะ afford เสี to ยเวลา lose เขา them. แต่พวกเราจะเสียพวกเขาไปไม่ได้เด็ดขาด You เว know ลาเลย what? Whatever you need, ต้องการ we ความช่วยเหลือ got ใช่ you ไหม covered. เรามีปัญหา Really? เองเหรอ Wonderful. เยี่ยมไปเล You ย have my most
sincere พวกเธอ gratitude. จากก้นด้วยหัวใจเลยนะ Arav and I will continue to ต่อ follow ไป up ฉัน on กับ the อา lead ราฟ from จะเริ่มตรวจ Uraka. สอบเรื่อง Kave, ต่างๆ Scribe จากอารัก Alhaitham, กา I'd like to ask ส่วน you เรื่ to องใน cover วั the ง duties of ยา the House of ฉัน Dana. จะมอบหมายให้เป็นหน้าที่ของสมียนเอาไอเทมแล้วก็คุณท้าวเวทก็แล้วกัน Tainari, แต่เราดิ you are planning to go นายจะ into ไป the ทะเลทราย desert, ใช่ไหม correct? I am. ใช่ครับ Kave, ท้าว I'll เว be เรื่องนี้ okay. เดี๋ยวฉันจัดการเอง You stay นายอยู่ behind เชื่ to อไฮ help ทัม Master แล้ว and ก็อาจารย์ Alhaitham. ที่สถาบันเถอะนะ Well, if you're ถ้า sure. นายพูดอย่างนี้นะ Okay. ก็ But ได้ be งั้น careful. ก็ระวังตัวด้วยกันละกัน Thank you all. งั้นก็รบกวน Arav, let's go. งั้นก็รบกวนทุกคนด้วยนะเอาล่ะไปกันเถอะเสียงอาจารย์โคตรเข้ม You'd เลย better get moving. Don't forget to ask รีบ for มือ help เถ when อะ you need it. ถ้าเจอปัญหาหรือสถานการณ์ยากลำบากอย่าลืมรีบมาบอกความช่วยเหลือแล้วกัน Will do. Let's go
แน่นอนอยู่แล้วทานา Hopefully ริ we can เรา catch up with Cyno รีบไป before กันเถ it's อะ too อา late. ศัยจังหวะที่ไซโนยังไปไม่ไกลกัน Knowing him, he's probably เรื่องความ covered เร็ว a ของ fair เขา distance น่าจะไปได้ already. ไกลแล้ว But we still have a แต่ shot. ก็นะ Let's เอง take ตาม it. ทันรีบออกเดินทางไปกันเถอะโอเคสวัสดีสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมที่ผมเมื่อกี้นี่ไม่ใช่อะไรนะผมลืมว่าผมไม่ได้เอาอะไรนะไม่ได้เอาไอ้นี่มาไม่ได้เอาคีริตมาเป็นไอ้ด่าก็แบบOkay, we made it to โอเค Caravan เรามาถึง Lodge. ที่คารานิบาตแล้วจะเริ่มตรวจสอบจากตรงไหนดี Maybe we should ask the ไม่ nearby ถามพนั guards ก if งานที่อยู่ they've แถวนี้ seen กับจะดี anything. มา Hold on. เดี๋ยว Look ก่อน over there. ดูนั่นสิ เอ๋ Dia? นั่นมันดิยานี่ดิชา You sure you want to brave the desert alone? นายจะเข้าไป I ทะเล mean, ทรายคนเดียว it's กัน your เหรอ choice at the end of the แต่ไม่ได้ day. เกลี้ยกล่อมนายหรอก Still. นะ แต่ว่า It's not my first time. I'll be ไม่ได้ไป fine. ครั้งแรกสักหน่อยไม่มีปัญหาหรอก Cyno. ไซโน่นี่ If you're really going to go ถ้า through นายตัด with สินใจ this, ไปแล้ว then at least สิ่ง take น้อย our ก็แบบว่าเรา advice. เถอะ When พ you're วกเขาบิน packing มาก for กว่า your ที่ trip, คาดการณ์เอา budget ไว้ for สัก5 5 วันเถอะ days นะ more than you plan to spend out there. Makes sense. อืม Okay, I'll go ได้ get ready. เดี๋ยวฉันจะไปเตรียมตัวก่อนอาจจะเอ๋ตัว Thought เอ we ง might find you here. เจอทัก You're ที trying นะ to retrace นายอยู่ Cyrus's ที่คาราวา steps, ได้ป่าจ aren't ริง you? ๆด้วย นายจะไล่ตามไซรัสนายควรจะตามไซรัสมาสินะ Didn't I tell you ก็ not บอก to แล้ว come ไม่ใช่เหรอ after ไม่ me? จะตามมา I thought ไม่ I had ตาม a มาเร็ว good ขนาด lead นี้ on. เนี่ย Sorry, but แต่ we แหม never พวกเราไม่ได้บอกว่าจะไม่มากับนายนี่นะทำไมนายตัดสินใจคนเดียวอย่างนี้ล่ะ ไม่ดีนะ Nothing personal. ฉันไม่ได้มีเจตนาอื่นหรอก Just a เป็นเรื่อง complex ซับซ้อนมาก situation. ถ้าเป็นไปได้ And I'd ฉัน rather ก็ไม่ not อยากจะ involve ให้ใคร anyone เข้ามา else เกี่ยว if ข้อง I can เลย help it. Takes a special kind of person to get Cyno คนที่ chasing สา them มารถ all the ทำ way ให้ out ไซ to โน่ Caravan ไล่ Reba. ตามจะมาถึงที่คาราวาได้ได้ ต้องไม่ธรรมดาแน่ But why แต่ so วัน coy นี้ today, huh? ได้ทำตัวห่าง You เหิ only น gave us his age and description. ห่าง Why ห่าง can't you เหิน reveal his พันโห name? Is he พันโหก็ Sumeru มา most ว่ะ wanted or something? แต่วันนี้นี่นายทำตัวห่างเหินเกินไปแล้วนะ ถามพวกเราแค่ว่าเคยเห็นชายชราที่แต่งตัวแบบนั้นมาก่อนหรือเปล่าเรื่องนี้ไม่ยอมเปิดเผย หรือจะเป็นผู้ร้ายหลบหนีก็ไม่สามารถเปิดเผยต่อสาธารณะได้อะ Oh, also, อ๋อแล้วก็ hey guys, ไม่ได้เจอ it's been a while. ไม่ได้เจอกันทานในทุกคน Dia and Candace. ดิชาเคนเดสที่เจอกันเลยนะที่ได้เจอกันอีกครั้ง Before อ่ะ we were here. You're looking well. นี่พว Glad ก to เธอ see แข็ง it. แรงก็พอแล้วล่ะ ขอบคุณมากเลยนะ Candace and I came to ฉัน Caravan กับเคน Reba เด on สมาทำธุระ business. ที่คาราวา We ดิปัต ran พอ into ดี Cyno as he ได้ was เจอไซ asking โน่ about some ก็เลยกำลัง elderly จะถามถึง gentleman's เบาะแสของ whereabouts. คนหนึ่งนั่นแหละ Some people say they คนใน saw คาราวา him. ดิปัตเคย Guess เจอ he ชาย stood ชรา out as ที่ an ถาม older ถึ guy งเขา heading อะ into นะ the desert ไอ้ alone ที่เขา with ถาม just ถึง a อะนะ sumpter beast in คนนั้น tow. อายุไม่น่า Very จะ few น้อย supplies. แต่กับพาสตัมเบอร์บีสเข้าไปในทะเลทรายคนเดียวแถมดูไม่มีเสบียงอะไรติดตัวไปด้วย That's got to be one heck ต้อ of ง a มีเรื่องอะไร story แน่ there. ถึงต้องรีบขนาดนั้นน่ะ Cyno, it's okay ไซ if โน่ you can't tell us ไม่ใช่ anything เราบอก about the ชื่อก็ไม่เป็น case. ไร But let us บอ know กฉัน how หน่อย we ได้ can ไหม support you. ว่าพวกเราพอจะช่วยอะไรได้บ้าง We're here to help out What about whatever you her? need. The คน more people we ช่วย have ยิ่ง working เยอะ on ก็ยิ่ง this, หา the ตัวคน quicker we'll be able to ที่นาย find the ตามหา person เจ you อแน่นอ seek. นนะ No, it's not ไม่ that simple. มันไม่แค่นั้นหรอก If I'm กลัวว่า right, เขาจะ he'll be doing everything he ต can บ to เลี่ยงพวก avoid เรา us. มากกว่า We spoke with Zaha Hadid. พวกเรา From ที่ what ฟัง she ซาฮา said, ฮาดีพูด it's มาแล้ pretty ว clear that he เห็นได้ wants ชัด to เลย try ว่า and solve this คุณ on ผู้ his ชายคน own. นั้นคงอยากจะจัด It การ won't เรื่อง be นี้ด้วยตัว easy เอง trying to find him in the การตาม desert when หา he's การตาม deliberately หาคน trying ที่ to จง cover ใจ his ซ่อน tracks. ตัวอยู่ที่ทะเลทรายไม่ใช่เรื่องง่ายเลย Sounds like this is เห far มือน more จะเป็นสถานการณ์ complex ที่ซับ than we ซ้อนกว่าที่พวก imagined. เราคิดเอาไว้เยอะมากเลยล่ะ Still, if he started Oh, from yeah. Caravan Reba, ถ้าเขาเดิน the จาก chances คาริ are วา that นิ his ปัต route ไป took him past our village. งั้นก็มี You โอ may กาส as สูง well ที่จะ ask ผ่าน if หมู่บ้านอา anyone รู there has seen him. นายลองไปถามที่หมู่บ้านอารูดูสิว่ามีใครเคยเห็นเขาบ้างนะ My thanks to you both. ขอบคุณมากๆเลยนะ Once this is ไว้ resolved, จัดการ I เรื่องนี้สุด will เมื่อไหร่ find a way to จะ repay กลับ you. มาของพวกเธอทีหลัง Ah, come โอ้ on. ไม่ต้อง No จริง need to ข get นาด all ไม่ต้องจริง serious. จังขนาดนั้นก็ Just ได้ buy a round of ได้ drinks กลับเข้า next เมือง time ไป we're ดื่ on ม the เหล้าด้วย city กัน or สักนิด something. สักหน่อยแล้วนายก็เลี้ยงด้วยนะ That's a โอ deal. เคตกลงตามนั้นเลย
All right. So, งั้น you ต่อ all ไป set? ก็ Yes, อ๋อ we'll handle it from เดี๋ยว here. พวกเราจัดการเองขอบคุณนะ Thank you again for ความ your หวัง help. ดีของพวกเธอฉันจะ I จด don't take จำเอา it ไว้ for granted. All right. Then โอ we'll เค leave you to it. ที่ไปเถอะ Just remember, if you ถ้า change ต้อ your งการ mind and need กำลั some งเสริมก็ reinforcements, มาหาพวกเรา we'll ที่ be นี่ได้ here. ก็พอก็มาหาพวกเราที่นี่ก็ได้แค่นั้นแหละ And don't think you'd be อย่า imposing. เกรงอกเกรงใจ You กัน can ไป depend เล on ย us. เรื่องของพวกเธอก็คือเรื่องของฉัน Don't worry, we'll keep him ไม่ out จะ of ได้เลย trouble. พวกเราจะจับตาดูเจ้านี่เอง ก็คือต้องเนียนละโอเค Never to get หวัง themselves ว่าเรื่อง into. ราวจะไม่ได้ยาวเกินไปนะ I just hope it Yeah, isn't how? too dangerous. Get off God's bow. ข้าแต่ท่านเทพเจ้าขอให้คนดีได้รับคุ้มครองด้วยเถิ And ด give them your protection. โอเคสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับงานนี้ติดวาร์ป วาร์ปอย่างเดียว Hold on. เดี๋ยว There's ก่อน a few things I'd like ฉั to นมีอะ clear ไรบาง up. อย่างจะพูดอะ Go on. อะไรอะ So, คื after อ you หลัง left จาก the ที่นายออก campsite, จากแคมป์มา we had a longer talk. แล้วก็ไม่ได้คุยกันเลย อ๋อ Clearly, we've only เป็น scratched อะไร the ความเรื่องกัน surface of นะ the Temple มี of ปัญหามาก Silence มายจริงๆนั่น question. แหละ It doesn't องค์ก surprise me ร at ใน all ส that ถา the บั one น in the มันเป็น academia ของ is a ปลอม fake. เลยฉันพอจะเดาได้ Do you have any connection with ได้ the มีความเกี่ยว Temple ข้อง of อะไรกับวิหารใน Silence? ความเงียบงันงั้นเหรอ มีสิ I do. I trust thử you're biết all xin mấy aware ông bạn of the học sinh mà spirit chả- that gives me my เอ่ power. อมานูบิส Hermanubis, the original founder เขา of เป็น the คน Temple สร้า of งวิหาร Silence. จากความเงียบงันขึ้นมา สวัสดีครับคุณสโลแบ็กนะครับผม ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมครับผม Due to my unique ฉัน constitution, มีร่างกายที่พิเศษ I was put through a ตอนเด็ number ก of ฉันต้องผ่าน trials in the บททดสอบ desert when มาก I มาย was ในทะเล younger. ทราย Later, ต่อมา I met ได้ the พบกับอา professor, จารย์ and he แล้วอาจารย์ brought ก็ me พา to ฉันกลับ Sumeru มาที่ส City. มิรุ But my long memory of live that you, time Yonder, is eh? hazy. ความทรงจำพวกนั้น I มันก็ can't เลือนลาง recall มาก much. It's a good thing that Kave ตาสัญ noticed ลักษ the ณ์บนจ emblem ด on ห the มาย letter. พอดี Without เขาได้ that, สังเกตเห็น I don't ไม่งั้น know ตอน if we นี้ would have พวกเรา connected คง the ยังไม่ dots สังเกตเห็นว่า and อาจารย์มีอะไร realized ผิ there ด was ปก more ติ to หรือ this เปล่า case than mere extortion. I did not recognize that ฉั symbol น at จ all. ำนั้นไม่ได้เลย Whether that's because I've never นั่น seen ก็พูด it, ยาก or because my จะบ memory อกว่า fails me. เป็นเพราะไม่เคยเห็น หรือเป็นเพราะความทรงจำที่เลือนลาง Yeah, you're right. จริงด้วยแฮะ Thank goodness for ก็ต้องขอบคุณ Kave เขาที่ and พบ for เรื่องนี้ Alhaitham's diligence แล้ว during ก็ his ต้องขอบ time คุณ as อาเม acting ตัม Grand ด้วยนะ Sage. ที่เคยเป็นรักษาการมหาปราชญ์ Cyrus ไม่ must ใช่ have รักก็ recognized ต้อง it right จำส away, ถานกัน right? ได้แน่ๆไม่งั้นเขาคงไม่จงใจปกปิดความลับ ไม่แน่นะว่าความสัมพันธ์ของเขากับวิหารความเงียบงันนี้อาจจะยิ่งใหญ่กว่าที่นายคิดก็ได้ I suspect so too. ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน Professor has never But I once haven't mentioned heard the of Temple of Ogani Silence in ต่อให้พูด conversation. ถึง And whenever the Hermanubis, conversation turns to เอาการประดับหน้า Hermanubis and the แต่พูดกับ concept ตื้ of นๆ spirit ไม่เคยลงรายละ indwelling, เอียดลึกๆมาก่อน he avoids going into any depth. Well, speaking of จริง avoiding สิ things, นั่นก็คง you รู้ do realize, don't ใน you, เมื่อ now ฉัน that กับ we've คัน caught หา up ตาม with มาทันแล้ว you, you're stuck with น่า us จะเป็ for น the คน rest เดียว of the ต่อ way. ไปไม่ได้ละสิ I am ใช่ aware, ฉันรู้ and I have ฉันเอง accepted ก็ it. ยอมรับแล้วล่ะ Or rather, คนจะไปบอก I ว่า don't see คน how จะ I บอก could ว่า manage to ditch you การ en สกัดพวก route. เธอออกมัน So, ยากเกิน I might as well accept หลั that ง you're จากที่ coming ฉัน with พิ me. จารณาแล้ว ก็ถึงจะยอมรับความจริง That's right. Fact แน่ is, we're coming แล้ว with you whether you แน่ like it แล้ or ว not. So the best option ไม่ now ว่า is ยัง to ไง try พวก to เราก็ look ต้อง out ไป for กับ each นา other. ย แบบเนี้ยต่อให้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นพวกเราทุกคนจะได้ดูแลกันได้ไง จะทิ้งพวกเราไว้ไม่ได้ขาดเลยนะ Fair enough. ได้ Then at Wake least up, let me man. buy you a She's drink a once we're little back bit, in the city. Works for me. ได้เลย All right, off Okay. we go. ไปฐานทหาร Let's ยาน start ของ by ที่นี่กัน seeing เถ what อะ the นะ guards here can tell us. Hello. สวัสดี Mahamatra Cyno? มาถอดท่านไซโน I'm looking for someone. So I'd like to confirm Think any that recent happened foot for traffic you. in and out of our เลยอยากจะ village. ยืนยันเกี่ยวกับการเข้าออกหมู่บ้านอารูช่วงนี้กับนายหน่อยดิไซโนอธิบายรูปลักษณ์ภายนอกของไซรัส และก็สิ่งที่เขาพบเห็นตัวด้วย A man matching that description passed by Aru Hindi ka village voting not mo. too long Hindi. ago. He stopped by to load up on Aru ay food may and nani water eh. and feed his sumpter beast. Then he was on his way.
หาพอดี เอาใหม่คนที่คุณพูดถึงเมื่อกี้เพิ่งจะผ่านไปไม่ทันนี่เองแต่เขาได้เติมน้ำดื่มแล้วก็อาหารที่นี่หลังจากให้อาหาร Stamber Beast แล้วก็ออกเดินทางอีก Where was he going? เขาไปทางไหน Let me think. ให้ฉันคิด He ก่อน took a นะ seat by the นั่ง entrance อยู่ of ตร the ง village ปาก for ทาง a เข้าบ้าน while อยู่สัก and had พั a ก brief chat แล้ว with ก็ the มีคนที่ person มา who ส่ง came to น้ deliver the ำมันจะพูดว่า water. ตอนนี้ตรงนี้ He ที่ said he was Oasis แต่ headed เขาไม่ได้พูดว่า Oasis ไหน somewhere นะ near an oasis. But do you have a คุณ map? มีแผนที่ไหม I can mark out ช่ว the ยทำสัญ direction ลั he กษ was ณ์ heading and ทิ the ศ best ทาง routes to ให้ any nearby ที่เขาไป oasis. ให้ แล้วก็เส้นทางที่ไปโอเอซิสแถวนี้ให้คุณนะ I have one. ฉันเอามาแล้ว Mark away. เชิญใช้ได้เลย Great. เยี่ยมปั๊บ There you go. เรียบร้อย Thank you so ขอบ much. คุณมากไหม You were a ช่วย great ฉัน help. ได้มากเลยล่ะ You've got a really คุ good ณจำ memory. ดีมากเลยอ่ะ Ah, you're ฮะ quite ไม่ต้อง welcome. เกรงใจ Just นี่ doing เป็นเรื่ my องที่คน job. จะทำอยู่แล้วนั่นแหละ Best of luck. ขอให้ว่าคุณ I hope ตามหา you คนที่ find ต้องการ him จะ soon. คนที่ต้องการเจออย่างราบรื่นนะ นี่น่าจะใกล้จบแล้วปะแบบว่าเป็นบทที่3เนี่ยแบบเขาเรียกว่านะเป็นไอ้นี่ตอนที่3แล้วอะ The temperature's just right. Ah, but this isn't the best spot to lie down. Bring it! เรื่องคิดไม่เข้าใจว่าข้างๆต้นไม้เขียนนี่ยังไงไม่เอาไม่ตีขี้เกียจตี อย่ามาอยู่กับกล้อง โอเคเอาแสบตา Hold on. เดี๋ยวก่อน I see some people ไม่ over มีคน there. อยู่เก็บเลย Do you think it's เรา safe to ถาม ask ว่า them เขา what ตัว they นี้ know? ว่ามีข่าวอะไรบ้าง Should be. ได้เลย I'll go. ฉัน No. ให้ฉันจัดการเองดีกว่า เซนโดโดนขัด Why can't Eh? Cyno go talk to them? ทำไมทางนี้ถึงบอกให้เขาทำเองดีกว่า Given my background, Shan. appearance, การ and แต่ the งตัว way I รูปลักษณ์ dress, ภายนอกของฉันค่อนข้างพิ I เศษ might สำหรับ not ชาว be ทะ the เล most ทราย welcome เพื่อ visitor ความปลอด here. ภัยในคนที่มี Just ฐา in นะที่น่าเชื่อ case. ถือทำดีกว่า It's นะ probably better to let a more neutral party handle โอ้ things. แค่สีหน้าก็ไม่น่าไว้วา Hello งใจ there. สวัส I ดี hope I'm not หวังว่าจะ interrupting. ไม่ได้มารบกวนพวกเธ My อนะ friend and I are looking for ฉัน an กับ elderly man เพื่อน who's กำลัง gone ตามหา missing ชาย around ชรา these ที่ parts. หายไป Any พอจะ chance ข I อ could เว ask ลา you a คุย couple กับ of พวกเธอหน่อย questions? จะได้ไหมเพชรทอสถึงไงฮะ A missing person, huh? อ๋อ Sure. หาคนอย่างนั้นเหรอ What do you want to know? แต่ทีนี้สินายอยากถามอะไรล่ะ I'm just wondering if you've seen อีก him. ฝ่ายหน้าตาประมาณนี้ Let นะ me give you the details. So, a silver-haired guy in a ช long ายชรา robe, ผมขาว culture สูง type ผ้า with คลุม thoughtful หน้าตาสด eyes, ใสร่า and สง่างาม he's traveling alone. แถมยังเดินทางไปตามลำพังอีกด้วยเหรอเนี่ย He'd stand out like a sore คน thumb นี้ค่อนข้าง around มี here. เอกลักษณ์นะ Yeah, sounds like the Sai kind of guy si, we'd man. remember if we saw ถ้าเคย him. เห็นแล้วก็ไม่น่าจะลืม He's looking behind me. ก็มองคนที่อยู่ข้างหลังนั่นเหรออาจจะเอ๋ Uh-oh. เอ๋ That guy is คนนั้น looking มาทางนี้น้อง our อ่ะ way. Your friend over there รูป stands out ลั a กษณ์ lot ภายนอก too. ของคุณผู้ชายคนนั้นค่อนข้างมีเอกลักษณ์ดีนะ เอ้า Hey, aren't you นี่ Cyno, the นั่นคือ general ท่านมหามา Mazamachi? ทาไซโนไม่ใช่เหรอ Yes, that's me. ใช่ฉันเอง You don't seem ก็ surprised เหมือน that นาย I ที่แปลก recognized ใจ you. ที่มีคนอื่นรู้จักนายเลยนะ It wouldn't be the first time. นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่ได้เจอนี่ Oh, you're โอ้ the one นาย looking for กำลัง the ตาม old หา man who's คน gone อยู่ missing, สินะ aren't you? I have a bad feeling วั about นนี้ this มีบางอย่าง guy. ผิดปกติ Someone's อะไร on กัน edge. นี้อ่ะ You don't เรื่อง trust ระแวง me ฉันแล้ว much, งั้น do เหร you? อ
No need to hide it. ไม่ต้องปิดบังหรอกนะ I understand why ฉันรู้ว่า you're เธอ wearing it. สงสัยอะไร Still, ที่หนูว่าเวลานี้ you came to เธ us อจะหา asking คน for ที่ help. อะไร Do นะ you want it or not? ก็เหมือนว่าพวกเธอจะเป็นคนมาถามทางเองสินะ I thought you were a group of ฉันนึกว่าพวก merchants. เธอจะเป็นนักธุรกิจธรรม Seems ดา I ๆ was ซะอีก mistaken. แต่เหมือนตอนนี้ฉันไม่น่าใช่แล้วล่ะ Your ลูก henchmen น้องของ don't นาย look ดู like เผิน much, ๆอาจจะดูชื่อ but something tells me they put up a better fight than most mercenaries. Hey, เฮ้ย hear that, พวก guys? นายกลายเป็นลูกน้องไปแล้วเหรอ You're my เนี่ย husband โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ Suits me. As long as I get เงิน paid หมา for งาน it. ก็เดินไง Just cut to the chase เลิก already. อ้อมขอกับพวกเขาได้ I'm running แล้ out ว of ฉันเบื่อได้ง่าย patience. อยู่แล้ว All เฮ้ย right, ก็ได้ all ก็ได้ right. Come with me. มา All of you. กับฉันดีกว่านะนายจะพาพวกเราไปไหน Don't you want to find your เราตาม friend? หาคนอยู่ไม่ใช่เหรอ Silver-haired, long-robed, ชายชราผม culture type with ขา thoughtful ว eyes? สวมผ้าคลุมมาตาสดใสอะไรสักอย่างงาม Sounds like there's a ในสาย whole ตาของพว other กเธอ side ใส่ to แล้ว Cyrus I didn't know เป็นแบบ about. นี้ท่านแหละใช่ไหมรู้จักด้วยเหรอ So you know where he is. นายรู้จักไซรัสแล้วนายนายรู้ว่าไซรัสอยู่ไหน Just follow me. ก็แค่ตามฉันมา แล้วฉันจะได้พวกนายจะได้เจอเขาไง ตอนเปิดมาคือ เดียว คน Those พวกนั้น guys นะ are ว่าระวัง pretty ตัวดีนี่ cautious. They ตรง just คน have มาคุย one กับเรา person แต่ try to talk คน to เดียว us. These are the guys we've been ไม่ waiting ได้คน for, ที่เราต้อง huh? รอไม่เหมือนที่เราคิดไว้เลยนะโอเคคุยไม่ถึงสวัสดีที่ชมทุกท่านด้วยนะครับถ้าเข้ามาชมก็อย่าลืม Everyone hold hands. ไลค์ให้กันด้วยนะ And here. แล้วก็ที่นี่ไง ที่นี่ Where are you Maybe- looking? There's I nothing like- here. นั่นไหนไซรัสอ่ะ Please step back. ถอยออกนิดหน่อย Ooh, something's coming out of the ground. มีอะไรโผล่มาด้วย ว้าว What is this enormous นี่มันอาคาร building ที่ doing ใหญ่ข here? นาดนี้ตั้งอยู่ด้วยเหรอ And how was it so well แต่ hidden? มันเป็นเทคโนโลยีของราชา King เดชะ Dashret's เข้า technology? อยู่ด้วย Wait, so นายคือ hold on. Who ไม่สิ are you guys พวกนาย really? เป็นใครกันแน่เนี่ย Is this หรือว่าที่นี่ the คือ Temple of วิหารใน Silence? ความเงียบงัน So you're a นายเป็น member? คนของวิหารในความเงียบงันจริงๆกันเหรอ All good questions. โอ้อย่า There'll เพิ่ง be รีบร้อน plenty of นะ time to address ยัง them. ไม่ถึงเวลาที่ต้องคุยกันสักหน่อย โอเค แล้วมันจะเป็นอันนี้มันเป็นนี่เลยใช่ไหมเป็นแบบถาวรเลยใช่ไหมไม่น่าสนใจมากเลย This is not what Paimon was มีทะเล expecting ท to รายที่ find มี in ส this ถานที่ desert. แบบนี้ได้เหรอ Especially not แต่ hidden มี right ข้อหนึ่ง next ว่า to ข้าง an กับโอเอซิ oasis. สอีกอะจู่ๆก็รู้สึกกลัวขึ้นมาเลยอะ They must have kidnapped They must- Cyrus. คงต้องถูกเขาจับ Do ตัว you ไปที่ think เหมือน this กัน is the นะ guy เนาะ Uraka met คน in ค the นนี้ tavern? เขาไม่ใช่ชาวทะเลทรายที่อุราก้าพูดถึงหรอกใช่ไหม What's wrong? เป็น Thinking ไร about ไป your คิดถึงอาจาร professor? ย์ของนายหรือไง I just hope for your นาย sake อ you ย่าทำ haven't อะไร done ที่ตัวเองจะต้อง anything เสีย you ใจภายหลัง might จะดีกว่า regret. Me too. นั่นสินะ Hope I haven't done ฉันเอง anything ก็ to หวังว่า incur ฉัน your จะไม่เคย wrath. ทำเรื่องที่ทำให้พวกเธอโกรธหรอกเอ้ยแต่ถอดพูดติงนี้นี่หว่า รอยเท้าที่จมอยู่ใต้ผืนทรายนะครับมันไม่มีอะไรซ่อนอยู่ใช่ไหมขออนุญาตเปลี่ยนด่วนเป็นอันนี้ยืนยันได้ไม่ได้ไม่ได้มันเปลี่ยนกลับ โ
กถึงตอนที่นั่งเล่นวิหารของราชาเดชเมื่อก่อนเลยอะ Bring it. ว้าวห้องสมุดขนาดใหญ่เว้ย All right. You can wait here for now. อยู่ตรงนี้อ่ะเราอยู่ตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน I'll inform our leader that you've ฉันจะไป arrived ราย at the งาน Temple ให้ of ผู้นำทาง Silence. ของที่นี่ Sit ทรา tight บ until he comes to ว่าพวก greet เธ you. อมาถึงวิหารความอยู่กันแล้วพวกเธอเราอยู่เงียบๆจนกว่าเขาจะมาตรงนี้เถอะนะ So he's just gonna leave us ทิ้ง here เราที่นี่แล้ว unattended? จะจากไปไม่มีใครจับพวกเรา Maybe we're not being kidnapped after all. คงไม่มีใครมาจับพวกเราหรอกมั้ง They can't have been at the oasis by การที่คน chance. พวกนี้อยู่ในโอเอซิ They ส were ไม่ใช่เรื่อง waiting บังเอิ for ญ us. พวกเขา Whoever กำลัง the รอพ leader วก is เราอยู่ here, they were obviously counting on us นำทาง showing up. จะหวังให้เรามาที่นี่มาก So this is the Temple of ๆนั้น Silence. ที่นี่คือวิหารในความยิ่งใหญ่กันเหรอ After leaving the หลัง rainforest, ที่ออกจากป่าฝน they hid themselves พวกเขา here. ก็ซ่อนตัวอยู่ที่แบบนี้เหรอเนี่ยโอเคมาเหรอ Look, that guy's coming นั่นสิ back. เขาเมื่อกี้พอมาแล้วอะ Don't worry. Someone will come อย่า and รีบ call ร้อ for น you soon. อีกเดี๋ยวจะมีคนมาเรียกพวกเธอไปเอง What's your name? นายชื่ออะไรกันแน่อย่างน้อยก็ช่วยบอกชื่อหน่อยสิ อุ้ยแหม Sorry, ขอ guess โทษ I ที was so พอดีเห็นพวกเธอ delighted to see you. I ฉันก็ดีใจ forgot to เลย introduce จนลืม myself. เรื่องนี้ My name is ฉัน Seth. ชื่อเชส I'll be here if you need จะ me, but หยอ I'm not planning on answering all of your questions. ฉันชื่อเซตทอ Other ส than ฉัน that, อยู่ you ที่ can นี่ occupy yourselves และ however you see จะ fit. ไม่ตอบคำถามทุกคำถามหรอกนะไอ้ส่วนเรื่องอื่นๆ พวกเธอก็จัดการกันตามสบายเลย So we're free to พว explore กเรา by ได้รับอนุญาต ourselves. ให้ขึ้นไหวได้อิสระแล้วใช่ไหม Yep. I mean, ใช่แล้ว I'm ล่ะ not worried about you ยังไง running ซะ off. ฉันก็ไม่กังวลว่าพวกเธอจะหนีหรอก Cyrus is ไซ here. รัสอยู่ที่นี่ And unless พ I've วกเธอทุกคนคง misunderstood, ตั้งตารอ you're all ที่จะได้เจอ quite เขาสินะ anxious to see him again. He's right. พูดถูก Well, Ngay-ngay, if we've got kaya some may time, งั้ we น might as well ไปดู take a รอบ look ๆก่อน around. ก็แล้วกัน I see everything. Professor. อาจารย์แล้วเซทอสไปไหน The situation's Sana even more nagkakagulit complicated niya. than I ต้อง expected. สังเกตออกทางอ I อกไว้ should ก่อน make sure I know the way out before we go any further. These guys ห้ clearly องตรง care a นี้ส lot นุกสนุก about กัน each มาก other. ไม่น่าน่ะถึงได้ตาม This มา is ด้วย a long way for them all to โอ come. เค I never imagined that the ไม่ถึงเลยว่า true วิหารขอ Temple ง of วิญญาณ Silence would be hidden จริ somewhere ง like ๆจะซ่อน this. อยู่ในที่แบบนี้ We've passed through these เรา parts เคยผ่าน before, มา but ที่แบบนี้มาก่อนแต่ never ไม่ noticed เคยพบ anything. มันเลยสักครั้ง That's King Deshret's เทคโน technology โล for ของ you, รา I ชา guess. เดชผ่านมานานมากแล้วแต่ยังมีพลังขนาดนี้เลยเหรอนี่ Amazing to think that it's been preserved intact all this time. We should be wary of our ก็ hosts. ระวังเจ้าของพวกนี้ให้ Still, ดี at this point, แต่อย่างน้อย we can be ตอน confident that นี้ the เราก็มั่ professor น is ใจ safe แล้วว่า and อาจารย์ยัง sound. ปลอดภัยอยู่ So that's something. Hey, Sethos. มีเซตทอสถ้าจะมีเวลาว่างมาคุยกันหน่อยมา Sure. ได้สิ Although I'm assuming ถ้า by จะเทียบกันแล้ว chat you คง mean จะถามว่า you have ก็จะ questions คุย for เลย me. สินะ I don't ไม่ blame เป็น you. เรื่องปกติเลย Anyone else would. มีคนถามคำถามนายบ่อยเหรอ Not often. ก็ไม่บ่อย The Temple of Silence is คน a place of ทุก quiet คนไม่สามารถ and เข้าถึงที่นี่ solitude. ได้ไม่อย่างในเขาเรียกงาน Too ใน many สถานที่ที่ visitors. โดดเดี่ยวแล้วก็เงียบสงบคนที่หลอกอุราก้าคือนายใช่ไหม Yes, that was ใช่ me. ฉันเอง Although เธอพูด strict ไม่ is ถู a กฉันไม่ stretch. ได้โกหกนักเรียนคน Was นั้น asking เขา everyone เป็ in น the คนถามใน tavern ร้านเรา about เองว่ามี ways ที่ to หา make เงิน some เร็วๆได้หรือ easy เปล่า money. อ่ะ He insisted that เขาก็ nothing ยัง was บ่อย off นะ the ว่า table, อะไรก็ even ได้ if ขอ it ให้ได้ broke the เงิน law. So I told ทำ him ผิดก that ฎหมายก็ Cyrus ไม่ had เป็นไร embezzled a ฉันก็ได้ large บอก sum of เขาว่า more ไซ from รั the สซ่อน desert. เงินก้อนตัวไว้ที่เขาได้มาจากการที่ได้มาจากทะเลทรายน่ะ So you framed Cyrus ฉัน for นั่ a นก็ crime แค่ that เสี he ยดาย did ไซ not รัสไม่ commit? ใช่หรอ No. That's Ito not na, gabi entirely ko. true. เรานั่นดูอีกทีสิ Let me jog your เขาแค่ memory. บอกว่าตัวเองรู้ความลับ The letter ของ just ไซ said that he รั had สแต่ก็ไม่ได้ uncovered พูดถึงความลับ Cyrus's อะไรสัก secret. หน่อย It didn't say what secret that Right. was. เป็นคนบอกให้เขาเขียนด้วยเหรอ Of course. แน่นอน Baraka was a Baraka great เป็นผู้ช่วยที่ดี accomplice, really. พอเมาแล้วก็ Very เชื่อฟังมาก cooperative with a little bit of เชื่อฟัง wine. คำแนะนำของผู้อื่น It's สัก exactly ด้ว what ย he was told. ในหัวคิด And ขนาด not นี้ much of an ไม่น่า original. ล่ะถึงได้อยู่สถาบันไม่รอด It doesn't surprise. Why did Wow. Cyrus leave for the ถ้า desert
here ทำไม as พอ soon as ไซ he รัส received ได้ the รับจดห letter. มายเขาถึงจากไปในเวลากลางคืนเลยล่ะ You'll have to ask him that one เดี๋ยวนี้ yourself. เหรอพวกเธอก็ไป Certain ถามไซ things รัส I เอง can't นั่นแหละ answer for him. มีบางเรื่องที่ I'm neither ฉัน judging จะ nor เห็น defending เขาไม่ได้หรอกนะ เจอเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีก็ไม่อยากจะพูดแทน All you need to know is that he เธอแค่ต้อง recognized รู้ว่า our ไซรัสรู้จัก and it ถ้า was ไซ his รัส own พวก choice ของ to take พว the กเรา bait. และเขายินดีที่จะติดกับนายรู้จักด้วยเหรอ What kind of question is ก็เธอ that? ถามก็สิ He's the ใน general สุเมรุนี่มีใครรู้จัก Mahamatra. ท่านมหา Everyone in มาตราไซ Sumeru โน knows บ้าง him. แล้ว Right, Look. but back at the เฮ้ย Oasis, แต่เมื่อ we ก่อน kind of ที่ know โอ who he ซิ was ส for น่ะ sure, ตั้งใจ but ถา you ม wouldn't ว่า have asked ถ้า him. คือไซโนด้วย So, ซ้ำ what we're really นายก็ไม่ asking เคยเจอ is, เขามาก่อน have you นี่ never seen him in person before? I've lived in the desert my ฉัน whole ไม่ได้อาศัยอยู่ life. ในป่าฝนสักหน่อย Guess you could เจอทหาร say มาตรา I've ความ never จริง had the ได้ยัง pleasure. ไงกันแล้ว Ugh, why does Paimon feel like this guy's not ไม่เหมือน being ว่าฉัน straight มี with การปิด us? บังอะไรอยู่เลยอ่ะ Come on. We've only just พวกเธอ met. เพิ่งเจอกันไม่ If นา I น give you all the ให้พวกเรา answers เพิ่ง up เจอกันไม่ front, นาน you'll have nothing แล้ว left ไม่ to บอก look คำตอบ forward ทั้งหมดให้เธอฟังตอนนี้เลยนี่นะ ต่อไปจะมีอะไรน่าสนใจแล้วนายเคยไปที่สถาบันไหม to. Nope, ไม่ not once. ไม่เคยเลยสักครั้ง Really? จริงเหรอ I have no need to go there. ฉันไม่จำเป็นต้องไปสถา Not บัน when the หรอกนะ taverns are full of the มีร้านเหล้า urakas of this world. แต่ที่ร้านเหล้าก็มีคนอย่างอุรากะ Besides, เยอะแยะ We're well อีก aware อย่าง of what goes พวก on เรา at เอง that ก็ place. เข้าใจการกระทำของพวกสถาบันดีเหมือนกันองค์กรของพวกนายมีสัญลักษณ์ในเมืองซูเมรุด้วยเหรอ Spies? ประตูเมืองซูเมรุอยู่ไหน It's not as clandestine as that. อยากจะเข้าไปก็เข้าไปได้ City ทั้งนั้น gates are wide มีคน open. คุยอยู่ Anyone's บนถนน free เย to อะแยะทุก walk วัน in. เลยเราดูรอบๆเดี๋ยว You ก็ can รู้เอง find out all you need to know just by walking around town and hearing the word on the street. ไม่มีอะไรแล้วอะ Mm-hmm. ฮะเรื่องนี้เลยสั้นๆง่ายๆอันนี้ Here he is. มาแล้วอือหือ Grandfather, the person you wish to see is here. ปู่ปู่ตอนนี้ปู่อยากเจออยู่นี่แล้ว Well done, Sethos. เดือยเลยนะเสร็จโทษ Greetings, one and เป็น all. เกียรติอย่างยิ่งที่ได้เจอ I กับ am ทุก Ba คน Moon, ฉันคือ the บา current บอน leader of the ผู้ Temple of นำทาง Silence. ผู้น I ำ know คน why ปัจจุบัน you ของ are วิหารความเงียบ here, and งัน I thank you for เพื่อเป็น your การขอบคุณที่พว patience. กเธออดทนร Bring อ him out. พาเขามาซะ Professor! อาจารย์ Cyrus, are you okay? ไซรัสคือไม่เป็นไรใช่ไหม Watch what you're doing! ระวังการกระทำของพวกนายนะ Oh, my ต้องขอ apologies. อภัยด้วย We have no เราไม่ได้ intention ตั้ง of ใจ causing ทำให้ you เธอไม่พอใจ distress. หรอกน่า But จะ you เพียง must ว่าไซรัส understand, นั่นน่ะพิเศษ Cyrus เกิน is กว่า of great ชีวิตหาใน importance ความเรียบ to us. งานนะ We had to find a way ฉัน to เลยต้อง bring him back หาวิธี to เชิญ us. เขากลับมา Cyrus owes me his ไซ life, รัส and เป็น to the หนี้ Temple ชี of วิตฉัน Silence, และ he ก็ติด owes ห a นี้ debt บุญ of บางอย่าง gratitude. ต่อวิหารในความเงียบงัน I นี้ let him go a long time ago, ท่าน but ปล่อยเขา now ไปเมื่อนาน the มา time แล้ว has come ตอน to นี้ demand ถึงเวลาแล้วที่ฉันจะต้องเรียกคืน wanted to end my feud Chỉ with là this con old cỏ. bag of bones ว่า before you caught up ยุ with ติความ me. แค้นกับตาแก่ You ก่อน got here ที่ so พวก quickly. เธอจะมา แต่คิดไม่ถึงว่าพวกเธอจะวิ่งเร็วกว่าปินซะอีก Just leave, กลับ Cyno. ไปเถอะไซโน This is a matter between เรื่อง us ว่าคน two old แก่ men. ไม่เกี่ยวกับคนหนุ่มสาวอย่างพวกเธอหรอก So that's why you didn't want to ที่คุณ report ไม่ย the อมเปิด letter. เผย You'd made up your mind to มา come ที่นี่ here แต่ from แร the กแล้วสินะ beginning. You ที่รี only บจาก left in ไป such a hurry ก็ to เพราะอยาก try จะ and สลัด throw พวก us เรา off ทิ้ง your trail. Some things in life ชีวิต catch ค up น with เรา you, no ก็ matter มี what ช่วง you เวลา do. ที่บดหนทางอยู่แล้ว Shouldn't have นาย come. เป็นคนมาที่นี่ That alone แถม brought ยัง the พาคน others. อื่นมาทุกตั้งเยอะตั้งแยะ Cyno didn't make us พวก do เรายินดี anything. ที่จะมากับคุณ We came here for the พ same ร้อมกับ reason ไซ he โน did, to rescue you. เราช่วยคุณว่ากับไซโน We'd แล้ว appreciate ก็หวัง you ว่าคุณ telling us จะ the บอกความ truth. จริงไม่งั้นมัน Otherwise, จะ it ไม่ยุติ seems ธร a รม little กับคนที่ถู unfair ก on ทิ้งไว้ everyone who had นะ to stay behind. My secrets are ความ secret ลับ for คือความ good ลับ reason. ใครอยากจะพูด Bringing them ออก to ไป light
ถ้าฉันพูดออกไป May lead to จะนำพาความโชคร้ายมาให้ You're afraid, aren't you? กลัวเหรอ You can't bring พอ yourself ไป to เชิญ speak หน้า your กับนัก past เรียนที่นาย deeds อุ to ต the ส่าห์พยายาม students เลี้ยง you ดูฝูงฟัก nurtured อย่างเต็ม as ที่ they were your own กลับ children. ไม่กล้าพูดถึงสิ่งที่เคยทำในอดีตงั้นสินะ You recognized our นายรู้ emblem ดี because for ถึง many สัญญา years รัก you lived ของพ among วก us. เรา Indeed, you เพราะ all นาย but เคย became อยู่ที่นี่ one มา of เป็นเวลา us. นาน จนเกือบจะกลายเป็นหนึ่งกับพวกเรา You knew as soon นาย as เห็น you จ saw ด the หมาย letter ก็ that รู้ we, ว่าคน not ที่อยู่เบื้อง Uraka, หลัง were the ones อุรัก speaking ก็ to คือ you. ใคร It threatened you นาย only ถูก because ข่ม you know ขู่ what you เพราะ did. นายรู้ว่าตัวเอง Your own เคย guilt ทำอะไรลง convicted ไป นายกำลังรู้สึกผิด For you, Cyrus, Cyrus, are a traitor. You once นาย shared เคย your นำพา learning ความ with us รู้ and มา joined us เข้า in ร่วมกั our บพวก mission to เรา revive the might of เพื่อ Hermanubis, ฟื้นฟู to bring อำนาจ new แห่ง hope, เฮอร์ new มาดูบิส opportunity. นำพาโอกาสและความหวังให้พวกเรา But then you แต่ betrayed หลังจากที่นาย us. ทรยศ You และ bargained พราก for เอา your พลังของ independence เฮอร์มาดู with บิส your past และผู้ใช้ contributions. ไป And then you อีกทั้ง left, taking with ทั้ง you ใช้บุญคุณ Hermanubis' ก่อน might หน้า and นี้ the เป็นโลก wielder ป้อ of ง his กัน power. We both know what แต่ I ยัง said to จำ you คำ that พูด day. ได้อยู่ใช่ไหม That as the leader, พูดเอาไว้ I grant you permission ใน to ฐานะ leave, ผู้ but น that one ำ day ฉันอนุ the ญาตให้ sands นาย of จาก time ไป will catch up with you. แต่สักวัน And หนึ่ง when that day สายสี comes, ทอง you จะให้ must ตาม pay เรา the ของนายจน price. เจอแล้วตอนนั้นนายต้องชดใช้ You really know เจ้า how to คิด hold เจ้า a แข็งเก่ง grudge. จังเลยนะ Hermanubis' พลังของ might ฮามาโนวิส and the และผู้ wielder of ใช้ his เหรอ power? Does he mean you? พูดถึงนายสินะ Professor, อาจารย์ anything คุ to ณจะไม่ say? พูดอะไรหน่อยเหรอ The moon is right. ที่มา Came บา here โบน once พูดมันก็ before. ถูกต้องฉันเคยมาที่นี่จริง They rescued me. ๆ หลายปีก่อน On the brink of ฉัน death เกือบ once. จะประสบภัยในทะเล Years ทราย ago in the เขาเป็นคน desert. ช่วยฉันเอาไว้ When he learned that I พอ was รู้ว่า a ฉันเป็นนักวิชา scholar, การ เขาก็เลยชัก invited me ชวน to ฉัน come มา here. ฟื้นฟูพลังของเฮอร์มาดูบิ Revive ส the ด้วย might of กัน Hermanubis together. นั่นคือ It was a แผนการลับที่ยิ่งใหญ่แสนยิ่งใหญ่ one ที่ทำให้ความ shrouded เงีย in บงัน secrecy. สูญเสียเฮอร์มาดูบิส The temple of มานาน silence เกิน had ไป been bereft ขาด of พลัง Hermanubis และ for ความ too ศรัท long. ธา The strength of its faith and its warriors. Bamoon เพราะ proposed งั้น that บา we มูลจึง implant เสนอ bar เรื่อง fragments, เสี่ยวจิตแห่ง shards of บา Hermanubis into the คือ bodies การ of ฝังชิ้นส่วนของเฮอร์มานูบิส If ไว้ the ในร่างกายของ experiment ผู้ was ที่เหมาะสม successful, หากการทดลองประ spirit สบ of ความสำเร็จ Hermanubis คนคนนั้นก็จะถูก did well within ประ the ทับ vessel. ราก Many ในวิ believers หารความเงียบ volunteered นั้นมีอาสา themselves สมัครอยู่มาก for the มาย experiment. แต่พวกเราพบว่าร่างกายของผู้ใหญ่ที่ไม่สามารถรับพลังที่แข็งแกร่งนั้น Could ได้ not withstand สุดท้ายแล้ว Hermanubis' บา power. บอนจึงอุทิศ In the หลา end, นบุตรธรรมของเขาอ Bamoon อก offered มา his own adoptive grandson. One other child ส่วนคนที่เหมาะ was สมอีกคน identified as พ่อ a แม่ของ suitable เขา vessel. ใช้เขาเพื่อแลก His กับ parents ทรัพย์ agreed to สม release บัติ him จำน into วนหนึ่ง our custody. เด็กสองคนนี้มีความเป็นไปได้ที่จะแบกรับพลังของเฮอร์มาดูบิสได้ทั้งคู่ These เออ For many years, the วิ Temple หาร of แห่งความเงียบ Silence had มัน been in ได้ possession ปก of ครอง two เสี้ยว bar จิตแห่ง fragments บา from ของอนุบิ Hermanubis. ส As Hermanubis remnants of his raw power, they were ไว้สองชิ้นมาเป็นเวลานานหลายปี นี่คือร่างที่แท้จริงของเขา ที่แปรเปลี่ยนเป็นผลึกพลัง ซึ่งหาได้ยากมาก The test subjects were sent ตัวทด into ล a อง room ได้ that ถูก had ส่ง been เข้าไป prepared for ใน the ห้องที่ ceremony มี and ชายอา instructed ค to ม approach the ให้ bar เขาอยู่รอบ fragments ๆเสี้ยว whose จิตแห่ power ง had บา been amplified. ได้รับการ If ได้รับการ after เสริมพ some ลังเป็น time ระยะเว this ลาหนึ่ง power did not repel them, ข this อ would mean แค่ that they ไม่ were ต่อ suitable ต้านก็ถือ vessels. ว่าสามารถปรับตัวเข้ากับพลังนี้ได้ The original plan ตาม was แผ for น a เดิมการท three-stage ดลองแบ่งออกเป็น experiment: 3 ขั้นตอน resonance, การตอบสนองร่วม implantation, การ and ปลูกถ่าย recovery and และการ observation. สังเกตอัตราการ The รอดชี resonance วิต stage went quite smoothly การตอบ for ส both นองร่วมใน candidates. ช่วงแรกนั้นถือค่อนข้างราบรื่น As the second stage ฉันเริ่ม began, ลัง I เล realized พว a กควรจะ decision ทำการติ had ด to be ตาม made. ผลหลังจากการท Should ด we ลอง implant the และ fragments วาง one แผ at a นต่อไป time? ตามผลลัพธ์ This would allow us to monitor the หรือจะปลูกถ่าย results ไปพร้อมกัน after เพื่อ the ทำ first การเปรียบ round เทียบ and ดี adjust our plan accordingly. Or alternatively, we could implant each fragment in a different vessel at the same time and compare their effects. But as I was แต่ในตอนนั้นเอง deliberating, both
Ba เซี่ยวจิตแห่ง fragments บา suddenly became active. สองชิ้นได้เปล่งแสงเรืองรองออกมาพร้อมกันอย่างไม่เค I ย knew มา that ก่อ if น they were not implanted เอาไป right ปลูก away, they ถ่าย would มาในทันเวลา disintegrate เซี่ยวจิตแห่ง and บา be ก็จะแต gone ก from ส the ลาย world และ for ก็ good. หายไป Our two การ vessels ที่ had สา both มารถ displayed มี great promise มีการ by ตอบสนองร่วม successfully ของ resonating เซี่ยว with จิ the ตแห่งบา fragments. ได้ถือว่า Under the เป็นพรสวรรค์ circumstances, แล้ the ว thought of implanting both ในสถานการณ์ fragments ต into อน the นั้น same vessel ต่อให้ seemed ร่างกายเยาว์วัยได้รับเซี่ยวแห่งจิตแห่งบาสองชิ้นในเวลาเดียวกัน ยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ to preserve our ำ faith เพื่อเป็นการ and สาน our ต่อศรัท power. ธาและพ We ลัง implanted each of them พวกเรา with a single ได้แยก fragment. การทำการทดลองทันที Ultimately, ไอ้ I ended ฉัน the ก็หยุดการทดลอง experiment and และ left, พาเด็กคนหนึ่ง taking ไป one of the children with me. In recognition of your past พอเห็นแต่ contributions, กัน I พอ chose เห็น not แก่ to ดี send ฉัน someone เล to ยไม่ล hunt ง down and คน kill you ไม่ both. ส่งคนไปตาม Your ไล่ lives were ฆ่าพวก spared. นาย But I have แต่หลัง paid a จาก great นั้น price มา for your betrayal ever และตั้ง since. แต่นั้นมาฉันก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบต่อผลที่ตามมาจากการทรยศของนาย I have always wanted ฉั to น see อยาก you, เจอเธอมาตลอดนะไซ Cyno. โน Losing การ you จากไปของ and เธ your อ Ba และ fragment เสี่ยวจิต dealt แห่ง us บา a ที่ devastating เรา blow. เสียหายหนักอย่าง We've been มา in ก decline ever since และ you พวก left. เราก็ค่อยๆตกต่ำลงอยู่เรื่อย I see. ๆ อย่างนี้นี่เอง So that's how I ฉัน gained ได้ my รับพลังมา power. ด้วยวิธีนี้สินะ Look, in ถือ essence, ซะ I ว่าฉัน borrowed your ขอ Ba ยืมเซี่ยวจิต fragment แห่ for ง a บา decade or ของ so. นายมา10 กว่าปีก็แล้วกัน Now we're seeking ตอนนี้ justice. ฉันเองก็ If you แก่ want to แล้ว take my life, then so ถ้า be แก้ it. แค้นเอาชีวิตฉันตอนนี้ไปก็ไม่มีปัญหา Now, anyway. ไม่ได้เสียหายอะไรอยู่แล้ว But you cannot แต่ lift a นายจะลง finger มือกับ against ไซโน Cyno. ไม่ได้ He is the เพราะเป็นเจ้าหน้าที่ general มหามราตาคน Mahamatra. ปัจจุบัน Your actions การ will be seen กระ as ทำที่ a ไม่เหมาะสมของนาย declaration จะ of ถูกมองว่า war เป็น against การ the ประกาศสงค academia. รามกับสถาบันอย่างเต็มรูปแบบ I'm sure you don't remember anymore, นายค dear งจำไม่ Cyno, ได้แล้ but ว you've สินะ met us all ว่านายเคย before. เจอกับพวกเรา You were so ใน young คิดว่า then, ตอนนั้น when we นาย all ยังเด็ก gathered มาก around and พวก celebrated เรา the อยู่ที่นี่ revival เพื่อ of เฉ our ลิมฉ Lord. ลองการมาถึงของเทพเจ้า You and he นาย set กับ those. เขาสะทอด You were คือ our ความหวัง final สุด hope. ท้ายของพวกเรา You'd like me to ไม่ได้พ return ลัง my นี้คืนนี่หร power? อ As a follower of ใน Hermanubis, ฐานะของ I ผู้ have ติดตาม allowed ของ this เฮอร์มารู power บิส to remain in the ท่านปล่อยให้ rain พลังนี้ forest สืบ for ทอดอยู่ far ในป่า too ฝนมา long. นานแล้ว Now it is ตอนนี้ time to reclaim it. ได้เวลาทวงคืน That power นาย is not ไม่มี yours สิทธิ์ to reclaim. เรียกร้องให้คนอื่น Cyno was ที่ถู chosen ก by เลือ the กจากสวรร gods. ค์ You เพื่อสิ่ง cannot ที่ take เขา what มี they have bestowed. แกไม่มีสิทธิ์ Cyno was ไม่ chosen, but he was ไซโน not the ถูกเลือก only จ one. ริงๆนั่นแหละ My child แต่เขาไม่ใช่คน has the เดียว same gift as he. แต่ทอดเด็กน้อยของฉันก็มีความสามารถด้วยแบบเดียวกัน So those are your terms for นี่ freeing คือ the เงื่อนไข professor? ในการปล่อยตัวอาจารย์งั้นเหรอ Despise me all you ความ want. บัพยศ My sins นี่ are เป็น my own. ของฉันเท่านั้น The Temple of ไม่ Silence เกี่ยว is ข้องกับ an วิหารในความเงียบ innocent งัน party. ความ It is โง่เขลา because ของ of my ฉันได้ทำให้ foolishness ความ all รุ่งโรจน์ those ของวิ years หารในความ ago เงียบ that the งันต้อง temple's แปดเปื้ glory อน has waned. ฉัน And now ต้อ I งรับ must ผิด take ชอบต่อการตัด responsibility สิน for ใจ the ใน decision ตอ I นนั้น made back then. So what you're saying is, งั้น the ไหนก็ห power มาย of ความว่า one Ba เวลา fragment ที่ is เหลือ not อยู่ใน enough? เสี้ยวแห่งจิต You're asking me to นั้นมี return the จำ one กัด in my และพวกนายเลย possession, จะเอา so อัน it can be ที่อยู่กับ implanted in ฉัน him กลับมา instead. และปลูกถ่ายเป็นตัวเขาอีกใช่ไหม Divine power พลังของเทพเจ้านำพาซึ่งความเจ็บปวด แล้วนายรู้ได้ไง How ว่า do เซ you ฟทอ know จะ that สามารถทน Sethos รับ will be ได้ able to นะ withstand it? He is no longer a small เขาโต child. แล้ว But อีก regardless, อ this ย่าง burden is นี่เป็น ours สิ่ง to ที่พวก bear. เราต้องแบก Your รับ objections นายท mean รยศ little ไป given แล้ว that you turned ไม่ your จำเป็น back ต้อง on มา us เข้าใจ long พวก ago. เราอีกต่อไปประมัดแล้วนะ Both my heart and ไม่ mind ว่า are ทาง telling me อาร that มณ์หรือ what เห you ตุ are ผล proposing is ฉั a นก็เป็นคน terrible เห็นด้วย idea. กับข้อเสนอของนาย แต่ว่า Don't listen to อย่าไป him, ฟัง Cyno. เขานะไซโน่ That นาย power ไม่สามารถ is no สลับพลัง more ของนาย yours ได้ to เองนะ give than it is นาย his เข้าใจ to ไหม take. You have to understand. นายต้องเข้าใจฉันสิ I know. But if this is a question of ใน your การเอาชีวิต freedom ของอาจารย์มา versus เทีย a บกับเศษเสี้ยว fragment พลัง of power, then มันไม่สมเหตุสมผล there is nothing to debate. Sorry to interrupt.
interrupt, ขอโทษที่ต้อง but ขัด in จังหวะ my นะ view, there แต่ are ใน a ความคิด number ของ of ฉัน contentions เรื่อ here งนี้ that มันยัง still มีข้อ need ขัดแย้งกัน addressing. อยู่ Say that ถ้า Cyno ไซโนไม่ refuses คื to นพลัง return ให้ his เขา power, and และเอง you ก็ไม่ปล่อย also ไซรัส refuse ไป to release Cyrus.
ยังไม่มี Then เงื่อน we ไข are ใช่ at ไหม an impasse. นี่คือแผนการของ I นาย find it ที่ทุ่ม hard เท to มา believe that you went to all this มันมี effort without แค่นี้ planning for that เองเหรอ possibility. You're trying to gauge นาย where we กำลังมอง stand while keeping your อย่าง remaining เชิงอยู่ cards close to แต่ your เรื่อง chest. มาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะ My ฉันคิดว่า stance พวกเราไม่ is จำเป็น put ต้อง the rest of your ต่อรอง cards กัน on แล้ว the ล่ะ table. ยังมีอะไร Then อี we ก can ก็พูด have ออก a มาเถอะ discussion. Wait, those ears. หูของเธอ So, we have a descendant of the Valukashuna in our midst. ก็มาที่นี่นึงเหรอ Splendid. เราที่คิดไว้เลย Fate smiles ชะ upon ตา us after กำลัง all. ยิ้มแย้มให้พวกเรา Everything we have เอ longed อมาดู for, บิสจะมอบทุก Hermanubis อย่าง will ให้พวก provide. เราต้องการ Perhaps this บาง very ที day ใน we วัน will. นี้แหละเอ้า Why is he coughing ทำ so ไมจู่ๆเขา much? ไอ้แบบนั้นนะ He looks like he's in really อ่อน bad แอ shape. จัง อาการของบานูไม่ค่อยดี บางทีถ้าทางระหว่างการเจรจาของเขาอาจจะฝืนทนเอาไว้ก็ได้นะแต่ชราตรงนี้ป่วยจนตาแทบจะมองไม่เห็นเลยด้วยซ้ำไม่งั้นด้วยความเฉียบแหลมของเขาไม่มีทางที่จะสังเกตเห็นใบหูของตอนนี้ได้แต่ต้นหรอกไม่มีทางไม่สังเกต Pamoon, you. บานูนนาย Take our leader back to his room. ผมผู้นำกลับไปที่ห้องซะและถอน Zethos. นาย Grandfather, ปู่ I know what you wish to ผ say. มรู้ว่าปู่จะพูดอะไร Leave this in my แต่ hands. ปล่อยให้นี่เป็นหน้าที่ของฉันเองดีกว่าของผมเองดีกว่า I don't like to drag out ฉัน conversations. ไม่ต้องการสนทนา so I'll ที่ซับ just ซ้อน cut เกิ to น the ไป chase. ขอพูดสั้นเลยก็แล้วกันนะ Had Cyrus not แล้ว stopped ตอน the นั้นไซรัส experiment all those ไม่ได้ years ยุติ ago, การทดลองชั่วคราว the plan would most แผนการ likely นี้ก็คง have สำเร็จ been ไปแล้วแหละ success. พระพยา The ของ wisdom of ฮามานูบิส Hermanubis would have ควร been จะจุติ ours. ลงที่นี่ Still, แต่ว่า it's no use talking ผ่านมา about นานขนาด what นี้แล้ว is. พูด We เรื่องพวก cannot นี้ change ไป the past. ได้ไม่มีความหมายอะไร I'm not like my ฉันไม่เหมื grandfather. อนกับปู่ The Temple of ที่ในความ Silence เงียบงัน has a มีต้น grand กำเนิดที่ไม่ legacy ธรรมดา and a sacred ฉัน duty ยัง to แบกรับหน้าที่ fulfill. อันสูงส่งเอาไว้อีกด้ So วย it's somewhat คน inevitable ที่เป็น for ผู้ the นำ leader ย่อม to มี have ความ an ภาคภูมิใจ inflated ในตัว sense เอง of self. สูงมากอยู่แล้วอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ But I see things a little ซึ่งฉันเอ different. งก็ไม่คิดอย่างนั้นเห I มือ don't นกัน believe the temple has the ฉัน same ไม่คิดว่าตัว stature that เอ it งใน once ตอน did. นี้วิหารความเงียบ Time งัน has จะเหลือ worn ความ away น่าเกร at ง its ขามเหมือนในอดีต prestige อีกต่อไป and changed things almost เพราะการเว beyond ลาได้บท recognition. ขยี้ความน่าเกรงขามแล้วก็เปลี่ยนแปลงมันหลายสิ่งหลายอย่างมากเกินไป So I'm not going to force ดัง your นั้นฉันก็ hand. ไม่อยากจะบังคับใครเหมือนกันนอกจาก You're all ไซรัส free to leave, แล้วคนอื่นก็ except for สา Cyrus. มารถออกจากที่นี่ได้ My grandfather gaveฉันจะ him ทำเหมือน his ปู่ chance once. ฉันจะ Now ให้โอ I'm กาสพว giving กเธ the ออี rest ก of ครั้ง you yours. You have courage and Oh. wise judgment, นาย kid. นี่กล้าหาญดี Reminds me a lot of วิ Baboon สัย in ทัศ his น์ younger เหมือนกับตอนที่บา years. นูนยังเป็นวัยรุ่นเป๊ะเลย I just, ฉันหวังว่า I truly wish ใน that the จริง temple พวก would นาย take an อาจ objective จะมอง look สารบัญ at ใน the ปัจ academia of จุบัน today. ด้วยมุมมองที่เป็นกลาง The city yourself. เพราะนาย I'm ที่ sure ไป you've ในเมือง seen สุเม that รุ much has นายก็น่า changed จะ for รู้ the ว่าบางสิ่ง better. มันได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว And things will only ทุก continue อย่าง to กำลังจะ improve. ดีขึ้น Why not ทำไม consider ถึงไม่ยอมพิจาร cooperating ณา with ที่ the จะเข้าร่วมกับสถา academia บันใหม่ once ล่ะ more? If you hadn't betrayed my ถ้านายไม่ทร grandfather, ยศปู่ I might ฉั well นก็ be จะพิจารณา open ความ to เห็นของ persuasion. นายอยู่หรอก But it's a bit แต่ too มันสาย late เกิน for ไปแล้ว that นะสิ now, ไซรัส Cyrus. Tainari เมื่อ made a กี้แท good นที่บ point อกอยู่ earlier. ว่า He เป็น said การ there ของ has พวก to be นาย more to ไม่ your ได้มี plan แค่ than นี้หรอก this, and I ฉันก็เห็น agree. ด้วยกับคำพูดนี้แล้วด้วยซ้ำ All you and Ba-moon สิ่ง are ที่นาย after กับ is the บา Ba มูน fragment. ต้องการไม่ใช่สิ่ง The อื่นนอก professor จาก will สิทธิ์ accept whatever fate you deem fit for เดี่ยว him จิต out of แห่ a ง sense บา of guilt. อาจารย์ยอมรับ I การแก้ am the แค้ one น who ของ has a นาย choice แล้ว to make, เพราะรู้สึกผิด and that's how แต่ it คน was ที่ต้องตัด always สิน going ใจ to คือฉัน be. เสมอ Ultimately, สุดท้ายแล้ว you want to trade the Ba ฉัน fragment ก็ for ยัง the อยากจะให้ professor, นายใช้เสี้ยว correct? แห่งจิตใช้เสี้ยวจิตแห่งบามาแลกเปลี่ยนอยู่สินะ I'm glad to see you're giving it some ดูถ้า serious นายกำลังจะพิจาร consideration. ณาเรื่องนี้อย่างจริงจังเลยสินะ I won't forsake my ฉันไม่ professor, มีทางทอดทิ้งอาจารย์ nor do I และ intend จะไม่มี to ทาง run หนี from ปัญ a หาที่ problem ต้อง that I เผชิญ must ในอี face กไม่ sooner ช้า or ก็เร็ว later. ด้วยขอเวลา Give ให้ me ฉัน one ตัด night สิน to ใจ make สัก my คืนหนึ่ง decision. That works. ได้ Then I'll be เดี๋ waiting ยว to จะ hear รอ your ฟัง verdict. ข่าวจากนายก็แล้วกันนะไซโน่ Cyno. Oh, my grandfather still จริง has a สิ fair โอ้ few ยยังมีอีก things he เรื่อง wants to say to Cyrus, so จริงๆก็ต้องมีมากมาย I'll ด้วย be ซ้ำที่จะ escorting คุย him กับ back now. นายนะไซรัส
ฉันจะไปพาเขาไปก่อน
Are you sure about negotiating with him? นายแน่ใจนะว่าจะเจอจากับเขาอ่ะ I need to think this through. ฉันขอคิด Everyone, let's meet again ทุ later กคนได้เจอกัน tonight. เย็นนี้ Until ก่อนที่ then, ตอนนั้นจะมา take ถึง some time for พวกเธอ yourself. จะทำอะไรก็ตามใจสบายก็ทำตามใจสบาย ทำตามสบาย All right. Well, don't เอา put เถอะ too much นาย pressure on เองเถือ yourself, ตัวเองมากเกิน Cyno. ไปแล้วกัน If you need any help ไม่มี working ปัญ things หาอะไร out, ก็ just come and find บอกพวกเรา us. ได้ทันทีเลยนะโอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมกันเนาะก็ ขอบคุณมากๆนะฮะที่เข้ารับชมกันถ้าชอบก็ยืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมได้นะโอเคให้รอถึงช่วงกลางคืนระหว่าง2 ทุ่มกลางคืนที่เหมือนกลางคืน หาด้วยกับเพื่อนๆโอเคเหมือนเป็นสถานที่หนึ่งเลยมี NPC อาศัยอยู่ด้วยเป็นแบบอาศัยจริงจังเนี่ยนะประเด็นนึกว่าจะมีคนที่นี่ดูนั้นแล้วทุกคนได้พบกันอีกครั้ง I've taken some time to reflect ฉัน on คิดอีก this. กี่ทุนแล้วล่ะนะ If I had ด้วย to นิสัยแบบนั้น guess, ของอาจารย์ Professor Cyrus เขาวิ่ง came เช่ to น the มาที่ desert ทะเลทราย knowing ตาม that ลำพัง he แบ would บนี้ almost คงเตรี certainly ยมใจ never ที่จะ return. ไม่ได้กลับไปแล้วล่ะ He's a stubborn man เขาเป็นค who น tends รัก to double down when he feels เขา strongly เป็นคน about รักแรงเกลีย something. ดแรงอย่างชัดเจน We won't get เป็น anywhere คนที่ trying ยึ to ดมั่น convince ใน him to ทางของตัว escape. เอง พวกเราคงไม่มีทางโน้มน้าวให้เขายอมกลับไปได้ด้วยหรอก I agree. ฉันก็เห็นด้วยนะ My master อาจารย์ Nephis ของ says ฉัน the เน same ฟิส thing. ก็เคย Once บอก Cyrus ว่า makes up his ไซรัส mind เป็น about คนที่ดื้อ something, รั้นมาก he won't listen to reason. ก็ไม่ฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้น So that's one thing. อีกอย่าง A few ฉันก็ other นึกถึงอี things กเรื่อง come ห to นึ่ง mind too. You've heard all ข้ you อมูล need ของ to วิ hear หาร about แห่ the งความ Temple เงีย of บงัน Silence. พวกเธอ So ก็รู้ on หมด that, แล้ว I don't have แต่ฉัน anything ไม่มี to ข้อมูล add. เพิ่มเติมเลย My own memories of this place are hazy though. ความจำของฉันที่เกี่ยวข้องกับสถาน Probably ที่นี้ก็ something เดือด to ร้อน do มาก with the ส่วน overpowering มากคง presence จะเป็นเพราะ of ได้ the รับ bar ผลกระทบจาก fragments. เสื้อจิตแห่งบาร์ That might explain ฉัน why ไม่ I ได้รู้สึก suffered ปวด from หัวอยู่ constant บ่อยๆแล้ว headaches ก็มี and ไข้ fevers as a ต่ำ child. ๆซ้ำๆตอนเด็ก I do remember ๆตอน having นั้น some ฉันรู้สึ fleeting ก moments of ถึง profound อารมณ์ที่ emotion, ยิ่งใหญ่ when บาง vague อย่าง images would appear in my เพียง mind. แค่ But เงา I don't บาง recall อย่าง much, ก็เป็น only เพียงแค่ bits เงา and บางอย่าง pieces. ที่เดินลางมากๆ แล้วก็เป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวจำไม่ได้เลย I was still young then, ตอนนั้นฉัน and ยัง all เป็ I น could เด็ก understand was that there was a รู้ strong แค่ will ว่าใน inside หัว my มีแค่ mind. เจตจำนงอันแรงกล้าอยู่ แต่ Thinking พอ back มา on ลอง it คิดดู now, แล้ว I suppose ถึง it จะ was ไม่สามารถสื่อ Hermanubis' สาร way กัน of ได้ trying to ก็ตาม encourage me, even if we แต่ couldn't ฮามานูบิส communicate. ก็ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับมนุษย์ด้วยวิธีต่างๆอยู่แล้วนี่จ้ะ The ไอ้แล้ว power สินะ that came to inhabit my spirit พลังที่ส่ง was ผ่านจิตวิญ probably ญา one ณ of the นั้น cornerstones of บา their งที whole อาจจะเป็น faith. สิ่งที่พวกเขาเชื่อกัน So ได้ if the will and เจ might ตจำนง of และพลังของ Hermanubis ฮามานูบิส is a real มีอยู่จ intangible ริง thing, ๆงั้น and เหร they อ are its rightful ใช่ worshippers. เพราะงั้น You're not gonna give in to their นายจะยอม demands, ทำ are ตาม you? ที่เขาขู่เหรอ Surely there has ไม่ to มี be ที่อื่น another ที่ดีกว่า way. นี้หรออย่าใจร้อนสิเซโน่ต้องมีวิธี No, I Why? have no intention of ฉันจะไม่ returning คิด it. ที่จะคืนพลัง I need this power to พวกเขาอาจ protect จะ Sumeru, มีคุณสมบัติพอที่ควบ but คุมทิศ the ทางของ temple พลั has ง the right to make ของ the เจ็ด final เสาหลักได้ decision over its fate, แต่ฉัน since it ต้อง belongs การ to พ one ลัง of นี้ the เพื่อปก seven ป้องสุ pillars เม of รุ King Deshret. So I will ฉันจะเผ challenge ชิญ them หน้า head กับมัน on อย่างตรงไปตรง and มา win the right to และ wield this เอาช power นะ for พลัง myself, นี้อีก fair ครั้ง and square. จริงสิ This reminds me of something ตอน I'll ที่ hate นาย to จะ mention to me ที่ just จะมา before we left. เอาแฮตตันได้เตือนฉันว่า He said that the ที่ไหนความ Temple เงีย of บงัน Silence เค was ยเป็นองค์กร originally ของชน founded ชั้นสูง by ใน the โบราณ ruling elite of ใน the สมัย day. โบราณและพวกชน Traditionally, ชั้นสูงก็ such ถูกผูกมัดด้วย organizations มา are รยาท bound by a ของ strict ตัวเอง and เส ancient มอ code of nobility. Kaveh has made เขา similar เองก็บอก observations ว่า about the desert ตอน tribes ที่ from เขา his ทำงานใน work ทะเล trips ทราย there. ก็ได้ยิ He นมา says แล้ว many ว่า of them have their own ชนเผ่าส่วนใหญ่ internal ที่ทะเล rules. ทรายต่างมี They กฎ talk เกณฑ์ของ about the ตัวเอง importance of never ชนทะเลทราย dishonoring ก็ their มักจะ tribal บอกว่า bonds พวก or เขา the ไม่ rules อาจ laid ละเมิด down ก by ฎ their ทางทาง ancestors. สายเลือดแล้วก็ชนเผ่าได้ I think we could turn ถ้า that to เรา our เริ่ม advantage. วาง Go แผน back เพื่ to อ them เอา with a ไปต่อรอง proposal of กัน our ดีกว่า own. นะ Wow,
and just like that, we ช่วย turned the ก็ทำแบบนี้ tables ได้ด้วย on them. นี่ Looks like we have the same คิดไปใน idea. ทางเดียวกันเลยนี่นะ Turn it back on them now while we still ถ้า can. เราถือโอกาส Terms และก็เสนอ that they ข้อเสนอ cannot ที่ไม่สามารถป refuse. ฏิเสธได้ That's พ how วก we เราก็ win อาจจะ this. สามารถเอาชนะพวกเขาก็ได้นะเป็นข้อท่าดีนี่ Great. And I know Yeah. just how to start the ฉันรู้แล้วล่ะว่า conversation. จะเปิดบทสนทนา Let's ยัง go ไง find Sethos. พวกเราไป We'll หา tell เซต him ทอ that กั I น know เถ a อะ thing or two about medicine บอ and ก would เขาว่า like to ฉัน take พอ a จะ look at รู้ his เรื่องการ grandfather's แพทย์บ้าง condition. เลยอยากจะดูอาการของปู่เขาน่ะโอ้ฉลาดมากพี่ติ๊กเอาเรื่องนี้มาพูดถึงมันจะแบบทำให้คนที่ไอ้นี่มันลดการ์ดลงได้นะ Sethos, let's talk. เดอะทอส พวกเรามาคุยกันหน่อยสิ Have you made up your mind? คิดถี่ถ้วนแล้วนั่นเหรอ We'll get to that, but ไอ้ first, ก่อนที่จะเข้าเรื่อง I นั้น have some เดี๋ยวฉันพอ degree รู้ of เรื่องการ medical แพทย์มาก่อน training, อยู่ so บ้าง I was ขอ wondering ฉัน if ตรว you จดูอา might การ let ของ me take a บา look นู at น your หน่อยจะได้ grandfather. ไหม I have no objections. ไม่มีปัญ although หา we do แต่ have ใน our บรรดา own คน doctors ของ here. พวกเราก็มีหมอ I อยู่ doubt you'll be able to ถ้า tell นาย us คิดจะเล่น anything ลูก we ไม้ don't อะไร already ก็ต้อง know. บอกเลยว่าไม่มีทาง Only ฉัน one แค่ way ต้อง to การ find คำตอบ out. เฉย Follow me. ตามฉันมา Keep your voices down. บอกหน่อยได้กัน We don't want อย่า to รบ disturb กวน them. เขานายหยิบเครื่องมือที่ตรวจตรวจพกติดตัวมาตรวจให้บามูน Let's talk outside. พวกเราออกไปคุยข้างนอกกันเถอะเนาะ Bamoon has fallen บา into มูน a อยู่ใน deep การโค coma, ม่า and สถาน his การณ์ก็ไม่ค่อยจะ prognosis ดี is เท่าไหร่ quite grave. หมอของผู้นายต้องวินิ I'm จ sure ฉัย that your ด้านเดียวกัน physicians have come to the same กัน conclusion. แน่ He appears to have sustained a serious injury in his youth, ตอนยัง which has been exacerbated over ต the อนยั years งวัย by รุ่นได้ the รับบาด heavy เจ็บสา burden หัส of มา work ก่อน and now by the ต่อมา effects of ก็ old ทำงานหนัก age. จนลุกรามกลายเป็นโรคพอแก่ตัวร่างกายก็อ่อนแอลง Regretfully, I ก็ must เสียใจที่ inform ต้อง you แจ้ง that ให้นายรู้นะว่า based on Akan what ako. I've seen with Kung patients in a kumakaman di. similar condition, ปกติคนประเภทนี้จะ he ทนได้ doesn't อีกไม่ have กี่ long left. ก็แค่ไม่ A กี่วัน few เท่านั้น days at most. Yeah, ใช่ I've known for a long เรื่องพวก time. นี้ฉันก็พอจะรู้มาอยู่แล้วนะ You're his heir, aren't you? นายเป็นผู้สืบท You อดเขาใช่ไหม clearly have a lot of ตั respect วออก for เลย the ว่า man, นายเคารพเขา but you also see things แต่ความคิด differently. ของพวกนายไม่เหมือนกับ You ฉัน have a ทีเดียว broader ไม่เหมือน range กัน of ทีเดียว concerns and a more นาย pragmatic มีข้อกังวล approach. มากกว่ามองความเป็นจริงมากกว่า So tell meบอกเงื่อนไข how มั we น can end this on your terms. ทำไม Let's find a way to จะ bring ทำให้ all เรื่องนี้ this มัน to จ a บลงใน resolution ตอน while ที่บาง Bamun มุน is ยัง still มองเห็น alive เธ to อ see it. ยังมองเห็นอยู่ That's what really matters to you. ฉันรู้ว่า I นาย know แคร์ it. Yeah, there's no ใช่ time ใช่ to waste here. มีหลาย You เรื่อ know ง that ที่ไม่ better สา than มารถเลื่อนเว anyone. ลาไปได้นะ นายน่าจะเข้าใจดีนี่ เออ You know, the two of you ที่ are จริงต actually อน in นี้ a สถาน very การณ์ของพ similar วกนาย predicament สอง right คน now. คล้ายกันมากเลยนะ Both of you have a มี very ความเห็น different perspective from the men who raised you. ต่างจากคนที่เลี้ยงดูตัวเองมา Right. And you didn't create this situation. ก็ They จริง did. But somehow you've ended up อีก having อย่า to ง make the เป็น tough ความขัด decisions. แย้งของคนเรื่องอื่นแท้ๆจะให้แต่คนที่ต้องตัดสินใจกลับเป็นพวกนายอ่ะ You're right. เธอพูดถูก We both look at this ในเรื่อง problem นี้ very จุด differently มี than the people ใน we เรื่องนี้ inherited it จุด from. ยืนของทั้งสองฝ่ายก็เปลี่ยนไปแล้ว I accept. ฉันเห็นด้วยกับไซโน Cyno. ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นจาก This ทาง all began โฮ because บิ of ส Hermanubis. งั้นก็ใช้พิ So ธี let's กรรม end ของ it เขาเพื่อ with the rite he himself created. Legend has it that ตอน when นั้นเล่าไว้ว่า Hermanubis first arrived เมื่อ into เฮอร์มานูบิส Leitula, เพิ่งมาถึง he ที่ sparred จุเร with ตุ the ลา city's residents. เขาก็ได้ประลองฝีมือกับ He คน and อ his two ื่น companions proved their mettle by fighting ๆเขา over กับ several ผู้หูอีก days, สองคน winning the ต่อ support สู้ of กัน many ติด fine ต่อ people. กันอยู่หลายวัน เพื่อเอาชนะใจผู้คนเพื่อดึงดูดผู้คนที่มีจิตจำนงอันสูงส่งจำนวนมาก That group of ต่อมา supporters คนพว were ก some นั้น of ก็ the กลาย first เป็นส่วนหนึ่ง members ของ of วิ the หารแห่งความ Temple เงียบ of งัน Silence, นี่ก็ and เป็น the จุดเริ่ม sparring ต้นของพวก matches เรา were และเป็นพิ enshrined ธีกรรม as ของ one of เรา our ด้วย founding rites, the พิ rite ธีด of วล duels. ศาสตรา That's where it all began. Sounds very fitting. สมเหตุสมผลมาก I'm in. งั้นก็ใช้วิธีนี้เถอะ
As a fellow vessel นาย of เองก็มีพลังแห่งวันบิสเหมือนกัน your ties to the Temple และ of มี Silence ความ run เกี่ยวข้อง deep. กันอย่าง So มาก I กับ will วิหาร permit แห่ง you ความ to เงียบงันนี้ participate in this rite. ฉันขออนุญาตให้นาย Along พา with เพื่อน your เข้าร่วม chosen การประลองครั้งนี้ด้วย companions. แล้วกันนะ 3 against 3. 3 ต่อ 3 Sounds good. ก็ดี However, แต่ฉันน่ะมี I เงื่อน have ไข some additional พวกนาย terms. เป็นฝ่ายโจมตี As the ต้องชนะ challengers, 3 ตาติดกัน you นะ must win all ไซ 3 of โน่ your นายกับ fights ฉัน to win. ต่างก็ต้องเดิมพันกันด้วยเสี้ยวจิต And Cyno? แห่งบาของตัวเองเข้าใจไหม Both of us must put our Ba fragment on the line. Letting Cyrus ฉันปล่อยให้ leave ไซ with รั one ส of the Ba นำเสี้ยวจิต fragments แห่ง was บา a ไป mistake เป็นความ made ผิด by พลาด my ที่ปู่เคย grandfather ท out of pity. ำเนี่ยเป็น It is a long-standing issue that นี่ must เป็น be ประเด็น addressed for the ที่ Temple วิ of หารแห่งความ Silence เงียบ to งัน move ต้องก้าว forward. ข้ามไป I can นี่ make ฉัน no ไม่สามารถถอยให้ concessions ได้ on นะ that front. None needed. แล้วก็ We're คิด on อ the ย่างนั้นเหมื same อนกัน page. If I win, ถ้าฉันชนะ the Temple of วิหารแห่งความเงีย Silence บงัน must release ก็ต้อง Cyrus ปล่อยตัวไซรัส and consider และล this บล้างเรื่อ past งราวในอดีต dispute ทั้งหมด resolved. If you win, ถ้านายชนะ I'll return my power to จะ you. คือพลังให้นาย It's a deal. ตกลงตามนี้ Then let's meet at the งั้น ceremonial เจอกัน hall ที่โถงพิ tomorrow ธี evening, พรุ่ง 8 นี้ o'clock. 2 ทุ่มไม่พูดไม่จ้าคุยต้องอดทนไว้นะ You have to. I'm really looking forward to this rite of ผู้ duels. ตารอพิธีดวลสัตว์ตาที่จะมาถึงนี้วินานมากนี้เลยล่ะ Not just for the sake ไม่ of ใช่ the แค่ Ba เพื่อเสี้ยว fragments, ไม่ใช่ but เพีย for งแค่ many เสี้ยว other แห่งจิต people as well. เสี้ยวจิตแห่งบาเท่านั้นเองเพื่อคนอีกมากมาย Grandfather. โอ้ Well, after how that went, there's พูดกันมาขนาด definitely นี้ no turning เขา back มีทางหั now. นหลังกลับแล้วเหรอเนาะ There never was. ก็ไม่ได้เพิ่ง Turning จะเริ่ม back ต้น hasn't สัก been หน่ an อย option for me ตั้ง since แต่ the ตอน moment ที่ the ท่าน professor อาจารย์แอบ slipped หนี away ไป to return to ฉั the นก็ไม่ได้ desert. มีทางหันหลังกลับแล้วเหมือนกัน You have to win. นายต้องชนะ You นะ need this power, ไม่ว่าในฐานะเจ้าหน้าที่ both หมา as มาจะ General หรือตัวนายเอง Mahamatra and แต่ for ก็ต้องการพ yourself. ลังนี้ทั้งนั้น Yeah, that's right. ใช่ Besides, it's แต่พลัง stayed นี้ with อยู่ you กับ ever นาย since ตั้ you ง were a นาน small น่ะนาย child. ต้อง Surely that's a sign มัน it ต้องยอม thinks รับ of นาย you แล้ว as its แน่ rightful owner. Both as ๆไม่ว่า General ในฐานะของเจ้าหน้าที่ Mahamatra มหาราตา and for หรือฐานะ myself. ของตัวเองคือ Yeah, ใช่ when แล้ you ว put it that มาลอง way, คิดดูดี I'veฉัน had เอง to ก็ลำบาก overcome a แทบจะ lot แย่ to tame this ๆต้อ power ง and กำลับ claim พ it ลัง for นี้ให้ได้ myself. มันไม่ใช่เรื่องที่ Not ใครๆจะ everyone ทำ could ได้ have เลย done that. Exactly. ใช่แล้วล่ะ ไม่ต้องคิดเยอะคว้าใช้ไม้ได้ก็พอพวกเราจะช่วยเอง The Traveler and I will never lose. ฉันกับคาร่าจะไม่มีทางแพ้แน่นอน And neither shall I. ฉันก็เหมือนกัน The desert was home to an ancient and great อาร civilization ย that ธรร for ม a ในทะเล variety ท of ราย reasons เก่าแก่มาก fell out with the ด้วยเหตุผลหลายประ civilization of กา the ร rainforest. ฉันจึงให้เกิด It's just as ช่อง Dia said. ว่างระหว่างป่าฝ Prejudice น has pushed people apart. นี่ก็เหมือนที่เดชาพูดนั่นแหละ ความอคติทำให้ผู้คนแตกแยก But there must be personal factors at work here too. I ปัญหาทาง can't จิต shake ใจ the เป็น feeling บ่อ that เกิดของ Bamun ทุก cares สิ่ง for many more แล้ว things มันจะ than รู้ he สึกว่า lets สิ่ง on. ที่บามูล And I สน don't ใจ think that ดูเหมือน Zethos is จะ any ไม่ kind ได้ of มีแค่ villain. นี้เดทอส He's ก็ไม่ just ใช่คน doing what เล he วร้าย thinks is best. เขาก็มีแผนของตัวเอง Tomorrow, ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ everything กับ will be วัน resolved. พรุ่งนี้แล้วสินะ เราจะถึงพรุ่งนี้นะครับทุ่มน่าจะใกล้จบจริงๆแล้วแหละนะครับ วันนี้มันคงไม่ได้นานมาก เพราะว่าแบบคนได้นะเควสมันไม่ได้แบบนานมาก เพราะว่าผมโดนเควสไปหน่อยๆแล้วนะครับ น่าจะประมาณ2 ชั่วโมงนิดๆเนาะ ยังไงก็สวัสดีทุกชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ Bring it. ทางนี้ ผมพื้นที่ซับซ้อนอยู่นะเนี่ย อุ้ย We gather on this day to วันนี้ perform เมื่อ once อยู่ต่อ more หน้า the rite ปราช of ญ์ผู้ยิ่ง duels, ใหญ่ which the ที่สุด greatest of ใน all sages, บรรดาปราชญ์ทั้งหมด Lord Hermanubis is our ผู้ witness, ซึ่งเป็นประจักษ์ for พ his ยาน power อำนาจ and และพลัง authority is ของท่าน present in มา our ดู midst. บิส
เราจะจัดพิธีดวลสตราตาอีกครั้ง This is our most sacred นี่คือ of พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ ceremonies, and ผู้ no ชมจะต้อง disruption from ไม่ the ทำ audience การ shall ร be บกวน tolerated. แต่ It is ควรเฝ้าดู incumbent การ upon ดำเนิน all การ to ทั้งหมด observe the ด้วย duel ความ with เคาร the พและ utmost ความสุภาพ respect and reverence throughout the proceedings. ตัว Representing แทน the เขาอย่างใน temple ความ of เงียบงัน silence, จะเป็นฝ่าย the ป้องกัน defenders. เล่นอะไร Grandfather, โอ้ you're here. มาแล้วเหรอฮะ A rite of duels ก็ after ต้อง all กี่ these ปี years. แล้ว I แต่ am ก็ยัง surprised จัด by พิ your ธี decision, กรรมนี้ Setos. ขึ้นมาได้นะเซตทอด I know what I'm doing, ผม Grandfather. รู้ผมกำลังทำอะไรครับคุณปู่ Just leave it to me. ไว้ใจแล้วก็คอยดูเถอะนะ Representing the ตัวแทนจากส academia, ถาบัน the จะเป็นฝ่ายโจม challengers. ตีโคตรแอคเลยอ่ะ คือโคตรแอคเลยอ่ะ Ready. We เตรียม will ตัวให้ fight พร้อ to ม have our voices วันนี้พวก heard. เราจะใช้ ไซโนเอาไปเตรียมตัวให้พร้อม วันนี้พวกเราจะใช้ความสามารถเพื่อช่วงชิงสิทธิ์ในการพูด Warriors, take your ถ้างั้น positions ขอให้ and ทั้งสอง decide ฝ่ายเข้า on ประ the จำตำแหน่ง order of เพื่อตัด battle. สินใจดำเนินระดับการต่อสู้ได้เลย We come ณ not to ที่ debate แห่ง what นี้ brings our เราจะ challenges ไม่ here, ถามว่า nor ผู้ what มา will เยือนมา become จาก of the ไหน defeated และ duelists. ผู้ที่จากไปจะไปที่ใด The might of แต่จะ Hermann เดิม Nubis พันด้วยพลัง himself is at ของ stake เฮอร์มา here. นูบิส Now, และจะต่อสู้จน fight. กว่าจะรู้ผลแพ้ช Fight นะ until the เท่า rightful นั้น victor is proclaimed. ฉันจะเปิดให้ก่อนฉันจะเปิดให้ก่อนเอง Huh? เฮ้ Are you sure? จริงนี่กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ I agree. ใช่เห็นด้วย She's very strong. ฮาน่าแข็งเก่งมาก Sending her out การ first ต่อสู้ will เป็นคน definitely แรกจะ intimidate ทำ the ให้ผู้ต่อสู้ opposing หวาดหวั่น side. ได้ Okay, then you're โอเค second. งั้นไหนคนที่สองนะ Sure. ได้เลย We have decided. ตัดสินใจเรียบร้อย So have we. พวกเรา Let's begin. ก็ตัดสินใจเรียบร้อยแล้วล่ะ เริ่มกันเลย Yeah come on man Duelists of the first ผู้ bout. เข้าแข่งขันในรอบแรก Step โปรด forward. เข้าก้าวเข้ามา ใช่ก้าวเข้ามาข้างหน้าที่จะจัดการเองโอเคนั่นคือเราเล่นเป็นตัวเราใช่ไหมใช่ไหม Don't forget, safety first. ไม่ต้องรีบปลอดภัยไว้ก่อน You there. Me, You jangan better nak. play nice with her. ถ้า Paimon จะกล้า will ทำอะไร make กับ you เขาแล้วก็ regret it. ฉันจะจัดการนายเอง Little bit too much chatter from the audience over there. ทางนั่งผู้คณะที่นั่งผู้ชมทางนั้นเสียงดังเกินไปแล้ว Scatter. เดี๋ยวนะ ตัวหลักระดับอะไรจักบูดเบสผู้กลุ่มกันเป็นฟังกัส A swift end รอบแรก to the จบลง first อย่างรวด bout. เร็ว ต่อไปเชิญผู้เข้าแข่งขันในรอบที่ 2 ก้าวเข้ามาข้างหน้า Step forward. When you're both ready, ถ้าพร้อมแล้ว you may begin. ก็เริ่มได้ทุกเมื่อเลย Let's begin. เริ่มเถอะ Watch out! ระวังหลบให้ดีนาริซาซู He drank plenty of water before ตื่น the น้ำก่อนลง bout, so แข่ง he should be ไม่น่าจะ fine. เป็นปัญหาแล้วนะ One with the force. Rah. Yeah. Rah. Ha. Ta. Ta. Yeah. And shroud. Yeah. ชิวๆดิโอ Thus ends the second รอบที่ bout. 2จบลงไปแล้วผู้เข้าแข่งขันในรอบที่ 3 โปรดก้าวมาข้างหน้า I'm ready. ฉันพร้อมแล้ว So am I.
ฉันก็ด้วย This is นี่ the คือขั้นตอนสุดท้ายของพิธีกรรมในครั้งนี้ I โปรดจด remind จำ you เงื่อนไข both ที่ that ทั้ง the สอง terms ฝ่าย you เสน agreed อไว้ upon ให้ in ดี advance are binding. When you're ถ้าพร้อม both แล้วเมื่อไร ready, ก็ได้ทุกเมื่อเลย I ฉัน am เอฟ Sethos, ทอด vessel คือผู้ที่ of เหมาะสม Hermanubis, กับพลังของฮามาดูบิส grandson of Bamun, และเป็นหลานของ the บามูน leader of the ผู้ temple นำแห่งวิหาร of แห่งความ Cyno. เงียบงันคนปัจจุบัน For many years, ต่อเวลา we have ยาว kept นาน our covenant with วิหาร Lord แห่งความเงียบงัน Hermanubis ของเราได้ by ท guarding ำตาม the ประสงค์ secrets of King ในการ Genshin. รักษาความลับของท่าน And เพื่อ even มาดูบิส in เอา our ไว้ darkest hour, และทำการประลองในยามที่หมดหนทาง we chose เพื่อ not ให้ได้ to มาซึ่งพลังใน abandon การ hope, ปกป้องของตัว but เอ to ง embark on a brave new experiment so that we might Ito, Bill. prevail. We earnestly sought พวกเรา Lord แสวงหาความรู้ Hermanubis' wisdom และความแข็ง and แกร่งของ power, เขา longing และ to ปรารถ see นา his ให้ spirit แสงสว่าง and his light และจิตวิญญาณของ descend เขา upon us. สาดส่องลงมาพร้อมกัน Now, บัดนี้ I will ฉัน fight จะต่อสู้เพื่อพลัง become the rightful นี้ wielder เอง of that power. I am Cyno, ฉันคือ General เจ้าหน้าที่มหา Mahamatra มา of ตรา the ไซโน Academia, เป็นลูก student ศิ and ษย์และ successor ผู้ of สืบทอด Cyrus, the ของ sage นั of กปราชญ์ไซ Sparta. รัส I และ fight จะ in ต่อสู้ defense เพื่อ of ปก my ป้องพลังข power, องฉัน my อาจารย์ของ professor, ฉัน and และ my ประเทศ nation. ของฉัน And you, แล้วนายล่ะ I think you ยัง left จะมี some อะไรที่ things ยังไม่ได้พูดอยู่ unsaid. อีก This is นั่น a ว่าเป็นการประลองอันสูง sacred ส่ง duel, and Hermanubis จะ is เผยความจริง watching. ในใจของนายออกมาต่อ So หน้าท่าน bare อวิ your ยุทธ์เถิดนะ soul. Everyone, คน old, ไม่ว่าจะคนแก่หรือเด็กก็ตาม and frail, ต่างก็เฝ้ารอผลการต่อสู้ to see ครั้ how งนี้เหมื this อนกันทั้งนั้น duel will end. My grandfather is a ปู่ wise เป็น leader. ผู้นำที่ฉลาด He is และ also เป็นผู้ known to นำ be ที่ a มีชื่อ ruler เสียง who is not afraid to นอง get เลือด blood on his อันเลว hands. ร้าย อันเลวร้าย I understand his beliefs ฉันรู้ well, ว่าเขาคิดยังไง And I และ know รู้ what ด้วย he ว่าเขา expects of me. คาดหวังในตัวฉันมากแค่ไหน but our faith has held us แต่พวก back เรา for ถูก too ผูกมัด long. ด้วยความเชื่อมันยาวนาน After I grew up, ฉัน I went มา to the rainforest once. ต่อมา And ฉัน I saw for ได้ myself ทำพิธีป่า the ฝน people ได้ of พ the บ city. ปะกับผู้คนในเมือง Times have ยุค changed. สมัยเปลี่ยนไปแล้ว The people of ชาวสุเมรุ Sumeru ใน are ตอนนี้ต้องมี happier ความ and สุข more free และ now อิสระ than in มาก the กว่า past. I thought about ฉัน this, ยืนอยู่บนที่สูง มองดูวิวทิวทัศน์บนถนน ที่อยู่บนใต้ป่าเท้า gazing down at the streets below. Then I thought of you. และฉันก็นึกถึงนายไซโน You and นาย I ที่มี both พลังนี้เหมือน wield กัน the same power. แต่กลับใช้ชีวิตที่แตกต่างจากฉัน Could not be โดย more สิ้น different. เชิง Each bar fragment of เดี่ยวจิต Hermanubis แห่งบา stands ของ for something เฮอร์มา different. นูบิส Might, ต่างก็มีสัญลักษณ์ของตัวเอง and one of พลัง many อำ other นาจ secrets เกีย that ร have ติยศ yet ความ to be รุ่งโรจน์ revealed. และความลับมากมายที่ยังไม่คลี่คลาย I once thought ฉันเคยคิด that ว่า the nature of our คงเป็นเพราะ fragments เศษ must be what makes us so เดี่ยวจิต different from แห่ง one บา another. ที่พวกเราได้รับในตอนนั้นแตกต่างกัน It's ถึง that ได้มี you ความแตกต่างกัน found อย่าง your นี้ answer, หรือไม่ก็ and I am still นาย searching คงได้ for เจอ mine. คำตอบที่ฉัน ไม่เคยได้รู้อยู่แล้ว I am more than just a warrior. ฉันไม่ใช่แค่เพีย I งนัก am ร my บ own แต่ person. ฉันคือตัวฉันเอง Exactly. นั่นสินะ The name ฉัน Hermanubis กับ has นาย left แต่ก็ its เป็น mark ภาชนะ on ของ both เฮอร์มานูบิสทั้งคู่ shaped แต่ก็ไม่ the ใช่ทั้งหมด course of our lives. ชื่อของเขาส่งผลกระทบต่อฉันกับ are นาย his vessels. และเปลี่ยนแปลงวิ And ถี yet ชี we วิต are ของ more พวกเรา besides. So show me your ถ้า answers. เป็นนายต้องต่อกันกับ Show ฉัน me ได้ I แน่ can be more than my ๆนอกจาก faith. พลังและความศรัทธา More นี้ than แล้ว the power I แต่ให้ wield. ฉันเห็นสิ สิ่งที่นาย Show me the สามารถ person เป็น I ไป can ได้ become. Bring it on. เข้ามาเลยคัสซีนใช่ไหมโอเค ดูนะครับ ไม่พลาดเหมือนเดิม โอ้ว้าว ว้าว เดี๋ยวนะพลังเหมือนกันเลยโอก็อย่างว่าเนี่ยเขาเป็นนี้ทั้งคู่นะกูอยากรู้เลยถ้าเซตทอสใช้พลังนี้จริงๆเป็นยังไง เอาว่ะ ไม่เจ๋งคนเป็นเหมือนแค่กระดาษง่ายๆเลยอี That's all you've got.
What happened to searching for your answer? จะใช้ให้หอกปัดป้องอะนะเถื่อนเกินเฮ้ยนี่ก็ใช้หอกเป็นเหรอเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่อะไรทุกคนตรงนี้นี่หว่าโคตรเดือดไว้ Fight's over. Do you yield? สู้อีกไหม You won. Well then, looks like you found your answer. โอเคI give his glory to you. โอ้เสียตา I've seen that light. เคยเห็นอย่างนี้มาก่อน That is the light of our Lord, the great Hermanubis, priest over all other priests. Oh. His spirit dwells within that lightning, and his will lives on. Once a warrior of Tynar, he emerged from the barren desert sands to serve the god king Al-Akhmar. After the death of the god king, Hermanubis gathered his followers and the Tynarian priests and led them to the city of Tule-Tula. There, they founded the Temple of Silence, and from that day forth, we became stewards of all knowledge that survived from King Deshret's civilization. Okay. Barely a century passed before war ravaged the desert. One by one, Aramite leaders took up arms against each other in battles that would devour what little remained of their civilization. Only the wise city of Tule-Tula was spared under the guiding hand of the Tynarians. But peace did not last. Coveting the knowledge of King Deshret, the beasts set their eyes on Tule-Tula. The king of Gurabad laid siege to the city and ordered the sages to surrender to him the Temple of Silence as proof of his victory. The ruling elite colluded with their oppressors, betraying the temple so as to hold on to their rule over the city. They declared that the knowledge guarded by the temple was the true cause of corruption. These were dark days, and we faced enemies on all sides. Our Lord had long since exhausted his strength, keeping the forbidden knowledge introduced by King Deshret at bay. To ensure the temple's continued survival, he broke his being into many pieces and began the ceremony of Hermanubis' legacy, bestowing his power upon his mortal followers. With this power, the temple was able to defeat the tyrant's army. Yet, we were not hailed as heroes. Strange and unfamiliar as this power was, it struck fear into the people's hearts and drove them to reject us. In the end, the people of the temple and the Tule-Tula Tynarians left the city for good and made their way to the rainforest. What followed next was inevitable. The elite of Tule-Tula fell and were decimated.
War engulfed the desert. And we wandered from place to place, always in hiding, all the while keeping close watch over our secrets and staying true to our mission. Betrayal forced us out of the desert and into the forest. Then mistrust drove us from the forest into the desert once more. We have lived in exile for far, far too long. Yet, today, the Temple of Silence has borne witness to the glory of Hermanubis once more. Thank you. สรุปก็คือไซโนก็เป็นผู้สืบทอดที่แท้จริงนั่นแหละนะครับถึงแม้พลังแบบที่อันนี้ตัวของเซตทอดที่ได้มาก็อันนี้แบบมีความผิดพลาดอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป Do you feel okay? แต่ว่าคนคณะเหมือนตัวของฮอร์โมนูบิสได้เลือกแล้วอะว่าจะประทับร่างใครนะไปนั้นนะจะบอกนะว่าตายห่าเลยโอเคครั้งสุดท้ายนะจริงๆเป็นครั้งสุดท้ายก่อนตายจริงๆ Grandfather คุณปู่พวกคุณตาสะท้อนและสมาชิกของวิหารความเงินไปอำลาความลงศพถูกวางไว้ในแถวชั่วคราว Hey, สะ Sethos. ท้อน You'll get เข้ม through แข็ง this. เข้าไว้นะ I know. I just... แค่ I'll miss him. ถึงเขาเนี่ยเสียใจด้วยนะ I guess you were prepared for นายคง this. เตรียมใจไว้ล่วงหน้า It's แล้ว been สิ a นะ long time coming, huh? Yeah. He's been on death's door เพื่ for อนของปู่ไม่ a ค่อยแข็ very งแร long ง time now. การที่เขา I มี think it was ชีวิต only จนมา through ถึง sheer ทุกวันนี้ willpower ก็ that ฝืน he น้ำหนัก managed พอ to แล้ว hold ล่ะ on at this point. At least ในที่สุด he was able to พวก see เราก็ this ทำเรื่อง chapter นี้ come สำ to เร็จ a ในตอน close ที่เขายังมองเห็นนะ before he passed. What's next for you? นอกจากนี้นายมีแผนจะทำอะไรต่อหรอ Per my grandfather's last ตามความปรารถ wishes, นาสุดท้ายของปู่ the Temple of เดี๋ยว Silence เขายัง should จะ submit ยอม to จำนน whoever ต่อผู้ที่มี possesses พลัง the แห่ง largest ฮามานู number บิ of สมากที่สุด Hermanubis fragments. ไซโน่ That entitles นาย you ควรขึ้นเป็น to ผู้ be น our new leader, ำคนใหม่นะ Cyno. But that's นาย never ก็ going รู้ to นี้มัน work, เป็นไปไม่ได้ as I'm sure you ฉัน realize. เป็นถึงเจ้าหน้าที่มหามาตรา I'm the General จะต้อง Mahamatra. อยู่ที่สถาบัน I am สุเม needed รุนะ back at the Academia. I did foresee this possibility, and I gave it แต่ some thought. ก็คิดว่าต้องมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะ I know next ฉัน to ไม่เคย nothing เรื่องอะไร about เกี่ the ยวกับสภาพแว staff, ดล้อมบุค records, คล and และหนังสือของ environment ที่นี่สัก here. เท่าไหร่ไม่เหมาะที่จะเป็นผู้นำของพวกนายหรอก I am ill-suited to be your leader, Sethos. สุดท้าย I believe the Nangyayon. honor should go คื to อผู้ you. สืบทอดที่ดีที่สุด Were it not for this duel, ถ้าพวก or เรา indeed ไม่ได้ if you ทำการ had ประลอง other กัน intentions, หรือนาย the ยัง Ba เตรียมการ fragments อยู่ would อย่าง most likely อื่นเอา be ไว้ in ล่ะ your hands by now. มันก็มีแนวโน้ I'm ม sure ว่า Bamun never เที่ยว meant จิ for ตแห่ง anyone บา but you ก็ to อาจ be จะ his อยู่ในมือ successor. นายไปแล้วก็ได้บามุนก็คงจะคิดแบบนั้นเหมือนกัน You really think so? นายคิดว่าปู่เป็นแบบนั้นเหรอ I do. ใช่แล้วล่ะ Still, ถ้าดูจากท่า I ทาง didn't ของ think บามุน Bamun แล้ว looked very surprised by the เขาก็ไม่ได้ final แปลกใจ result. กับพฤติกรรมของพวกนายเลยสักนิด Perhaps he had an บาง inkling ทีเขาอาจ that จะ this would คา be ด the way things การ end. ผลลัพธ์แบบนี้เอาไว้ได้ก็ได้ Well, in any I've been right. case, ในเมื่อ since เสี้ the ยวแห่ง Ba จิต fragments are ตาย with อยู่ me ที่ตัว now, ฉันและ I ฉัน guess ตัด I สิน can ใจ call the shots. เอาเลยก็ได้เลยใช่ไหม Sethos, สุดท้าย I would like you ฉันอยาก to จะให้นาย succeed รับตำแหน่ง Bamun ของบา as มูน the new และ leader ขึ้น of เป็น the ผู้นำค Temple น of ใหม่ Silence. นายน่ะเหมาะสมกับ You ฉั are น more suited to the และ role ต้อง than ทำได้ I, ดีกว่าฉันอย่างแน่นอน and I have ถือซะ complete ว่าเชื่อ faith ฉันก็แล้ว that กัน you will นะ be an excellent leader. But งั้น doesn't that render ที่เกิดขึ้นก่อนหน้า everything นี้ that ก็ we've ไม่ได้ been มีความ through หมาย up เล to ยสิ now meaningless? No, it ก็มี doesn't. อยู่ This ตอนนี้ experience พวก has เราเป็น allowed มิ us ตร to ไม่ใช่ become ศัตรูกัน friends, แล้ว which นั่นก็หมาย means ความ that ว่า the ทางสถาบันกับวิ Academia หารความเงียบงัน and the จะกลับ Temple ไป of เป็นพันธมิตร Silence กันอีกครั้ง will แล้ว become partners once more. That's a much bigger มัน deal มี than ความ you หมาย might มาก think, เลยไม่ใช่เหรอ Sethos. สิทธอต
You said นาย yourself, ยังเชื่อว่าทุกอย่าง times กำลัง have ดีขึ้น changed. พวกนาย You have to believe ต้อง that คิด things เหมือนกัน can นะสิ change for the better here at the temple too. I will try. ก็ดี To be honest, นี่คงเป็นผลลัพ I ธ์ couldn't have asked ที่ for ดี a สุดแล้ว better นะ outcome. Actually, ที่จริง part of me wonders ฉัน whether รู้สึกว่าตั้ง Bamun's แต่ต้น intentions บา from the มูน very ก็แค่ beginning อยากจะกดดัน was ให้พ just ว to กเรา create เดิมพัน enough เสี้ยว pressure แห่ to งจิต force us towards a เสี้ duel. ยวจิตแห่งบาเพื่อตัดสินแพ้ชนะ That way, ด้วย no วิธี matter นี้ who won, ไม่ว่านายจะเอา one of us เสี้ยว would จิต have แห่ to งบา surrender กลับ our มาหรือส Bafra, ละเสี้ยวจิตแห่ง and the บา power แต่ of พลังของ Hermanubis เฮอร์มานูบิส would be จะรวมอยู่ที่ร่าง concentrated กาย in ของ one คน single คน person. เดียวอยู่ดี Had you won, ถ้านายช the นะ Temple of แค่ไหน Silence ความเงี would ยบ have งันก็ doubled จะได้ its รับพลัง strength. เพิ่มเป็น2 เท่า And were I to ถ้าฉัน win, ชนะ he ก็ correctly คืออยู่ดี anticipated ว่า that ฉั I นจะ would ไม่ยอมเข้า instantly รับตำ drop แหน่งผู้ everything นำของ to วิหาร become แห่ง the ความเงียบ leader งัน of อ the ย่างแน่น temple, อน much less integrate the temple และ into the ยิ่งไม่ต้องพูด academia ถึง by การใช้ force. กำลังกับพวกนายด้วยเลย He knew that the นอก temple's จากการ future ชี้ would น depend ำ not ของ just on the ประเทศ guidance of แล้ว Hermanubis, but the เขา support ยัง of ต้อง the การสนับส academia นุน too. So he made it his การสนับสนุนจาก responsibility ทางสถาบันด้วย to เช่นกัน ensure his เขาจึ successor งรับ would ผิด be ชอบ free ทุก from อ the ย่าง burdens เพื่อ of ให้ the คนรุ่น past. หลังมารับช่วงต่อของวิหารแห่งความเงียบงันที่ไร้ภาระผูกมัด His plan meant that whoever ended up succeeding him, ไม่ว่าผู้สืบท they อด would จะ have เป็น an ใคร easier time interacting การ with เจ the รจา academia. กับสถาบันก็เป็นเรื่องง่ายขึ้น With one single ใช้ letter, จดหมายล่ออาจารย์ he ออกมา lured ก่อ out น the professor. ส่วนเรื่องต่อจากนั้น No ไม่ว่า matter ยัง what ไง happened ก็เป็น after ย่อม that, ก็ยังเป็นผลที่ดีอ it ยู่ would result in a net benefit to the temple. And here I thought the General Mahamatra wouldn't care for all นั these กว่ามหา trivial ราชาจะไม่ส details. นใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกนี้สักอีกไง You're absolutely right. ก็อย่างที่นายพูดนั่นแหละ Grandfather and I considered this from เรื่องพว every กนี้ angle. ฉันกับปู่วางเห็นเอา We ไว้แล้ have ว to find a way to mend our relationship เรา with ต้อ the งตามหา academia. วิถีฟื้น In that วิธีฟื้น sense, ความสัม the พันธ์กับ rite ส of ถาบัน duels was just a means to an end. อย่างน้อยก็ใช้พิธีจากพิธีใช้ประโยชน์จากพิธีกรรมนั้น Thank you for everything, แล้ว Cyno. ก็ขอนายมากๆในนั As กเซ a นโน gesture of our เพื่อเป็นการ gratitude ตอบแทน to those that you ท่านที่ and นายและ Lesser ท่านหญิง Lord คุสานิ Kusanali deem worthy, คุสานิ I will grant the honor of access to the Temple of Silence for their เพื่อเป็นการ pursuit ตอบ of แทน knowledge. คนที่นายและท่านหญิงน้อยคุสานิยอมรับจะได้เป็นจะได้รับเกียรติให้มาที่วิหารในความเงียบงันเพื่อหาความรู้เพิ่มเติม The Temple of Silence has a wealth of วิ information หารในความ on เงียบ King งัน Deshret's คือองค์กร civilization ที่รวบรวมข้อมูล more than any เกี่ยวกับ other อารยธรรม organization ของ in รา existence ชาดิช today. มากที่สุดใน In โลกปัจจุ times บัน when you need สา information มารถ that ให้ only ข้อมูล we เพิ่ can มเติมใน provide, ตอนที่พวกนายต้อง we การ will ได้ be here to support you. But you must be exceedingly careful with your การคัดเลือก selection of ของ candidates, พวกนายต้อง lest ครอ you บ lead ต้อง humanity รอบค to อบและมัด repeat the ระวัง same mistakes. เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้มนุษย์ทำผิดซ้ำซากอีก By the way, จริงสิ Tanari, ท่านที่ my ปู่ grandfather ดีใจ was มาก so ที่ได้เจอ happy นาย to see you. นายเป็นลูกหลานขอ You ง are a descendant of the Valuka บารู Shuna, กาชูน่า and we are the heirs to the will ส่วน of พวกเรา Hermanubis. คือผู้สืบทอดเจตจำนงของเฮอร์มานูบิส The story goes that เรื่อ King งราวของ Deshret เฮอร์มานูบิ chose ส the เขา sage เป็นนัก Hermanubis ปรา from ชญ์ among ที่ the ราชาดิช Tainari เลือกมา and จาก appointed ชาว him as his เท familiar. นาเรียนด้วยร่างกายอันสูงส่งจึงกลายเป็นพันธมิตรของเทพเจ้า He went on to ต่อ fight มา many ก็ได้ valiant เข้าร่วมการต่อ battles สู้เพื่อ with เป้า his หมายอันสูงส่ง Tainarian companions ร่วมกับ They สหาย always ชาว stood by ไท each นาเรียน other, ของเขา from the founding แต่ of การ the ก่อ Temple ตั้ of งวิหาร Silence แห่งความเงียบ to งัน the fall จนไปถึง of การล่มส Tulektu. ลายของจูริตุลาพวกเขาก็อยู่เคียงข้างกันมาตลอด The Tainarians who ชาวไท left นาเรียนที่ออก Tuletula มาจากจูริตุลาได้อพยพไปยังป่าฝนพร้อมกับคนธรรมดา a few แต่ร้อย centuries ปีต่อ later, มาบางคน when ก็ some กลับ of the group คืน returned สู่ to ทะเล the ทราย desert, แต่ชาวไทนา many เรี of ยน the ในน้อยก็ยังอยู่ Tainarians ต่อ chose to stay และ and แผ่ put กิ่ง down ก้าน roots สา in the ขาออกไป rainforest. นะ In all likelihood, บางทีคนพวกนั้น Those were your อาจจะเป็นบรรพบุรุษของนายก็ได้นะ How fascinating. ที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เอง My father once พ่อฉันเคย mentioned บอก that ว่า I was ชื่อฉัน named มาจาก after the ชาวไทนาเรียน Tainarians, but แต่คิดไม่ I ถึงเลยนะ never ว่า knew ที่ that my แท้ฉันต้องมีส่วน forebears เกี่ยว had ข้องกับ such a เรื่อง history ในความ with เงี the ยบงันนี้ Temple ด้วย of เหมือนกัน Silence. I like this story. เราดูไปเร็วเลยนะ By the จ way, ริง has anyone ๆพวก seen นาย Cyrus? เห็นไซรัสบ้างไหม ah, yes, ใช่ Cyrus. ไซรัสน่าจะอยู่ในห้องนอนของ You'll ปู่ probably find him แต่ in เหมือ my นว่าเขาจะยัง grandfather's คิดถึง room. ปู่มาก He แต่ wouldn't show it ก็ in front ยั of ง me, ไม่ but อยากจะ I think he still has many fond memories of my ทำแบบนั้นต่อหน้า grandfather. ฉันด้วย
If it's true that you and ถ้า your ทุกอย่างล้วนเป็นแผ grandfather นการข really องนายกับ planned บา for โมน everything to turn งั้น out this เขาก็ way, คงไม่ได้เปลี่ยนไซ then รั I สมาก guess ข he นาดนั้นหรอก didn't ใช่ really ไหม resent Cyrus as much as he appeared to. เฮ้ย Who knows? จะไปรู้ละ Perhaps ไม่ all ว่า of ไซรัส us, ก็ดี you, พวกเธอก็ me, ดี หรือฉันก็ and ด้วย Cyrus. We're all เรา just ก็เป็นแค่ pawns in my เครื่อง grandfather's แค่ plan มือ to ที่ set ปู่ things ใช้ straight. ใช้การปรับวิถีทางแค่นั้นก็แย่มากเลยเนาะ Someone's got to make the decisions when ในจุด history ที่ is ผ่าน at a ของประวัติศาสตร์ crossroads. และจะมีคนที่ต้องการตัดสินใจอยู่เสมอนั่นแหละ I will make a detailed report on ฉัน all จะ of ราย this งาน to เรื่องนี้ Lesser ให้กับท่าน Lord หญิงนะพวกสาร Kusanal, นิตามอย่าง and ละเอียด arrange for an official และจะจัดการ delegation ให้ from ตัว the แทนของสถา academia บัน to ที่ come มา and พบ meet นาย you in ที่ the ทะเลทราย desert. เลย
I'm sure you'll have lots รอ to ให้เรา attend จัด to in การ the ธุระของ days ตัวเองเสร็จ ahead. แล้ว But แล้ว once ก็มา things ที่ป่า return สัก to หน่อย normal, สิ please สัก come and visit the สัก rainforest 2-3 วันก็จะได้ You ติด should ต่อ stay สื่อ for สาร a few กับทุกคน days มา this กขึ้น time and start to build some relationships. If we're going to work together, ไม่ว่าต้องร่วมมือกัน both ทั้งสอง sides ฝ่าย have ก็ to ควร get จะ to ต้อง know รู้จัก one กันให้ another มากขึ้น better. มากกว่านี้ I will. ตกลง All right. โอเค งั้น Bye for now, ไว้ everyone. เจอกันนะทุกคน See you soon. ไว้เจอกันนะ อย่าลืมมาเล่นกับพวกเราด้วยล่ะ โอ้โหเล่นขอให้ทุกอย่างราบรื่นนะเซตทอสสวัสดีทุกชมทุกท่านด้วยนะครับ Did you see, ปู่ grandfather? รู้ไหม Cyno ไดโน่เลือก chose ให้ me ผม to เป็น succeed ผู้ you นำคน as ใหม่ของ leader วิ of หาร the ในความวิ Temple มาน of แทนเขาแล้วนะ Silence. I will now serve in his stead. It's still early days. ตอบไม่ได้ว่า say that I know รู้จัก him เขา that มาก well แค่ไหน แต่หลังจากการต่อสู้ครั้ง But นั้น after that battle, แต่ก็ผมก็เข้าใจแล้วว่าทำ I ไม now understand ไดโน่กับ why เพื่อนของ he เขาถึง came ได้มาด้วย here กัน with a whole group of friends. การ Companionship เชื่อใจคนอื่น means to trust เป็นเรื่องที่ and be เชื่อ trusted. แล้วก็เป็นการเชื่อใจต่างหาก Just like ที่เป็น Cyno ความ and หมาย his ของคำว่า friends, เพื่อน we too will การต้อง fight ต่อสู้ side เคียง by บ่าเคียงไหล side and และช่วย support เหลือ each กัน other และกัน in ในข้อ times of นี้ trouble. ก็ไม่ต่างอะไรกับเขาเลยอ่ะ Grandfather, we did it. โอ้เป้าหมายสำเร็จแล้วนะ We achieved what we เป็นสิ่ง set ที่เรา out คาด to ไว้ do. เลย From this day แต่ on, วันนี้เป็นต่อไป Temple of Silence ที่ไหนเขา has เรีย the กนายจะ chance ร่วม to มือกับ work สามั with ญอีกครั้ง academia once การ more. เปลี่ยนแปลงในโอกาสของ Real พวกเรา change, ได้รับ real ทั้งหมดแล้วนะ opportunities. They are now. โอเคก็จะได้นะครับเดี๋ยวนะ เมื่อกี้เซตทอสบอกว่าไซรัสอยู่ที่ห้องของปู่อ๋อนี่ไง เกือบละ All these years แต่ I've ปี felt มานี้ like I'm ฉัน still มักจะรู้สึก young. ว่าตัวเองยังเด็ก I still have และยังมี lots เรื่อง to ที่ให้ look ทำอีกมาก forward to มาย in life. But now ตอนนี้จู่ๆฉันก็ I รู้สึก suddenly ว่า feel, I ฉัน too เองก็ have เกิด grown การ old, หนี Baboon, แม้บาบูน just like you. The people of the ความ desert ดื้อ are รั้นของ stubborn ชาวทะเลทรายทำให้พวกเขาจ fiercely งรักภัก loyal ดี to ต่อ their heritage. มรดกสืบทอด Even if it means suffering years และ of ถูกกำหนด hardship ให้ and pain. ต้องเผชิญกับความ You said this yourself. ยากลำบากประโยคนี้นายเป็นคนพูดเองนะ But why did you feel แต่ the ทำไม need ถึ to งต้อง go this far? ดื้อรั้นขนาดนั้นด้วย Were the fearsome leader you made นายไม่ yourself เคย out to เป็น be, คนน่ากลัว Baboon? สักหน่อยบาโมน Being stubborn in your ที่ดื้อรั้น evenings, bound to เมื่อ send หลี you ก to เลี่ยง an ไม่ได้ early ที่จะต้อง grave. ตายก่อน เอ้า อะไรของมึงนี่ อะไรของคุณ อะไรของคุณครับไซรัส โอเคอาจจะแซวเล่นๆแหละนะครับเนาะโอ้ย Bring it! โอเค What were you thinking, gallivanting off into the แก desert ปูนนี่ alone เลย with จะ your หา age? เรื่อง What if you ให้สิ่ง kicked อัน the ตรายอีก bucket, ถ้าเกิด You เรื่องอะไร told ขึ้นมา not ใคร a จะรับผิด soul ชอบ what you เหรอ were up to, ใครจะ designated เป็น no คน one แก้ to ปัญ handle หา your affairs, and left everyone scrambling frantically to try and figure out how on earth to clean up the colossal mess you'd made. กลับมาโดนอาจารย์ใส่เนาะโดนอาจารย์พิติกไอ้นี่ฉะใหญ่เลย Oh, please, will you โธ่ stop เอ้ยอย่าตะโกนจะได้ไหมมันไม่มีทางเลือกนี่นะ What do you mean, what other choice? อะไรคือไม่มีทางเลือก Do you mean to tell me นัก that วิทยา after การอย่าง all นาย your ต้องใช้ years ชีวิต of learning and ทั้งชีวิตจน sage หัวงอกทั้ง with หัว the แล้ว only idea ที่ you คิด could อยู่ว่าตัวเอง conjure อายุ up in that 40 white-haired walnut หรือวัยที่ of สามารถ yours แสดง was เป็น to ฮีโร่ shoot ได้ off into the unknown like some hot-headed 20-year-old adventurer?
A one-man suicide วิ่ง mission. ดนหาที่ตายไปถึงทะเลทรายไม่รู้จริงๆว่านายใช้สมองส่วนไหนคิดยังดีและที่บามูนนั้นไม่ได้บีบบังคับผักใสนายให้ไปตายน่ะ And you're lucky that Bamoon didn't finish you off when you arrived. All right, all เอาละนี่นายก็ช่วยเขาหรือช่วยฉันกันแน่เนี่ยเหรอ like you wish ฉัน you'd ต่าง been หากที่ there เป็น to เพื่อน listen. ร่วมชั้นและก็เป็นเพื่อนร่วมงานกับนายนะ To you that I'm your colleague. I've got nothing more หม to ดคำจะ say. พูด What's the ในควา point ม of คิดของฉัน berating an old นายก็เป็น bag แค่ of คนแก่แอ bones? นออนแอร์ What do you mean, นาย bag ว่า of ไง bones? นะฉันน่ะเป็นถึงฮีโร่คนแก่ที่ปกป้องพลังของเจ้าหน้าที่มหามาตาสุเบรุเอาไว้ด้วยเลือดและก็เนื้อเลยนะ Stripped of his power. Okay, look. แต่ก็เอาเถอะ Fine, I admit ก็ it. ได้ I was in คราว the นี้ฉัน wrong. ผิดเอง How can I กลับ make ไป it up ทำ to งานที่ให้นายที่สถาบันเดือนหนึ่งก็พอแล้วใช่ you? ไห A ม month's work at the academia. 1 month? Try 3. 1 เดือน 3 เลย Minari's master อา is จารย์ธนาดี really นี่ดูกว่า laying ไซ into ระดู Cyrus. โดราไซระด้วยท่าทางที่มีความสุขมาก Give them พ a วกเขา wide berth. อยากเข้าไปเลยดีกว่าเนาะคนแก่ทะเลาะกันคนหนุ่มสาวเพ่นดีกว่า Professor อาจารย์ brought หา this เรื่อง on เอง himself. ไม่ต้องสนใจเขาหรอก Don't pay any attention to him. ไม่ได้ I เห็นอา haven't จารย์มี seen ชีวิตชีวา Master ข get นาด this นี้ตั้ง riled นาน up แล้ว in a เนี่ย long time. The last time he chewed ล่าสุด someone ที่ out ฉัน like เห็น this เขาด่า must คน have อื่น been ด้วย back สีหน้า when I was still a เรี่ยวคิ้ว student. ขบวยแบบนี้ก็ตอนที่ฉันยังเรียนอยู่นั่นแหละนะ I think I'll go around and update ฉันอยา everyone. กจะไป Tell แจ้งทุ them ก the คนว่า situation's เรื่องที่อยาก resolved. ขี้คายแล้วพวก Want เธ to อจะ come ไป with ด้วยกัน me? ไหมล่ะ We can go for dinner ตอนคานเสร็จ afterwards. แล้วก็ไป My กินข้าว treat. กันฉันเลี้ยงเอ You ง in? ว่าไง Makes sense. แล้วเขา I'm ท่า in. ฉันไปด้วยถ้านายพูดขนาดนี้แล้วยังไงก็เอาด้วยอยู่แล้วนะ Paimon's coming ฉัน too. ไปด้วยสิไปด้วยกันเลยเนาะ Nevis thinks he's getting a เจ้า single ในฟิช day ฉันไม่ยอม of แพ้ free ให้นายเด็ก labor from me. ไอ้ฉันไม่ยอมให้นายได้เปรียบหรอก Got นะ another thing coming. I should have asked him to come รู้ help งี้ out น่า at จะเรียก work ไซรัส much มาทำงาน earlier. ที่สถาบันก่อน That would แบบ have kept นี้ him อา out จ of จะมี trouble เรื่อง and ที่สามารถ avoided this whole เลี่ยงความ debacle. เสี่ยงครั้งนี้ได้ You'd better start packing เก็บ your ของซะ things. พรุ่งนี้ Report for work ค่อยมาเริ่ม first thing tomorrow morning. เริ่มช่วยฉัน I'll be waiting ทำงาน What about my allowance? แล้วค่าตอบแทน Oh, and his มีอา lunch หารเที่ยง covered. รวมด้วยไหม How about หรือ dinner? แล้วอาหารเย็นอ่ะ Don't push your เอา luck. ยังจะคิดน้อยอยู่ Let's not forget who is ความเสี่ยง king. ครั้งนี้ฉันก็ That's gotta ไอ้นี่นะ eat. ยังไงก็ต้องกิน figure out ข้าว something for เมื่อเที่ยง lunch นาย at ช่วยฉัน least. หาวิธีไหนก็ Counting แล้วกัน on. โอเคตกลงตามนี้นะ ทำอะไรเนี่ยมือลั่น Hey, โอ้โหแต่สวยดีนะ เจอแล้วนี่ขอเล่ นี่ขอเล่ You're back. ทุกคนกลับมาแล้ว Well, look who we have พอดี here. เลยนะเนี่ย Would you mind ฉันอยากจะรู้จ explaining ริง to ๆ me ว่า what เกิดอะไร has ขึ้น been กัน going แน่ on this past few นี่ days? นะว่าพวกเธอ I วิ่ง heard เช่น you all ไปที่ ran ทะเล off ทราย into the แถมยัง desert เจออันตราย got ครั้ง involved ใหญ่ in a ด้วย major นั่นเหรอ catastrophe. All taken care of. จัดการเรียบร้อยแล้วล่ะ That does not answer my ปัญหานั้นไม่ใช่ question. เรื่องนี้สักหน่ How อย could you be so เธอ careless? แล้วก็เธอด้วย That goes for you as well. แล้วก็เธอด้วยอีกคนอ่ะ2 คนเลย And you too. ทำไมถึงไม่มาระวังตัว When you run into problems, you really ought เจ to อเรื่อง ask อะไร for ขึ้นไหม help, ของ you เขา know. ช่วยเหลือกันได้นี่นะ I've been around the และผู้หญิง block. ฉันน่ะน่าจะเป็นผู้ช่วยที่ดีไม่ใช่เหรอ Involve me. อีกอย่าง And ฉันเอง let's not forget, ก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับทะเลทรายตั้งเยอะแยะเหมือนกัน Now would not be a good time to attempt to argue with อ Farazan. ย่าไปแย่งฟารุซานตอนนี้เลยนะ You're right. พูดถูก It's not the first time that I've had to ไม่ talk ใช่ to ครั้ you งแรก about นะ this ที่ฉั sort น of พูด thing either. ถึงปัญหาเนี้ย You need to learn that เว there ลา are ที่เราไป times กับ when คน the อื่ right น thing น่ะ to do is ก็ get a ต้อง more รู้จักเรียน experienced ดูพึ่ง member พา of กัน staff เข้าใจไหม involved. Do ถ้า I ไม่ make งั้น myself แล้วก็ clear? Because เอ๊ะ Kale, รี please do บ something. หาวิธีช่วยพวกเราหน่อยสิ he's giving me the ก็น่า signal. ส่งซิกสินะ All right. เอาล่ะ Guess it's time ต้อ to งใช้ play ท่า my ไม่ตาย ace ซะ in the แล้ว hole. Say, Madam ค่ะ Farazan. เล่นพี่ This ฟารุ is ซัน pretty อย่าเพิ่งโมโห upset. ไปเลยนะ But ครั้งที่ I แล้ว was just wondering. คุณบอกว่าจะพาฉันไปเดินชมที่สถาบันนี่นะคอนเสิร์ตนั้นยัง Is อยู่ that ดี offer ไหม still อ่ะ planned? Huh? ฮะโอ้ Wait, เดี๋ยว did นะ I hear that จริงสิ right? ขอเล่ Kale, you ที่แท้เธอ remember? ก็จำเรื่องนั้นได้สิ Wonderful. อย่าไปเล Well, of ย course ฉัน the จะพา offer เธอไปดู still สถาบัน stands. Come ที่ on. พวกเราเคยเรียน Madam กันเมื่อ Farazan สมัย will show ก่ you อน around the ล่ะ classrooms. เรียบร้อย Poor Kale getting dragged ฟา off รุ like ซันลาก that. คอเล่ไปซะแล้ว Also, ที check นี้ out เป็นการของสถา Farazan บันเรื่อง acting คุย like กัน some น่ะ sort of official academic. Kale, ขอเล่แก้ว Huh? ฮะ What? อ๋อ Oh, right. ใช่ใช่ใช่ Hmm? ฮะ What do you mean, cup?
แก้วหมายความ You ว่าไง need a cup. แก้ว I หมาย can ความว่า get ไง you a cup. แก้วหมายความว่าไง Oh, อ๋อ it's nothing. ไม่เป็นไรหรอก Just Master อาจารย์เท waiting น for นี้ my เตือน goons ฉัน to เสียง say ว่าไป hi อยู่ to ข้าง him นอกอย่า while ลื I'm ม out เดือน and นั้น about. เยอะได้ That's ถึงแก้ code ว for let's reconvene at the แก้ว cafe. หมายถึงการรวมตัวกันที่ Tainari ร้านกา and แฟ I used it while we were in ตอน school, เรียน and ชั้น it's กับแพร become รี่ something of ใช้ a รหัสลั family บนี้เหมือนกัน tradition now. เพื่อเป็นสัญญาณที่สืบทอดกันมาในครอบครัวส่งต่อไปยังน้องสาวแล้วอ๋อเป็นสัญญาณที่สืบทอดกันในครอบครัวแล้วก็สืบต่อไปยังน้องสาวแล้ว Oh, that's kind of อย่าง fun. นี้นี่เอง Two people left. ยังเหลืออีก2 Let's คน bring them along ก็เลยไป too. หาคนถึงแน่นอนว่าจะเป็นใครไปไม่ได้ตกตกอีกแล้วท็อปฟอร์มจริงๆตกอีกแล้วเร่งสปีดสุดทีไรหล่นทุกทีจะบ้าEveryone hold hands. ไม่พูดไม่จาดีแล้ว Am I hallucinating? จะไม่ได้ตา Or do I ฟัง see ใช่ไหม Kave พวกนั้นตั้ง and ใจเรียนหนังสือ Alhaitham อยู่ที่ engaged นี่ in งั้นเหรอ We're just reorganizing แค่ all the จัด books ระเบียบ we ข้อ used. มูลที่ใช้ไปน่ะ There's a โอ้โห whole เยอะ mountain มาก of เล them. ยดูนะนายดูสิ There's no rush. ไม่ต้องรีบ Nobody หรอก reads these ยัง books ไงหนังสือ anyway. พวกนี้ก็ไม่มีคนอ่านอยู่ดี My sincere thanks to you ครั้งนี้ต้อง both. ขอบคุณพวกนายมากเลยนะ Yes, with your ใช่ help. ต้องขอบคุณ We พวกนาย resolved มาก the เลย issue rather เรื่อง swiftly ราว and คลี่คลาย painlessly. อย่างราบรื่น And the แถ outcome ม was ผล better ลัพธ์ than ก็ we ยัง could ดี have กว่าที่ hoped คาดเอา for. ไว้อีกแต่โน้เรื่องเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับออยตันและเขาให้ฟังอย่างละเอียด I see. The Temple of Silence resorted to rather Ini unique eh. means of วิหาร self-preservation. แห่งความเงียบ It explains how they วิ managed ธี to remain วิหาร hidden for เขา so เนี่ many ยใช้ป้องกันตัว years. พิเศษมากไม่แปลกใจเลยที่เวลาที่จะซ่อนตัวได้นานขนาดนี้ And it sounds like they managed แถ to มยังเก็บ preserve เอก a สาร whole เอาไว้ load ตึ้ง of เยอะขนาด ancient นั้นด้วย documents as ถ้า well. มีโอกาสก็อยากจะไปเห็นด้วย I'll กระดา have ตัว to เอ go ง check จัง those out if I ever had the chance. That day will come. ต้องมีวัน The นั้นแน่ Temple นอ of น Silence ไม่ is ว่า a ยังไง hugely ความ important หมายของวิหาร organization, แห่งความเงียบ and we'll นั้ be น sure ก็ to มีความสำคัญ maintain มากอ good ยู่ดี relations with them in the future. Now, as a token เพื่อ of เป็น my การขอบคุณ appreciation, ฉันจะเลี้ยงกาแฟเอง I'd like to treat everyone to coffee. Sounds good. ฟังดูไม่เลว Yeah, sounds great. ก็ดีหรอกแต่ว่าช่วงนี้ฉันดื่มกาแฟเยอะเกินไปแล้ว เดี๋ยวฉันจะสั่งอย่างอื่นแทนดีกว่านะ But I can just order something else. Sure. ได้ Let's go. ไปกันเถอะสวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมด้วยนะครับน่าจะท้ายเรื่องละนะครับท้ายเควสละเนาะได้จบแล้วโอเค And then the traveler จากนั้นจู่ๆเขาก็จะก็ไปต่อสู้ใส่คู่ต่อสู้แล้วก็โจมตี Then there was หลังจากนั้น Tainari. ก็เทนาลีเขาต่อสู้เก่งมากเลยอย่างเงี้ยพวกเขาชนะไป3 ตาติดเลยนะ Whoa. ว้าว Part of me wishes ไม่ I'd รู้ว่า been จะ there พูด to ยังไง see it, แต่อยาก but เห็นจังเลย I'd have been biting what my happened? nails Oh, off what worrying happened? about you Yeah. guys. ทำเสียงไม่ถูกเลยน้อง A truly edifying account of the events. เป็นการถ่ายทอด Bereft ที่ of ดี detail, ถึง but it คำพูดจะ has คลุมเครือ livened up the room แต่ all ก็ the ทำให้ฉัน same. รู้สึกได้แต่แค่ไม่รู้สึกได้ถึงมีความมีชีวิตชีวา Hey, Paimon อะไร included all กัน the นั่นก็ juicy ฉันก็บอกอย่างไม่ใช่เหรอ Traveler ว่าพุ่ง just เข้าไป pounced ก่อน and แล้วก็ then ฉันเดินออกมาแบบ sort of นี้ like แล้วฉันก็หันหลัง this, กับ and ปัด blocked. ป้องอ่ะ Despite winning 3 bouts in แต่ a ละ row, 3 ตา you ติด still แถม ceded ยัง the ยกตำแหน่ง position of ผู้ leader นำให้ to อีก him. ฝ่ายด้วย That's very ไดโน่ dignified of นี่ you, สง่า Cyno. งามมากเลย
Of course. เออ Being มันไอ้เรื่องนี้ dignified มัน comes แน่ with อยู่ being แล้ a ว true champion. ผู้แข็งแกร่งย่อมมีความสง่างามของผู้แข็งแกร่ง I got to be a champion too for once. I've not sparred much with desert folk แค่อิชิก็เป็น before. ผู้แข็งแกร่งเหมือนกันนี่ It was นะ a pretty ไม่ค่อย unique ได้ต่อสู้กับ experience. ใครในทะเลทรายเท่าไหร่รู้สึกพิเศษมากเลยการที่ต่อสู้ดูมีความขลังขึ้นมาเหมือนกันเนาะ Yeah! Huge place! It felt like ใช่ something บรร right ยากาศ out of อลัง Avatar. เฟ้อเลยอะฟังฉันนะ คือว่างี้ Maybe save that one for later, Paimon. ไอ Desserts มอน here. อย่าบ่นพูดอยู่เลย ของหวานมาเสิร์ฟแล้ว ทุกคนใช้เวลาพูดคุยกันในร้านกาแฟเจ้าที่หมาตาเป็นคนเลี้ยงอยู่เป็นเวลานานมากๆ I แล้ว think ก็ that'll เว do ลา it ก็ได้ for ถูกลง today. ฉันว่าวันนี้พอแค่นี้ดีกว่านะ Shall we stop off at the house of กลับ Dana again บ้า before น heading ไป home? ก็ควรจะไป We เก็บ should ติ๊กสิ่ง probably ที่จัด finish ไม่ putting all เสร็จ those books ที่ back. วางแห่งปัญญาก่อนบ้าล่ะฮะ My thoughts exactly. เช็คชื่อเหมือนกัน See you around. ไว้เจอกันใหม่นะ I should get going as well. ไปก่อนนะ See you ไว้ all เจอกัน later. Make พอ sure ดี you พวก get เธอ some ต้อง good ไปพัก rest ผ่อนให้ tonight. เต็มที่ด้วยล่ะ I need to go say thanks to the ฉันต้อง core ไปขอบคุณ 30 for คุ their ณฮา help. คี30ก่อน Also, Sir อีก Nephis อย่าง says นะ he คุณ wanted เน to ฟิสบอก introduce ว่า me to some of the จะ academia's พา work ฉันไป processes. ทำความเข้าใจ So, กับ I กระบวน gotta การ dash ทำงาน too. บางอย่างของสถาบันงั้นขอตัวกันนะ Kale's come a long way. เอาเลยเข้ากับคนอื่น She's ได้ดี much ขึ้น more นะ confident at dealing with other people these days. Everyone's a work ทุ in กคนกำลังเติบ progress. โตอย่าง Never ช้า stop ๆล่ะ learning. Yeah, true. ใช่แล้วจบแบบ happy ending นะครับ แต่จะมีต่อเปล่าตรงนี้โหลดอะไรสักอย่าง That was good. ในที่ It สุด feels ก็ like รู้สึกว่าเหมือนทุกอย่าง everything's จะจบ finally ลงแล้ว wrapped อะ up เนาะ now. Life is all about these หลังจากทุกอย่าง moments when you can ห finally ลังจากที่ยุ่ง relax กับงาน and hang งาน out แล้ว with แล้วก็ good นั่งกิน friends after กิน a ดื่ม job ดื่ well ม done. ผ่อน And also พัก those ผ่อนพูด desserts คุย Cyno got, they were really คือชี good. วิต Paimon ขนมหวาน definitely ที่ needs เซ more น of เนอร์ those เลี้ยง this อร่อยจัง weekend. เลยอ่ะค่ะน่าฉันอยากกินอีก งั้นคราวหน้าเราค่อยมาใหม่เนาะ Do you three have anything planned Ala, for the rest Paimon. of the day? แต่นี่ต่อจากนี้พวกเธอมีแผนอะไรไหม If not, ถ้าไม่มีแล้วก็ would you come เที่ยวที่ somewhere สถา with บัน me? สถานที่แห่งหนึ่งกับฉันหน่อยได้ไหมได้สิแต่ที่ไหนอ่ะ That's a secret for now. ขอเก็บความลับก่อน Wouldn't want to เป็นเซอร์ spoil ไพร the ส์ที่ให้เธ surprise. อ Okay. อ๋อ I สมมติ think จะ I ออก can guess ถ้าเซอ what ร์ไพรส์ you're จริงๆกัน talking เลยนะ about. It'll ก็คือฉันอยากจะส่งใส่ซะแล้วสิไปกันเถอะเร็วเข้า ยังดีนะที่มันยังเป็นไอ้นี่อยู่ นี่มันเป็นเทศกาลของเซลุสอยู่ อย่าบอกนะว่า อ๋อ been a while since I last made ไม่ my ได้ way ขึ้นมาตั้ up งนาน here. แล้วนี่อ่ะอ๋อที่แท้ก็จากที่นี่นี่เอง We're so สูง high จัง up. เลยอ่ะ Need any help? อยากให้ช่วยไหม แต่นี้อย่าดูถูกฉันเชียวนะ ปีนต้นไม้เก่งกว่าลิงอีกก็ฉันนี่แหละ As you wish. ก็ได้ That's a nice spot, isn't it? ที่นี่ไม่เลวเลยสินะ What a great สูง view. มากเลย แล้วก็วิวสวยมากด้วยอ่ะ Traveler, อะไรมีอะไรเหรอ turn around. เราดูข้างหลังสิ ว้าว โรแมนติก สวยจังเลย This is my secret ที่ base. นี่คือฐานลับของฉันเอง Somewhere I และ only พา bring แค่ my เพื่อน best สนิท friends. มากเท่านั้น จะมาได้ When I was a student, สมัยเรียนนะ I used ฉัน to มาจาก slip แอบ away เข้า and มา climb up here all the นั่ง time มือลอยอยู่บ่อย just to clear ๆ ตอน my นั้นฉันยัง head. เป็นเด็ก I was เพื่อน quite ก็ไม่ได้ young มีเยอะ then แยะอะไร and hadn't made too many friends yet. Back then, I ตัวฉันใน had อ a ดี lot ต of the ก็มี same คำถามเหมือน questions กัน that กับเซต Sethos ทอน was นั่นแหละ asking. Who am จะเป็น I? ใครกันแน่ Why do I ทำไม have ถึง this มีพลังแบ power? บนี้ And what Basta should I may be taso. fighting for? Our gifts เพราะสวรรค์ help us ที่ to เรา find ได้ a รับ rightful มา place in the จะช่วย world. ให้เราหาจุดยืน That ท่าม was กลาง my ผู้คนได้ experience. นี่คือ And ประสบการณ์ของฉัน I'm sure Sethos will เซ figure ตทอน things เอง out ก็ in his จะหา own จุดยืน time ได้เช่นกัน too. นั่นแหละตอนที่พลังแข่งเฮอร์มานูบิสยังอยู่ นายก็จะเชื่อมโยงกับวิหารแห่งความเงียบมันตลอดไป You two พวก really นา are ย like สองคนเอง brothers. ก็เหมือนพี่น้องกันเลยนะ
I feel the ไม่ same คิด way. แบบนี้เหมือนกันเซโน่เก่งมากเลยนะเติบโตขึ้นกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งได้มากๆเลย Of แน่นอน course, อยู่แล้ว I see เรื่อ no งนี้ need to ไม่ be ควรจะถ่อม humble ตัว when it comes ฉัน to ไม่ the เคยถ่อมตัวหร facts. อกนะ อะไร I still remember เมื่ one อก่อน time พว when ก we เรา came up เคย here เล่น to กัน chat แล้ว and ก็ do ทำการ our บ้านที่ homework. นี่เซโน่ Cyno ยังเคยเผลอ accidentally ทำผ dropped ล a ไม้หล่นลง fruit. ไปโชคดี Luckily, ที่เขามือ he ไว has คว้าจับ fast ได้ทัน reflexes, so he caught it just in time. That was the one มันก็ and แค่ครั้ง only นั้นครั้ง time. เดียววันนี้ไม่ Nothing มี will ทางที่ฉัน ever จะ slip มือ through สั่น my อีกแล้ว fingers again. มือลั่นอีกแล้ว Those were good times. คิดถึงจังเลย I kind of miss the ไม่ได้ student เป็นนัก life. เรียนมานานแล้วนี่นะ You know, Paimon เมื่อ really สัก shouldn't be พูด able ตาม to ตะกา imagine แล้ว ฉัน Cyno จินต doing นาการ something ภาพ like ที่ไซ that, โน่ but ทำเรื่อง for แบบนั้น some ไม่ออกเลย strange ด้วยซ้ำ reason, อะ the mental image แต่ไม่ is รู้ทำ coming ไม through ฉันกลับเห็น clear ภาพ as ตรง day. หน้า Then make it stop. ไม่ต้องคิดแล้ว There's somebody there. ฉันคืออะไร It's Professor Cyno. Cyrus. You guys carry on ก็เธอ without คุยไป me. ก่อนนะ I'll be right ฉัน back. ขอตัวแป๊บนึง Okay. โอเค เฮ้ย Hey, you're not supposed to jump down. Be careful. กระโดดอย่างไรกันเหรอไม่ระวังตัวหน่อย อย่าว่าแต่ไพมอนเลยคนเล่นยังงงกระโดดเร็วโอ้โห Oh my days. ไอ้ I ตาย can't สิ believe how ลูก stupid นี้ I มัน look ดู in แย่ this เกิ one. นไป Professor, อาจารย์ what are you เธอ muttering บ่น to พึม yourself พำอะไรอยู่ตรง about? นี้คนเดียวล่ะ Cyno. ไซโน่ Just พอ the ดี man เลย I'm looking for. ไหนมาดูซิว่าฉัน Guess จะ what เจออะไร I ในสมุด found บันทึก in เก่า some นี่ old notebooks. โอ้ว้าว Some old photos? นี่มันเรื่องสมัยก่อนนี่ Can you believe it? สมุดเล่มนี้ใน Notebook กอง was just sitting กระเล็ก in เก a ล็ดอากาศในห้อง pile ทำ of งาน odds ของ and นัก ends in the ปราชญ์ sage's office. เริ่มหยิบมันมาตาม Must หอ have เล forgotten ย to take ก็ it ไม่ with มี me. ใครสักคนเห็น And สัก no คน one's touched it since. I was at the academia เมื่อกี้ earlier ฉัน to ปรึกษา discuss กับ my เนฟิส workload with Nephis. ว่าจะกลับไปช่วยเขาที่สถาบันพอดีไปที่ห้องทำงานก็เลยเจอกันเข้าอ่ะ Well, time flies. วันเวลาผ่านไปเร็ว Look จัง how เลย tiny นะ you are in this picture. ในรูปไหนก็ Still ตัว a เล็กกระติด kid. เดียว เป็นแค่เด็กตัวน้อยคนหนึ่งอยู่เลย You look quite young yourself ใน in รูป that คุณ one. เองก็ดูหนุ่มเหมือนกันนะ Ah, it's this เออ one. รูปนี้ I ฉัน remember จำได้ว่ารู that. ปนี้ Lisa took it, รุ่น didn't พี่ลิ she? ซ่าเป็นคนถ่ายนี่นะอุ้ยจริงเหรอ Yep. Looks Oh, like China, her work, yeah. all right. ถ้ามองภาษาพี่ลึกขนาดนั้นเหรอนอกจากเธอแล้วจะมีใครถ่ายรูปฉันได้น่าเกลียดขนาดนั้นอีกอ่ะ And this one. แล้วก็ไป Looks like นี้ we're both พว dozing กเรา off. กำลังงีบหลับอยู่ Cheeky แอบ girl. ถ่ายพวกเราสองคน Taking ตอนเผลอ secret หลับกันเหร photos อ of us without our นี่หนู knowledge. คนนี้นี่นะ Is there something you'd like to say อา to จาร me, ย์คุณ Professor? ไม่มีอะไรจะพูดกับฉันเลย Like what? Like these are Good good and photos, I- aren't they? เพราะว่าถ่ายรูปได้เก่งหรือไงฮะเออ Hey, เนี่ย at moments like this, ถึงเวลาแบบนี้พอจริงๆ ฉัน hardly พูด know พูด where to อะไรจ begin. ริงๆนั่นแหละ I can't ฉัน pretend ไม่ I'm ใช่ a คน good ดีเด person. อะไร But Moon had เป็น every เรื่องปก reason ติ to ที่บาโรน despise จะเกลีย me. ดฉัน Well, so do แต่ you. ถ้านายจะเกลียดฉัน in ด้ the วย same way. ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้อยู่นั่นแหละนะ Don't be พูดอะไรเพ้อเจ้อ ridiculous, อีก you แล้ว old นะไอ้เกล codger. นี่ Is that not what you Ding, ding, wanted me to ơi. say? อยากฟังก็แค่ประโยคนี้ไม่ใช่เหรอ Oh, I've dreamt of that แต่หลัง place จาก many ที่ออก times จากทะเล after ทราย leaving มา the desert. ฉันก็ฝันที่นั่นนะหลายครั้ง Sometimes I've dreamed that บา I ง was ครั้งก็ doing ฝัน search ถึง for การ them วิ again. จัย And other บางครั้ง times, ฉันก็ฝันถึงว่าเพิ่งได้รับการช่วยเหลือจากพวกเขา oh, it was มันเป็นช่วงเวลาที่ one of the happiest มีความ times สุ of ข my มากจ life. ริงๆนั่นแหละ We all พวก learned เรา so ต่าง much ก็ from เรียน one รู้ another. สิ่งต่างๆมากมายจากกันและกัน You've matured so หลาย much ปี over มา the นี้นะ years, ไซ I โน่ know. นายโตขึ้นเยอะมากเลย Since you're my professor, เห็นแก่ที่คุณ I เป็น should อาจาร save ย์ you ผู้ some มีผู้ face ของ by ฉัน not calling you out on all the non-answers you just ไม่ gave. สะดวกที่จะเปิดโปง So, ความจริ I ง will do ที่ the คุณ right กำลัง thing and พูด keep ไร้ my สา mouth ระ shut. เพราะงั้นไม่ตอบอะไรดีกว่า Good thinking. พูดว่าจะไม่ Take ต your อ own บ แต่ advice ก็ next time. พูดออกมาหมดแล้วนี่นะ ไม่ใช่เหรอ Seriously. จริงๆ why เล would ย an old แก่ man คน like แก่อย่าง me? ฉันแบบนี้จะนับว่าเป็น Thought ฮีโร่ได้ heroes ไง were แล้ว supposed to be gracious. Hey, wait. เดี๋ยวนะทำไมตรงนี้ How มัน did ยัง I มี not notice ใบ this หนึ่ง one ล่ะ earlier? Lisa เป็นรุ่น strikes พี่รุ่น again. พี่ถ่ายเหมือนกันนี่นะ Just how many did เธ she อเอา take? เธอถ่ายไปกี่รูปแล้วนี่ Look how cute you were when you were little.
I remember how well-mannered you were back then, too. ดูยังไงตอนเด็กก็น่ารักไหนดูกว่าแถมยังซื่อตรงอีกต่างหาก Yeah, and look how serious and เมื่อก่อนอาจาร professional ย์เอง you ก็ซื่อ used ตรง to เหมือนกัน be. นั่นแหละ Oh, I can't นาย compete เนี่ย with นะ you. พูดมุกตลก First เก่ง you กว่า get ฉันซะ better อีก than me แถ at มยัง the ทิ้งชนะ deadpan ฉันได้ด้วย jokes. And now, Don't put it say easy. that. I still ผม have ต้อ a งการ lot จะ of นับถือ respect คุณ for you. มากเลยนะผมนับถือคุณ that's มากเลย more นะ like it. เป็นต้องแบบนี้สินี่ Hey, ฉัน what ว่า would you say to meeting up ให้ with พวกเราไป Lisa หาเว again ลาเจอกับรุ่นพี่ sometime? ลิซ่าของนายบ้างก็ดีนะ I'd like that. เอาสิ Let's find a Hey, time wala and pa pay yan, her a Vicky visit in Mustard kan sila. Mondstadt. All right, I'll Aye. add it to my schedule. Let's เขีย go นใส่ next กำหน week. ดการเอาไว้สัปดาห์หน้าไปเลยก็แล้วกัน Wait, no. ไม่ได้สิ Next จะน่า week เป็นงาน is แข่ง the มะเขือ tomato เทศ growing ฉันต้องประลอง competition. กับ I have got to Zaha beat Hadid. Zaha Hadid. ให้ตายสิ Or you could find a real ก็ hobby, หา Professor. งานอดิเรกอย่างอื่นทำบ้างเถอะอาจารย์ โอเคครับจบลงแล้วเรียบร้อยผู้รักษาคำสัตย์นะฮะไซโน I see everything. Joke. คิดอยู่ How do I make this a joke? คิดอยู่ Can't treat ซึ่ my งจะบอกนัก students เรียน like เป็น kids เด็กๆอีกต่อ anymore. ไปไม่ได้แล้วฉันต้องยอมรับสักทีว่าไซโนเติบโตกว่าที่ฉัน Cyno คิ has ดเอาไว้มาก matured far beyond my expectations. Great view today. ดูดีจังเลยนะ This atmosphere calls เป็น for บร a รยากาศ joke แบบ out of นี้ left ควร field จะเล่าเรื่อง to catch ต the ลกแบบ listener ไม่ให้นั่งตัว unawares. ซะแล้วสิ แต่นะไซโน Time has passed เว too quickly. ลาผ่านไปเร็วจังเล Children ย have พวก all เด็กๆก็โต grown กัน up. หมดแล้ว But it turns out แต่ grown จะ up ไม่มี kids อะไร are no ต use. อนที่เดวิด When มา Nephis หา comes ฉัน after เรื่อง me, ไซโน ก็ยัง Cyno ปกป้อง still ฉัน can't ไม่ do ได้ anything to protect me. เอาไซโนก็ยังปกป้องฉันไม่ได้ Oh, that เจ้า boy. เด็กนี่นะ ก็นะครับเป็นเรื่องราวที่เพิ่มเติมมาของไซโนเนาะมันก็น่าจะเปิดแบบเรื่องขึ้นมากกว่าเดิมนั่นแหละเนาะเพราะว่าเวสไซโนก่อนหน้านี้มันก็พูดมันก็เป็นเหมือนแบบเรื่องราวส่วนหนึ่งนั่นแหละนะครับแล้วก็ผมว่าอีกส่วนหนึ่งนะที่เขาทำขึ้นมา ผมไม่แน่ใจว่าเกี่ยวมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าน่าจะเป็นการแบบว่า เพื่อเป็นการรำลึกถึงนักพากย์เสียงเกาหลีนะครับที่เป็นมาไซโนที่เขาเสียชีวิตไปนะครับ เมื่อไม่แน่ใจว่ากลางปีนี้หรือเปล่าหรือตอนไหนนะที่ว่าเขาเสียไปนะน่าจะปีที่แล้วสิเพราะว่าเป็นช่วงตอนฟอนเทนเนาะแพทฟอนเทนนะครับจบ Committed to memory. เดี๋ยวนะยังอยู่เปล่าอ่ะไหนๆก็เป็นไซโนสักทีทั้งทีก็ขอจบไปกับไซโนเลยก็แล้วกันนะฮะโอเคประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะก็นั่นแหละครับอย่างที่ผมบอกเนาะว่าเขาก็อาจจะทำเพื่อเป็นงานเคารพนะครับกับนักพากย์เสียงเกาหลีของไซโนเนาะคนเก่าที่เขาเสียไปนะครับเนื้อเรื่องที่เขาต่อขึ้นมาก็ไม่ได้แบบไม่สมเหตุสมผลเลยทีเดียวเนาะก็ถือว่าเป็นเนื้อเรื่องที่ทำมาได้ดีนะครับแล้วก็ขยายรอเพิ่มเติมของฝั่งตัวเมรุแบบอย่างมากเลยนะซึ่งมันก็ make sense แล้วก็สมเหตุสมผลหลายๆอย่างสุดเลยแหละนะครับเนาะพรุ่งนี้ก็ถึงพรุ่งนี้กันดีกว่าพรุ่งนี้ผมว่าผมอาจจะมาเร็วหน่อยเนาะแต่ผมไม่แน่ใจนะผมจะเร็วของผมเนี่ยจะมากี่โมงนะครับ เพราะว่าผมก็ตอนนี้คือกำลังพยายามเคลียร์ของแล้วก็จัดเตรียมอะไรอยู่นะครับจบนะก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงแล้วกันพรุ่งนี้นะครับจะพยายามมาไวหน่อยนะเพื่อที่จะได้มาพูดคุยเล่นแล้วก็มาอะไรด้วยกันครับอาจจะเล่นเกมไปเรื่อยแหละเนาะเปลี่ยนเกมไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยชิวๆนะครับเป็นเกนชินบ้างฟอร์ตไนท์บ้างอะไรบ้างก็ว่าไปนะตามนั้นแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันพรุ่งนี้เนาะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับไลฟ์ในช่วงนี้เนาะ
ก็หลังจากที่ผมไปทหารแล้วถ้ามีโอกาสได้กลับมา ก็อาจจะมาไลฟ์บ้างอะไรบ้างนะฮะถ้าแบบมันมีเวลาเนาะอย่างที่ผมบอกไป ถ้าเกิดมีเวลาก็จะมานะครับ ถ้าไม่มีก็จะมากัน แต่หลังจากนี้ผมว่าอาจจะไม่ได้มาบ่อยมากเท่านี้หรอกเนาะเพราะว่าคือผมเองก็ต้องยอมรับว่าในช่วงที่ผ่านมาที่ผมแบบมาไลฟ์มาอะไรคือช่วงเรียนผมไม่ตอนนี้คือผมก็ดรอปอยู่เนาะแล้วก็ไปทหารมาก็เสียเวลาตรงนี้ไปอีกนะครับแล้วยังไงตอนหลังจากอันนี้ทหารมาก็ต้องไปเรียนให้จบก่อนเนาะที่ผมตอบเอาไว้ด้วยนะครับก็ไว้มันอันลงตัวหรือพอหลังจากเรียนยังไงผมก็มีเวลามาอยู่แล้วแหละนะครับ แต่ก็อาจจะมาเป็นแบบทุกสัปดาห์แทนเป็นแบบทุกสัปดาห์แบบเป็นวันนี้วันนี้แทนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูอีกทีนะเป็นอย่างนั้นแทนเนาะเพราะว่าจะให้มาทุกอันนี้ทุกวันก็ไม่ได้นะครับใช่ต้องมีงานอีกนี่หว่า เอาเป็นว่าเรื่องนั้นเป็นของอนาคตละกันนะครับอีกแค่2 ปีเนาะอีกอาจจะ3-4 ปีก็ว่าได้ใครจะไปรู้นะฮะแต่ว่ายังไงก็คือเอาง่ายๆแค่ว่าตอนนี้ก็คือช่องผมไม่ทิ้งแน่นอนเนาะเพราะว่าก็อุตส่าห์ทำมาขนาดนี้แล้วนะครับจะทิ้งช่องไปก็เสียดายเนาะมันยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะนะฮะก็เอาเป็นว่าแค่นี้ก็แล้วกัน บ่นแค่นี้แหละนะครับผมนะก็เกือบจะ3 ชั่วโมงพอดีโอเคไว้เจอกันใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับทุกคนที่เข้ามาชมกันนะขอบคุณทุกไลค์ทุกซับนะฮะแล้วก็ขอบคุณโดเนทด้วยนะที่โดเนทเข้ามากันนะครับผมวันนี้ก็ต้องไปเตรียมตัวนอนแล้วนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์พรุ่งนี้นะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับขอให้เป็นคืนที่ดีสำหรับทุกๆคนเลย